สวัสดีครับอยู่กับผมแอดกีดแล้ววันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าเทพสายฟ้าราชาสงครามเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนั้นพวกเรามารับชมกันเลยดีกว่าและก่อนที่จะมารับชมกันนะครับผมขอให้ทุกคนนั้นกดไลค์ให้ผมคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้กล้าสารสปอยกันด้วยนะครับหากพร้อมกันแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยตอนที่1เปิดมาในโลกใบนี้ผู้แข็งแกร่งคือผู้ที่ถูกต้องข้าคือใครกันอย่างนั้นหรอศักยภาพเรียกได้ว่าเป็นสัตว์ประหลาดด้านวรยุทธ์ข้าเรียนรู้เองได้โดยไม่ต้องมีอาจารย์และด้านความแข็งแกร่งแม้ว่าจะมีคุณสมบัตินับพันคุ้มกายแต่ก็เอาชนะข้าไม่ได้หรอกกองทัพสวรรค์และโลกข้าคือใครกันอย่างนั้นหรอผู้คนต่างเรียกขานข้าว่าเทพเจ้าสายฟ้าแต่ข้าก็ไม่รู้ว่าข้าเป็นเทพเจ้าสายฟ้าและราชาสงครามได้ตอนไหนแม้ว่าตอนนี้ข้าจะอยู่ในอาณาจักรชิงโจวเป็นอาณาจักรชั้นล่างและอยู่สำนักระดับ2อย่างสำนักมังกรครามและเป็นแค่ศิษย์ธรรมดาคนหนึ่งแต่ตอนนี้ข้ากำลังต่อต้านกับศัตรูคนแรกของข้าในอาณาจักรล่างข้ามีชื่อว่าชูเฟิงเรื่องราวของข้านับจากนี้มันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นบุตรแห่งสวรรค์ถือกำเนิดแล้วมีข่าวลือว่าบุตรที่เกิดในโลกณตอนนี้และหลอมรวมเข้ากับสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์9สีได้คนคนนั้นจะได้รับร่างศักดิ์สิทธิ์จากสวรรค์และจะกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดณบัดนี้อาณาจักรชูได้รวบรวมผู้คนที่มีฝีมือทั่วทุกสารทิศเพื่อทำนายว่าสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์นั้นใครจะเป็นผู้ถูกเลือกแล้วกลายมาเป็นผู้กอบกู้ได้กษัตริย์ราชวงศ์เจียงสั่งปูพรหมออกตามหาบุตรผู้ที่ถูกเลือกโดยใช้ทหารราชวงศ์เจียงออกตามหากษัตริย์ราชวงศ์เจียงได้ออกคำสั่งมาว่าไม่ว่าจะเขตเล็กเขตใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเมืองหรือตระกูลหัวเมืองรวมถึงสำนักต่างๆไม่ได้รับอนุญาตให้ปกปิดหากใครพบเห็นจะได้รับรางวัลหากใครปกปิดจะต้องตายสถานเดียวแล้วมีอาจมีทายาทสืบตระกูลอีกต่อไปสิ้นชีพสิ้นตระกูลแล้วพาไปตัดมาที่ไหนสักแห่งซึ่งที่นี่ชูเฟิงเขากำลังเดินเข้ามาแล้วก็ได้มีชายบางคนเรียกเขาไว้ทำไมเจ้าไม่ออกไปพร้อมกับพี่น้องของเจ้าในวันนี้ล่ะทำไมต้องรอให้ฝนตกก่อนถึงค่อยไปแต่ชูเฟิงก็ได้ตอบไปว่าข้าไม่เคยถูกนับว่าเป็นพี่น้องตั้งแต่แรกแล้วนี่แล้วทำไมเจ้าไม่บอกข้ายังเป็นพ่อของเจ้าอยู่ไหมไหนลองบอกข้ามาสิถ้าข้าบอกท่านแล้วท่านคิดแจ้ข้าไปอย่างนั้นหรอแล้วทางท่านพ่อของท่านชูเฟิงก็ได้สายหัวแล้วก็ได้เดินไปเอาม้าตัวหนึ่งออกมาที่สำนักมังกรฟ้าครามแม้ว่าจะเป็นสำนักอันดับ2แต่รากฐานของเจ้าไม่ดีการบ่มเพาะก็ไม่ได้เรื่องจึงไม่สามารถฝ่าไปยังระดับแรกได้แต่ถ้าหากเจ้าไม่ผ่านการทดสอบก็กลับมาบ้านนะวันต่อมาพ่อจะคุยกับท่านปู่ให้ว่าให้เจ้าไปที่เมืองฉูเช่ซึ่งหลังจากสิ้นคำพูดของท่านพ่อเขาก็ได้ยินมาให้กับทางชูเฟิงเดี๋ยวข้าจะหางานให้กับเจ้าทันเองชูเฟิงก็ได้รับม้านั้นเอาไว้แล้วก็เดินออกไปก่อนที่จะไปก็ยังได้ทิ้งท้ายกับท่านพ่อไว้ว่าหากข้าไม่ผ่านการทดสอบข้าจะไม่กลับมาให้ท่านเห็นหน้าอีกต่อไปแล้วเขาก็ได้ควบม้าออกไปอย่างเร็วจีและในระหว่างนั้นเองฟ้าฝนก็ได้คำรามฝนก็ได้ตกกระหน่ำไม่อย่างหนักซึ่งในระหว่างที่ทางชูเฟิงกำลังควบม้ารีบไปที่สำนักอยู่นั้นจู่ๆร่างกายของเขาก็เกิดพลังสถิตแล้วก็ถูกฟ้าผ่าร่วงหล่นลงมาจากม้าเขานั้นก็ได้สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ทันใดนั้นใต้ตันเทียนของเขาก็เกิดเป็นออร่าสีเหลืองครามออกมาซึ่งเขาก็ได้รีบถอดเสื้อออกมาดูปรากฏเป็นเหมือนวงเวทหรืออะไรสักอย่างทำให้ทางชูเฟิงนั้นร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดก่อนที่เขาจะนอนสลบไปและเขาก็ได้นึกถึงคำพูดของพี่น้องของเขาต่างๆนานาเจ้าน่ะเป็นแค่ขยะเดนมีคุณสมบัติอะไรบ้างที่จะเป็นคนตระกูลชูของเราและเขาก็ต่างโดนพี่น้องสาปแช่งและรุมทำร้ายมาต่างๆนานาเจ้าไม่คู่ควรกับสำนักมังกรครามหรอกนะและภาพก็ได้ตัดมาที่สำนักมังกรครามซึ่งในตอนนี้ได้มีศิษย์มากหน้าหลายตากำลังเข้ามาร่วมพิธีคัดเลือกศิษย์หน้าใหม่ของสำนักครามในวันนี้ผู้คนมากมายต่างเข้ามาลงทะเบียนเพื่อหวังว่าจะเป็นศิษย์ของสำนักมังกรครามให้ได้ซึ่งในระหว่างที่คนลงทะเบียนกำลังพูดคุยกับศิษย์คนหนึ่งและหัวเราะชอบใจอย่างมีความสุขชูเฟิงก็ได้เข้ามาทันเวลาพอดีเขาได้รีบมาขอลงทะเบียนแต่ทางคนลงทะเบียนกลับพูดว่าเจ้ายังมีนามมาที่นี่อีกเหรอคนอย่างเจ้านะมันได้แค่ขยะเดนไม่คู่ควรกับสำนักมังกรครามใส่หัวไปซะชูเฟิงก็ได้ตอบไปว่าถ้าไม่อยากให้ข้ามาแล้วก็คราวหลังกตีคายขาหักซะสิแล้วก็ได้พูดกับคนลงทะเบียนไปอีกว่านี่พี่ใหญ่เจ้าอยู่ที่นี่ก็ควรทำหน้าที่ลงทะเบียนของเจ้าไปสิหรือว่าอยากจะทำเกินหน้าที่อย่างนั้นหรอซึ่งทางพี่ใหญ่หรือคนลงทะเบียนคนนี้เขาก็จะเป็นศิษย์พี่ในตระกูลของทางชูเฟิงด้วยซึ่งเขานั้นก็ไม่ค่อยชอบขี้หน้าทางชูเฟิงมาแต่ไหน
แต่ไรแล้วเขาจึงได้รีบเดินออกไปจากตรงนั้นแล้วจะไม่ลงทะเบียนกับชูเฟิงหรอกนะและชูเฟิงก็รีบเข้าไปแต่กลับถูกทันสิทธิ์พี่คนนี้น่ะเล่นงานเขาให้พร้อมก็เหยียบซ้ำยังไปไม่ถึงระดับทิพยุทธ2 ห่วงอย่างเจ้าเนี่ยนะคิดจะมาสู้กับสิทธิ์พี่ชูเชิงอย่างข้านะแค่นี้เจ้าก็น่าจะเห็นได้แล้วนะว่าเจ้านะไม่เหมาะกับสำนักมังกรครามนี่ไม่ใช่ที่ที่เจ้าจะมาวิ่งเล่นได้หรอกนะแล้วทันใดนั้นก็เลยมีหญิงสาวปริศนาปรากฏตัวออกมาพร้อมกับพูดว่าสำนักมังกรครามไม่ใช่ที่ที่เจ้ามาวิ่งเล่นได้อย่างนั้นหรอซึ่งหลังจากที่เธอคนนี้ได้บินลงมานั้นทุกคนก็ได้รีบทำความเคารพซึ่งเธอก็จะมีชื่อว่าซูโรท่านผู้อาวุโสซูซึ่งเธอได้บอกกับสิทธิพี่ชูเชิงไปว่าข้ามอบหมายหน้าที่ให้เจ้าเป็นผู้ลงทะเบียนไม่ใช่ให้เจ้ามากลั่นแกล้งผู้อื่นแต่ว่าผู้อาวุโสไอเด็กคนนี้มันเป็นแค่ขยะที่ไร้ประโยชน์ต่อตระกูลของข้าไม่เหมาะสมจะเรียนวรยุทธ์หรอกนะครับเหมาะหรือไม่มันไม่ใช่เรื่องของเจ้าจะตัดสินรีบลงทะเบียนให้เขาซะแล้วพาเขาไปที่สถานที่ทดสอบทางสิทธิพี่ชูเชิงนั้นถึงกับโกรธจัดไปเลยล่ะพร้อมกับหันมาเน็บแนมทางชูเฟิงเบาๆและพาไปตัดมาณหน้าสถานที่ทดสอบซึ่งก็ได้มีชายคนหนึ่งมาพูดต้อนรับท่านทั้งหลายยินดีต้อนรับเข้าสู่การทดสอบสำนักมังกรครามซึ่งเขาเป็นศิษย์สายตรงซึ่งมีชื่อว่ากงลู่หยุนซึ่งทุกคนก็จะรู้จักเขาไปอย่างดีซึ่งเขาก็ได้พูดกับทุกคนแบบว่าการทดสอบคือให้ทุกคนเข้าไปณประตูบานนี้ก่อนที่อาทิตย์จะตกดินหากใครออกจากประตูนี้มาได้ก็จะได้ผ่านเป็นศิษย์สำนักมังกรครามและกลายเป็นศิษย์ชั้นในได้ซึ่งยังจะมีของขวัญมอบไปกับทุกท่านอีกด้วยซึ่งผู้อาวุโสทั้งหลายได้ตัดสินใจว่าผู้เข้าสอบที่ติดอันดับจะได้รับรางวัลอย่างน้อย3 รางวัลซึ่งรางวัลแรกจะไม่มีการทดสอบพิเศษสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ามาเป็นศิษย์ได้แล้วจะเลื่อนขั้นไปเป็นศิษย์สายตรงได้เลยทุกคนนั้นถึงกับชอบใจกับสิ่งนี้และอันดับที่2คือจะมีหญ้าเซียนทิพย์ให้อีก5 ต้นซึ่งดูเหมือนจะเป็นของล้ำค่าแล้วอันดับที่3ก็คือจะได้เข้าหอฝึกวรยุทธ์ที่สร้างโดยสายตรงของสำนักมังกรครามและยังได้รับคัมภีร์ยุทธระดับ4อีกด้วยซึ่งมันคือ3 อัศนีบาททุกคนนั้นถึงกับตกใจกับคัมภีร์ม้วนนี้เพราะมันถือเป็นคัมภีร์ที่หายากและเป็นคัมภีร์ระดับสูงเลยทีเดียวล่ะแล้วไอ้นาหลอกงหลู่ยุนก็ได้เริ่มการทดสอบณบัดนี้ทุกคนจึงได้รีบเข้าไปในประตูรวมถึงทางชูเฟิงด้วยล่ะนะและไอ้ชายแก่ร่างอ้วนก็ได้เข้ามาพูดกับกงหลู่ยุนนี่กงหลู่ยุนหากข้าเดาไม่ผิดการบ่มเพาะของเจ้าอยู่ระดับการแต่ยุทธแล้วใช่หรือไม่สายตาผู้อาวุโสหลิวดุดดังเปลวเพลิงสิทธิ์เพิ่งเข้าสู่ระดับการแต่ยุทธเมื่อไม่นานมานี้เองโอ้เยี่ยมยอดมากดูเหมือนว่าเมืองสวนหูจะต้องอยู่ในน้ำมือของเจ้าเลยล่ะคงจะหนีไปจากเจ้าไม่ได้อย่างแน่นอนท่านก็ย่อข้าเกินไปแล้วล่ะแล้วพาเกตัดเข้ามาที่ด้านในของประตูเหมือนที่นี่นะมันจะเป็นเขาวงโกฏทุกคนได้พยายามหาทางออกอย่างสุดชีวิตแต่ก็กลับพบแต่ทางตันไม่มีทางไหนเปิดออกให้ทุกคนได้ออกไปเลยทุกคนก็ได้เจ็บใจแต่มีเฉพาะทางชูเฟิงเท่านั้นดูเหมือนว่าเขากำลังวิ่งตามเสียงปริศนาอยู่ซึ่งเสียงนี้คอยบอกเขาว่าควรจะไปที่ไหนชูเฟิงก็ได้ตกใจว่านี่นะคือเสียงของใครกันแน่เจ้างูข้าบอกให้ไปทางซ้ายก็ไปทางซ้ายสิข้าไม่ทำอะไรเจ้าหรอกนะและชูเฟิงก็ได้ตัดสินใจที่จะลองตามเสียงนั้นไปดูและหลังจากที่เขาได้วิ่งมาสักพักเขาก็ได้มาเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่ห้องหนึ่งแล้วภาพก็ตัดไปที่ทางด้านนอกท่านผู้อาวุโสที่ใส่หน้ากากคนหนึ่งเหมือนจะสัมผัสถึงพลังอะไรบางอย่างได้ผู้ทดสอบรอบนี้ดูเหมือนจะมีคนที่น่าสนใจเข้าแล้วสิแล้วหลังจากที่ทางชูเฟิงได้เข้ามาในห้องปริศนาได้ซึ่งมันก็จะมีของ2 สิ่งที่วางเอาไว้บนโต๊ะชูเฟิงไม่รอช้ารีบทำการเก็บมันเข้ามาอย่างไวแล้วทันใดนั้นในห้องโถงนี้ก็เริ่มมีบางสิ่งบางอย่างปรากฏตัวขึ้นมันคือกอริลลาหินแถมยังไม่มีเพียงแค่ตัวเดียวอีกด้วยชูเฟิงนั้นได้ตกใจนี่มันสัตว์อสูรจะว่าไงต่อดีล่ะเฮ้ยบอกฉันหน่อยสิซึ่งชูเฟิงได้พยายามติดต่อกับคนที่พูดกับเขามาตลอดแต่ก็กลับไม่มีใครตอบอะไรกลับมาเลยชูเฟิงจึงไม่มีทางเลือกได้ต้องเข้าไปต่อสู้เท่านั้นแต่ฝีมือของเขาน่ะมีสามารถสู้กอริลลาหินพวกนี้ได้เลยขอได้แต่ลบอย่างชิวเฉียดแต่ก็เกือบที่จะถูกจัดการและเหล่ากอริลลาหินนั้นมันก็ได้ทุบหน้าอกอย่างชอบใจและโชว์พลังแห่งความมีอำนาจและภาพก็ตัดมาที่ด้านนอกทางผู้อาวุโสหลิวได้พูดกับทางไอ้หน้าหล่อกงหลู่ยุ่นมาว่าตอนนี้มีสัตว์อสูรอยู่ในถ้ำกี่ตัวงั้นหรอประมาณ40 ตัวนะครับซึ่งทางผู้อาวุโสซูโรก็ได้พูดว่านั่นมันไม่มากเกินไปอย่างนั้นหรอทางผู้อาวุโสหลิวจึงได้พูดกับทางกงหลู่ยุ่นมาว่าตอนที่จะเข้าทดสอบเมื่อปีนั้นเจ้าสู้กับสัตว์อสูรกี่ตัวนะ
30 ตัวใช่หรือไม่ใช่แล้วหรอครับแต่นั่นมันก็นานมาแล้วนะหากระดับแค่นี้พวกเขายังไม่สามารถผ่านมันมาได้ก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าสมัครแล้วล่ะแล้วภาพก็ตัดมาที่ทางชูเฟิงอีกครั้งเขากำลังโดนกอริลลายักษ์นั้นทำร้ายร่างกายอย่างสุดชีวิตซึ่งทำให้เขานึกถึงตอนที่ถูกทางสิทธิพี่ชื่อฟงนั้นทำร้ายร่างกายอยู่ทุกวันพร้อมกับดูถูกเขาว่าเขาน่ะมันเป็นเพียงแค่ขยะซึ่งในตอนนั้นเองทำให้ชูเฟิงนั้นรู้สึกโกรธจัดแล้วไฟสีทองที่อยู่ในตัวก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมไฟสีทองที่อยู่ในตัวก็ได้เปล่งออร่าขึ้นพร้อมกับคำพูดของท่านพ่อของชูเฟิงไปเถอะพอเคารพในการตัดสินใจของลูกชีวิตเราจะต้องเป็นคนกำหนดเส้นทางด้วยตัวเองและชูเฟิงก็ได้พูดว่าข้าคือบุตรของชูหยวนข้าจะไม่ยอมพ่ายแพ้ให้กับสัตว์อสูรอย่างเจ้าหรอกนะและชูเฟิงก็ได้เริ่มระเบิดพลังมหาศาลออกมาซึ่งข้างนอกทางผู้อาวุโสที่ใส่หน้ากากเขาถึงกับตกใจทุกคนได้หันมาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วภาพก็ตัดมาที่ทางชูเฟิงอีกครั้งเขาได้ระเบิดพลังและผลักทางกอริลลาหินตัวนี้ให้ลอยละลิ้วมีหนำซ้ำอย่างได้เขาไปปิดฉากมันอีกเขาเลยต่อยไปที่หน้าท้องของมันพร้อมกับเหยียบซ้ำไปที่แผ่นหลังแล้วก็จับแขนมันสองข้างดึงไขว้หลังให้กันซึ่งมันก็จะร้องด้วยความเจ็บปวดและสุดท้ายก็ล็อกคอมันจนมันแน่นิ่งซึ่งเหล่ากอริลลาทุกตัวที่เห็นว่าหัวหน้าของมันกำลังถูกเล่นงานมันถึงกับหยุดนิ่งแล้วคิดที่จะถอยห่างซึ่งทางผู้อาวุโสด้านนอกผู้อาวุโสหน้ากากได้พูดว่านั่นมันทิพยุทธระดับ5ห่วงทุกคนนั้นถึงกับตกใจ5ห่วงอย่างนั้นเหรอแล้วภาพก็ตัดมาที่ทางชูเฟิงหลังจากที่โชเฟิงเอาชนะพวกมันมาได้เหล่ากอริลลาทุกตัวก็ได้หลบหนีหายไปจากที่นี่กันหมดแล้วสิทธิ์ท่านอื่นก็ได้มาถึงพร้อมกับตกใจนั่นเขาคือใครแล้วภาพก็ได้ตัดมาด้านนอกในตอนนี้ทางชูเฟิงได้เอาของข้างใน2อย่างมาให้กับทางกงหลูยุนแล้วกงหลูยุนเองก็ยังถึงกับตกใจแต่ไงซะเขาก็เป็นผู้ชนะแหละนะชูเฟิงจึงได้แนะนำตัวมาว่าข้ามาจากเมืองเก่าซานมีชื่อว่าชูเฟิงยินดีต้อนรับศิษย์น้องชูเฟิงหลังจากนี้เจ้าจะได้เข้ามาเป็นศิษย์สำนักมังกรครามซึ่งทางผู้อาวุโสหลิวผู้อาวุโสอ้วนก็ยังสงสัยอยู่ดีทำไมแค่ระดับทิศยุทธ5ห่วงถึงสามารถจัดการกับกอริลลา40ตัวนั้นมาได้ล่ะซึ่งทางผู้อาวุโสซูโรก็ได้พูดว่าผู้อาวุโสหลิวรอบรู้จริงๆแต่ตอนนี้เขายังไม่เข้าสำนักเลยนะแต่เขากลับมีพลังระดับทิพยุทธ5ห่วงพวกท่านเคยเห็นกันบ้างไหมล่ะซึ่งมันถือเป็นระดับยุทธที่สูงมากเลยล่ะก่อนที่จะเข้าสำนักแล้วนะแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ทางพวกตระกูลชูซึ่งพวกมันได้กำลังออกมาหาเรื่องทางชูเฟิงอยู่เลยล่ะชูเฟิงในตอนนี้เขาก็ได้รวบรวมสมาธิแล้วกำลังฝึกวิชาอยู่ซึ่งที่นี่ก็คือหอพักศิษย์ในพวกมันได้เข้ามาพร้อมกับกำลังจะมาหาเรื่องทางชูเฟิงเจ้าหดหัวอยู่ที่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้นะชูเฟิงก็ได้ออกมาเกิดเรื่องอะไรอย่างนั้นหรอนั่นมันพวกสมุนของตระกูลชูนี่ที่นี่ไม่ใช่ตระกูลชูแต่ที่นี่เป็นสำนักมังกรครามนะพวกท่านน่าจะรู้ดีซึ่งทางศิษย์พี่ใหญ่ของพวกมันก็ได้ปรากฏตัวออกมาพวกเขาบอกว่าเจ้าได้เข้ามาอยู่ในสำนักมังกรครามแล้วข้าไม่อยากจะเชื่อเลยอยากจะขอดูด้วยตัวเองนะซึ่งทางศิษย์พี่ชูเชิงก็ได้พูดว่าไอ้หมอนี่มันต้องโกงแน่ๆเลยมันไม่มีทางเป็นอันดับหนึ่งและไม่มีวันได้ย่าเซียนทิพย์แน่และไหนยังจะมี3อัศนิบาตอีกทุกคนนั้นก็ได้พูดว่านั่นมันสำนักชูของพวกเราอย่างนั้นหรอได้เข้ามาเป็นศิษย์สำนักสายตรงของสำนักมังกรครามแล้วด้วยซึ่งทางศิษย์พี่ใหญ่ก็ได้โกรธจัดพร้อมกับบอกให้ทางชูเฟิงนั้นดีมอบสมบัติทุกอย่างมาให้กับเขาซะแล้วเขาจะปกป้องทางชูเฟิงจากที่นี่เองแต่ชูเฟิงนั้นกลับไม่สนใจอยากให้คนภายนอกมองเราเป็นตัวตลกอย่างนั้นหรอตลกอย่างนั้นหรอศิษย์พี่ชูเชิงก็ได้พูดว่าเจ้าที่ผ่านการตรวจสอบมานั่นแหละที่เรียกว่าตลกหนักและพวกมันก็ได้พูดทับถมทางชูเฟิงไปต่างๆนานาแต่ในระหว่างที่พวกมันพูดยังไม่ทันจบชูเฟิงก็ไม่รอช้ารีบต่อยมันและจัดการพวกมันไปอย่างไวทำเอาศิษย์พี่ใหญ่นั้นถึงกับอึ้งแล้วหญิงสาวปริศนาที่มาด้วยกันก็ได้พูดมาว่านั่นมันระดับทิพยุทธ5ห่วงนี่ท่านพี่ชูเว่ยเมื่อกี้ท่านบอกว่ามีอะไรจะแนะนำข้าอย่างนั้นหรือแล้วท่าทีของศิษย์พี่ก็ได้เปลี่ยนไปแน่นอนว่าข้าจะต้องแนะนำเจ้าว่าอย่าทำอะไรไอ้ลูกกระจอก2ตัวนี้เลยนะแล้วทางศิษย์พี่ก็ได้รีบถอนกำลังกลับพร้อมกับบอกให้ลูกน้องพวกมันทุกคนนั้นรีบถอนกลับจากที่นี่อย่างไวอยากให้คนอื่นมองว่าตระกูลเราเป็นตัวตลกอย่างนั้นหรอรีบตามข้ามาสิแล้วหลังจากนั้นทางชูเฟิงก็ได้เริ่มทำการนั่งสมาธิแล้วเขาก็ได้รู้ว่าในตอนนี้เขามาถึงทิพยุทธ5ห่วงแล้วอย่างนั้นหรอซึ่งมันก็ไม่น่าเชื่อจริงและอีกอย่างหนึ่งใครกันแน่ที่อยู่ในร่างกายของข้าชูเฟิงได้เห็นถึงร่างของมังกรตัวหนึ่งแล้วเขาก็ได้ยิ้มออกมาอย่างมีเล่ห์ในแล้วก็ได้จบ
ตอนที่ 1ตอนที่ 2เปิดมาหลังจากที่ทางชูเฟิงได้ตื่นขึ้นเขาได้เปิดประตูหน้าบ้านของเขาออกมาแล้วก็ได้พบกับไอ้พวกลูกกระจอกของทางตระกูลชูทั้งหลายรวมถึงไอ้ทางสิทธิพี่ใหญ่ที่ได้เข้ามาหาเรื่องมันก่อนหน้านี้ด้วยพวกมันได้เข้ามาทำความคำนับพร้อมกับขอร้องให้ทางชูเฟิงน่ะเข้าร่วมพักตระกูลชูของเราด้วยเถิดชูเฟิงก็ได้ทำการปิดประตูอย่างด่วนพวกมันนั้นถึงกับอึ้งและเหงือแดกและทางสิทธิพี่คนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงก็ได้พูดว่าสิทธิน้องชูเฟิงสำนักมังกรครามมีหลายพรรคพวกผู้คนส่วนใหญ่น่ะจะรวมเขาและสร้างพรรคพวกขึ้นมาและด้วยอีกอย่างหนึ่งพรรคพวกตระกูลชูของเราน่ะยังแข็งแกร่งไม่พอจึงได้ทำแค่ประจบประแจงเท่านั้นแหละถึงแม้จะน่าอายแต่มันก็ช่วยไม่ได้และทางสิทธิพี่ชูเชิงก็ได้พูดว่าพลังของพรรคชูของพวกเราในตอนนี้ยังมีน้อยเกินไปพวกเราจึงรับสมัครคนเข้าแต่ก็ไม่มีใครเข้ามาสมัครเลยตอนนี้พวกข้าติดหนี้เจ้าเลยล่ะสิทธิพี่ใหญ่ยังพูดว่าข้ารู้ดีว่าพวกข้าทำผิดต่อเจ้าในอดีตแต่นับจากนี้ไปเจ้าจะเป็นผู้นำพรรคของพวกเราและจะเป็นกองกำลังหลักของพวกเราในสำนักมังกรครามข้าจะให้เจ้าเป็นผู้นำที่สูงสุดได้โปรดรับข้อเสนอนี้เถอะสิทธิพี่ชูเฟิงและชูเฟิงก็ได้เปิดประตูออกมาพร้อมกับพูดว่าโทษทีนะหากข้าเข้าร่วมพรรคของพวกเจ้าก็จะใช้อำนาจของข้าไปแข่งแย่งชิงดีจากพวกสิทธิ์ใหม่ละสิแล้วชูเฟิงก็ได้เดินออกไปสิ่งทางสิทธิพี่ใหญ่ก็ได้บอกว่าอย่าหันหลังและจากพวกเราไปแบบนี้สิข้าไม่ทำอย่างนั้นหรอกนะอีกอย่างหนึ่งนอกจากตระกูลกันเองแล้วคงไม่มีใครยอมรับเจ้าหรอกนะแล้วหลังจากสิ้นคำพูดของสิทธิพี่ใหญ่ชูเฟิงก็ได้เปิดประตูออกมาพร้อมกับพบกับทางพรรคส่งเหมิงพวกเขาก็ได้มารอที่จะทาบเชิญทางชูเฟิงนั้นให้ไปรวมกับพรรคของเขาด้วยยินดีต้อนรับเข้ามาอยู่กับพรรคของเราเถอะแต่เหมือนมันจะไม่มีแค่นั้นยังมีอีกพรรคหนึ่งที่น่าเกรงขามเขาได้มาทาบเชิญทางชูเฟิงอีกด้วยหลีกทางไปซะชายคนนี้จะต้องเข้าร่วมกับพรรคอี้เหมิงของพวกเราน่ะซึ่งชายสองคนนี้เหมือนจะเป็นที่รู้จักเป็นอย่างมากคนซ้ายมีชื่อว่าไปหลงคนขวามีชื่อว่าไปฮูซึ่งทั้งคู่มาจากพรรคอี้เหมิงเป็นพรรคอันดับหนึ่งของสำนักมังกรครามเลยล่ะซึ่งมีไม่กี่คนที่จะสามารถเข้าพรรคแบบนี้ได้แถมปกติแล้วหากใครได้อยู่ในพรรคอี้เหมิงแล้วก็จะกลายเป็นศิษย์สายหลักไปครึ่งตัวแล้วล่ะแต่ปกติแล้วพรรคอี้เหมิงจะไม่ค่อยสนใจกับพวกศิษย์หน้าใหม่นี่แต่ทำไมครั้งนี้ถึงต้องการตัวทางชูเฟิงกันล่ะซึ่งทางไปหลงกับไปฮูได้พูดว่าลูกสาวของเจ้าเมืองสำนักมังกรครามเป็นน้องสาวของผู้อาวุโสสู่โรซึ่งเป็นผู้อาวุโสที่เคยช่วยทางชูเฟิงไปเมื่อตอนแรกและทั้งสองคนนี้ก็ได้รับคำสั่งมาจากแม่นางสู่เหมยให้มาทาบเชิญและพาชูเฟิงน่ะไปเข้าร่วมสำนักซะแต่ชูเฟิงกลับพูดว่าหลีกไปข้าไม่สนใจทั้งสู่เหมยและสู่โรหรอกนะและเขาก็ได้เดินจากไปทำเอาไปหลงและไปฮูนั้นถึงกับอึ้งไปเลยล่ะไอ้เจ้าโง่เอ้ยเอาจริงๆดิแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ทางกงหลู่ยุนซึ่งเขาก็ได้มานั่งรวบรวมตะบันในตัวอยู่พร้อมกับพูดถึงการที่พรรคอี้เหมิงไปทาบเชิญทางชูเฟิงให้มาเข้าร่วมสำนักแต่เหมือนว่าชูเฟิงจะไม่ตอบรับสินะช่างน่าสนใจจริงๆเลยนะชูเฟิงแล้วภาพก็ตัดมาในภูเขาของสำนักมังกรซึ่งที่นี่มีสมุนไพรมากมายที่สามารถเพิ่มพลังจิตวิญญาณได้ซึ่งมันจะเปิดให้สิทธิ์เข้าไปเพียงแค่ปีละครั้งเท่านั้นซึ่งคนที่จะทำหน้าที่มานำสิทธิ์ทั้งหลายนั้นเข้าไปเก็บสมุนไพรนั่นก็คือทางผู้อาวุโสสู่โรซึ่งเธอจะให้ทุกคนนั้นเข้าไปเก็บสมุนไพรแต่พยายามเข้าไปตามเส้นทางเท่านั้นและอีกอย่างหนึ่งมันยังมีอันตรายมากมายแล้วก็ห้ามเข้าไปในจุดที่มีหมอกควันเป็นอันขาดเพราะที่นั่นนะเป็นเขตต้องห้ามของสำนักของเราหากใครเข้าไปโดยไม่ฟังคำเตือนแล้วก็พวกเจ้าก็มีอาจที่จะกลับมาได้อีกแล้วไม่มีใครที่สามารถเข้าไปช่วยพวกเจ้าได้หรอกนะซึ่งหลังจากที่ทุกคนได้รับทราบทางผู้อาวุโสสู่โรก็ได้รีบสั่งให้ทุกคนนั้นเริ่มเข้าไปเก็บสมุนไพรได้เวลามีขีดจำกัดทุกคนจึงได้รีบเข้าไปเก็บสมุนไพรกันอย่างไวแล้วหลังจากที่เดินมาสักพักก็ได้เจอกับสมุนไพรต้นหนึ่งซึ่งมันก็เป็นสมุนไพรวิเศษแถมยังสามารถเคลื่อนตัวและหลบหนีได้อีกด้วยทุกคนจึงได้รีบไล่ล่าและตามจับมันแล้วทางชูเผิงที่กำลังจะไล่ไปด้วยทางหญิงสาวที่อยู่ในตัวทางชูเผิงก็ได้รีบห้ามเอาไว้หากเจ้าตามคนอื่นไปเจ้าก็ไม่มีวันได้เจอของดีๆหรอกนะซึ่งวันนี้ชูเฟิงก็จะสงสัยเพราะปกติแล้วเธอจะเรียกชูเฟิงว่าไอ้คนโง่แต่ครั้งนี้กลับไม่เรียกล่ะก็เจ้ามันโง่แน่ๆอยู่แล้วนี่อุตส่าห์ไม่ยุ่งกับเจ้าทั้งคืนชูเฟิงจะได้ถามว่าและเจ้ามีอะไรจะพูดก็พูดมาเอาล่ะอันดับแรกนะใครบอกว่าเจ้าจะเป็นคนครอบครองข้ากันล่ะแต่ข้าจะพูดกับเจ้าก็ได้นะหากเจ้าอยากรู้แล้วก็สิ่งที่ทางชูเฟิงนั้นอยากรู้มันก็คือสมุนไพรที่ดีที่สุดจะสามารถหาได้จากที่ไหนซึ่งมันก็แน่อยู่แล้วหากอยากได้สมุนไพรที่ดีมันก็ต้องเสี่ยงหน่อยหรอกนะซึ่งนั่นก็คือในหมอกควันที่ทาง
งผู้อาวุโสซูโรได้สั่งห้ามเอาไว้ชูเฟิงยังได้บอกว่านั่นเป็นสถานที่ต้องห้ามนี่เจ้ากลัวอย่างนั้นหรออย่าลืมไปสิว่าเจ้าน่ะไม่ใช่คนธรรมดางั้นได้ลองดูสักตั้งกันแล้วกันแล้วชูเฟิงก็ได้ทำการเดินเข้าไปในหมอกควันซึ่งทางหญิงสาวชุดสีชมพูน่ะก็จะติดตามมาด้วยเธอมีชื่อว่าซูเหมยเป็นน้องสาวของทางซูโรเธอได้พูดออกมาว่าไอ้บานั้นมันนั่งบนอะไรอยู่คนเดียวกันนะแถมยังทำตัวลับๆล่อๆอีกนี่หรือว่าคิดจะเข้ามาในเขตต้องห้ามกันน่ะดีละมาคิดซิว่าข้าจะจัดการยังไงกับไอ้คนอดดีอย่างนั้นแล้วเธอก็ได้ทำการเดินตามทางชูเฟยไปหลังจากที่ชูเฟยได้เข้ามาสักพักทีนี้ก็มีแต่หมอกควันแถมยังมองไม่เห็นอะไรเลยแต่เขาก็ได้ถามทางหญิงสาวที่อยู่ตัวสูเฟยว่าจะให้เรียกเธอว่าอะไรดีล่ะซึ่งเธอได้ตอบมาว่าราชินียังไงล่ะท่านราชินีหรอแบบนั้นคือชื่อเรียกงั้นหรอเจ้ามีปัญหาอย่างนั้นหรอแถมชูเฟยยังได้ถามมาอีกว่าแล้วในทองของข้ามันคืออะไรกันแน่ล่ะเจ้าเป็นคนทำหรือเปล่าเจ้าจะบ้าหรือยังไงข้าอยู่ในสถานะที่มีอาจสร้างอะไรได้หรอกนั่นคืออัศนี9สีต่างหากล่ะอัศนี9สีมันคืออะไรกันล่ะในตอนนี้มันยังอยู่ในบททดสอบของเจ้าทะลวงระดับขั้นที่5และเอาชนะสัตว์อสูรได้นั่นก็คือผลของการตื่นขึ้นของอัศนี9สียังไงล่ะมันหมายความว่ายังไงกันเจ้านะถือว่าโชคดีมากแล้วนะรู้ไหมบางทีเจ้าอาจจะมีสายเลือดจากสวรรค์ก็ได้แล้วอาจจะมีญาติอยู่ที่เบื้องบนบ้างก็ได้ใครจะรู้ล่ะเจ้าหมายความว่าใหญ่กันแน่น่ะเจ้าคนบ้าเจ้านี่มันโง่จริงๆเลยทำไม่ให้ข้าตำหนิเจ้าแล้วใครจะเป็นคนทำให้เจ้าเติบโตขึ้นได้ล่ะทุกคนก็ต้องโดนแบบนี้กันทั้งนั้นแหละไม่ใช่ชิงจูตัวน้อยอย่างเจ้านะหลังจากนี้จะรวมถึงอาณาจักรใหญ่ทั้งหมดด้วยพวกเขาทั้งหมดล้วนอยู่ในอาณาจักรล่างของทางสู่รูทุกคนในอาณาจักรล่างล้วนมีระดับการต่อสู้ที่ต่ำซึ่งมันไม่มีเท่านั้นหรอกนะซึ่งอาณาจักรบนน่ะยังมีอีกหลายอาณาจักรมากมายอย่างเช่นอาณาจักรไปเรินอาณาจักรต้าเฉียนแต่ถ้าหากเจ้าอยากจะทำอะไรบนอาณาจักรเบื้องบนที่นั่นมีแต่เรื่องที่น่าตื่นเต้นซึ่งทางชูเฟิงก็ได้ถามมาว่าและทำไมข้าถึงอยู่ที่อาณาจักรนี้ล่ะอาณาจักรสู่หูน่ะทางราชินีที่อยู่ในตัวก็ได้ตอบไปว่าใครจะไปรู้ได้เล่าและทำไมพวกเจ้าถึงต้องมาอยู่ในร่างกายของข้าด้วยล่ะเรื่องนั้นข้าก็ไม่รู้อีกนั่นแหละซึ่งทางหญิงสาวที่อยู่ในตัวของทางชูเฟยก็ได้บอกว่าข้าเหนื่อยแล้วล่ะระดับพลังของข้าตอนนี้อยู่ได้เพียงแค่1 วันเพราะฉะนั้นข้าไปนอนก่อนนะชูเฟยนั้นถึงกับตกใจเดี๋ยวก่อนสิและเขาก็ได้เริ่มเห็นเศษกระดูกมากมายแต่ทันใดนั้นเขาก็ได้พบกับสมุนไพรที่เหลือค่าเหมือนกันเขาจึงได้พยายามวิ่งเข้าไปเก็บแต่เหมือนว่ามันจะมีนับร้อยนับพันเลยล่ะชูเฟยก็ได้แต่อึ้งและทันใดนั้นทางสู่เหมยที่แอบฟังทางชูเฟยมาตลอดเธอก็ได้ปรากฏตัวออกมารู้ทั้งรู้ว่านี่คือเหตุต้องห้ามเหตุใดถึงกล้าเข้ามาอีกเจ้าตัวเหม็นเจ้านี่กล้าจริงๆเลยนะรู้ทั้งรู้ว่ามันผิดก็ยังจะทำชูเฟยจึงได้ตอบย้อนไปว่าเจ้าก็ทำเหมือนกันไม่ใช่อย่างนั้นหรอข้าน่ะไม่เหมือนกับเจ้าหรอกข้าสามารถเข้าที่นี้ได้ตลอดเวลาและเจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่นอนข้าอยากจะลองดูว่าคนหญิงพยองอย่างเจ้าน่ะมีคุณสมบัติอะไรที่มาปฏิเสธพักอี้เมืองของข้าน่ะอ๋อแล้วเจ้าเป็นใครกันล่ะข้าก็คือคนที่เจ้าบอกว่าช่างหัวซูเหมยซูโหยังไงล่ะแล้วเธอก็ได้เดินทำการบุกโจมตีไปที่ทางชูเฟิงก็สามารถรับเอาไว้ได้เจ้าคือซูเหมยจากพรรคอี้เหมิงอย่างนั้นสินะไอคนบ้านนอกที่เจ้าได้อันดับ1มาก็แค่ความโชคดีเท่านั้นแหละกล้าดียังไงมาดูถูกคนอื่นกันฮะชูเฟยยังได้พูดไว้ว่าหรือเจ้าแค่อิจฉาข้าที่ข้าได้เป็นอันดับ1กันน่ะคงอย่างเจ้านี่มันอย่าหวังว่าจะได้เข้าพรรคปีของข้าเลยแล้วทันใดนั้นก็ได้มีหมอกควันปริศนาปรากฏตัวขึ้นทางซูเหมยนั้นก็สงสัยว่านี่เจ้าทำอะไรกันน่ะแต่ชูเฟิงไม่ได้ทำอะไรเลยเขาเองก็สงสัยเหมือนกันแล้วด้านหลังของทางซูเหมยก็ได้ปรากฏเป็นผู้อาวุโสท่านหนึ่งออกมาพูดบ้าๆได้ของเจ้าน่ะเจ้ากำลังพูดกับใครอยู่ข้าไม่เห็นอะไรเลยนะเลิกแกล้งข้าให้กลัวได้แล้วและทันใดนั้นจู่ๆทางซูเหมยเธอก็ได้ถูกหมอกพิษอะไรบางอย่างจับตัวให้เธอจึงไม่มีทางเลือกได้แต่ขอร้องอ้อนวอนทางสู่เพิงช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยชูเพิงที่ในงานจึงได้รีบเข้าไปช่วยอย่างด่วนแล้วทางผู้อาวุโสท่านนั้นก็ได้เข้ามากระซิบทางชูเพิงไปว่านางโจมตีเจ้าและเจ้าอยากจะช่วยนางอีกงั้นหรือซึ่งเขาก็ได้หัวเราะออกมาอย่างชอบใจแล้วพลังบางอย่างที่อยู่ในตัวของทางสู่เฟิงน่ะก็ได้ระเบิดพลังออกมาทำให้ผู้อาวุโสท่านนี้เริ่มที่จะสนใจในตัวของทางชูเฟิงแล้วน่าสนใจดีนี่แล้วชูเฟิงก็ได้เริ่มทำการระเบิดพลังมหาศาลออกมาเพื่อสลัดให้พ้นจากหมอกพิษอันนี้แล้วในที่สุดเขาก็สามารถช่วยเหลือทางสู่เหมยแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองออกมาได้แต่เขานั้นก็ถึงกับสลบไปเลยล่ะแล้วทันใดนั้นท่านผู้อาวุโสก็ได้เริ่มทำการสะกดจูดทางชูเฟิงแถมเขายังรู้สึกสนใจในตัวสู่เฟิงไม่ใช่น้อยแล้ว
แล้วก็ได้เอาสมุนไพรทั้งหมดในละแวกนั้นเอามาใส่เข้าไปในตัวของทางสู่เฟิงทั้งหมดซึ่งทำให้สู่เฟิงพัฒนาพลังจิตไปได้อย่างมหาศาลแล้วเขาก็ได้พูดว่าข้ารอเวลานี้มานับพันปีในที่สุดข้าก็ได้เจอกับคนที่มีพรสวรรค์สมบูรณ์แบบข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังนะแล้วท่านผู้อาวุโสผู้นี้ก็ได้ทำการสลายหมอกควันทั้งหมดแล้วก็ได้หายไปพร้อมกับหมอกควันนั้นๆแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ทางผู้อาวุโสซูโรซึ่งสิทธิ์ต่างๆก็ได้เริ่มทำการทยอยกลับกันมาหมดแล้วซึ่งผู้อาวุโสก็ได้รอทางน้องของเขาสู่เหมยแล้วก็ทางสู่เฟิงซึ่งทั้งคู่ยังไม่กลับมาเลยเธอนั้นเธอก็สงสัยแล้วก็ร้อนรนแล้วภาพก็ได้ตัดไปที่ทางสู่เฟิงเขาเลยฟื้นสติกลับมาแล้วได้พบกับหมอกควันที่ได้สลายหายไปแล้วแถมยังมีทางสู่เหมยที่กำลังนอนสลบอยู่อีกและเขายังได้รู้ว่าพลังของตัวเองในตอนนี้น่ะเหมือนจะเพิ่มพูนขึ้นมากอีกลมปราณใจนี่มันอะไรกันหนักแล้วภาพก็ตัดมาที่ทางผู้อาวุโสซูโรเธอก็ยังคงรอทางชูเฟิงแล้วก็สู่เหมยจนมืดค่ำไปแล้วล่ะตอนนี้แล้วสู่เฟยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับแบกน้องสาวของเธอมาด้วยท่านผู้อาวุโสซูโรก็ได้ถามไปว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่น่ะนางเข้าไปติดอยู่ในหมอกต้องห้ามนะแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรแล้วล่ะนี่อย่าบอกนะว่าพวกเจ้าเข้าไปในบ้านของหวังกู่ฟางเจียนะอย่างนี้นี่เองที่นั่นถูกเรียกว่าอย่างนั้นสินะท่านเคยไปที่นั่นอย่างนั้นหรอเปล่าหรอกแต่ข้ารู้ดีเพราะปรมาจารย์หลายคนของสำนักมังกรครามอาศัยวรยุทธ์ของตัวเองและเข้าไปฝึกฝนพลังในที่นั่นน่ะซึ่งซูเฟยก็จะรู้ได้เลยว่าหรือว่าไอเราก็ดูพวกนั้นที่เขาเห็นน่ะแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงหรอท่านผู้อาวุโสไม่มีใครอาจรู้ได้เพราะเกือบพันปีแล้วมีเพียงเจ้าคนเดียวที่สามารถออกมาได้น่ะเจ้าเห็นอะไรข้างในบ้างอย่างนั้นหรอซึ่งซูเฟยก็เลยทำการกลบเกลื่อนไปหมอกมันหนาเกินไปน่ะข้าเลยไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละแต่ทางซูโรเธอกลับรู้ดีว่านี่น่ะจะต้องโกหกอย่างแน่นอนเหมือนจะมีอะไรบางอย่างหรือว่าเขาจะมีพลังจิตที่สูงส่งกันนะแล้วภาพก็ตามมาหลังจากนั้นในระหว่างที่ทางสู่เฟิงกำลังเดินทางกลับมาที่พักเขาก็ได้พบกับผู้คนมากมายที่มามุงอยู่หน้าห้องของเขามันเกิดอะไรขึ้นกันน่ะซึ่งทางสิทธิพี่ก็ได้รีบมาขอร้องอ้อนวอนกับทางสู่เฟิงตอนนี้นะตระกูลชูของพวกเราเกิดเรื่องขึ้นแล้วล่ะมีอะไรเกิดขึ้นไหนลองบอกข้ามาสิในตอนนี้ทุกคนได้รับจดหมายจากตระกูลเหมือนกันหมดแถมยังสั่งกำชับไว้ว่าห้ามกลับไปที่เมืองเก่าซานอีกซึ่งปกติแล้วทุกคนจะกลับไปที่เมืองได้ตลอดดูเหมือนที่นั่นจะเกิดการต่อสู้ขึ้นน่ะข้าเลยไม่สามารถไปมาหาสู่กับท่านลุงและญาติต่างๆของข้าได้เลยแถมยังมีจดหมายของทางสู่เฟิงมาด้วยสิ่งนี้จะเป็นจดหมายของพ่อของเขาจำไว้นะลูกทำดีกับตระกูลตั้งใจฝึกฝนและอย่ายุ่งเกี่ยวและอย่ากลับบ้านไปอันขาดหลังจากสู่เฟิงได้อ่านเสร็จเขาก็ได้รีบบอกกับทุกคนว่าไปเรากลับบ้านกันเถอะและทางสิทธิพี่ใหญ่ก็ได้เล่าถึงนับหลายพันปีที่ผ่านมาเมืองเก่าซานของพวกเราทั้งหมดอยู่ภายใต้การปกครองของเมืองซูซาคุทั้งตระกูลชูและตระกูลหลีซูเบื้องหลังตระกูลหลีซูเป็นเมืองของส่วนหูเวลาต่อมาเมืองจูเช่เริ่มตกต่ำลงเมืองสวนหูเลยเริ่มสั่นสะเทือนและพวกมันก็เริ่มจะรุกรานเข้าเมืองซูซาคุแล้วเมืองจูเช่ไม่ใช่ที่ปลอดภัยสำหรับตระกูลของพวกเราอีกต่อไปตอนนี้เริ่มตกต่ำลงมากถ้าจะกลับไปสู่เมืองส่วนหูคงจะไม่ไหวและภาพก็ตัดมาที่ทางเมืองเก่าซานในตอนนี้ได้มีนักยุทธกำลังประลองยุทธกันอยู่ซึ่งดูเหมือนว่าคนของตระกูลสูนั้นจะพ่ายแพ้ให้กับชุดฟ้าคนนี้ทุกคนนั้นถึงกับอึ้งและทางพ่อของชุดฟ้าก็ได้หัวเราะออกมาแม้แต่ชูหงเฟยผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในตระกูลชูยังไม่อาจเอาชนะเทียนยีลูกของข้าได้เลยชูหยวนป้าทำไมเจ้ายังไม่รีบยอมแพ้อีกล่ะซึ่งชายผู้นี้คือท่านปู่ของทางชูเฟิงชูเฉียนวันนี้เจ้าเข้ามายึดเมืองยังจะถามอีกว่าข้าจะยอมรับหรือไม่คนในเมืองซูซาคุต่างรู้ดียังไงก็ไม่วันยอมแพ้ให้กับเจ้าหรอกเจ้าคิดว่าเมืองซูซาคุยังจะเห็นหัวตระกูลซูของเจ้าอย่างนั้นหรอแล้วมันก็ได้สั่งให้ลูกของมันนั้นทำการหักคอและปิดชีวิตทางคนของตระกูลซูจึงทำให้ผู้คนแถวนั้นรู้สึกโกรธจัดไปอย่างมากกับการกระทำในครั้งนี้ท่านปู่นั้นถึงกับทนไม่ไหวและบอกว่าข้าจะเป็นคนเข้าไปประลองกับเจ้าเองแต่ท่านพ่อของทางชูเฟิงหรือว่าทางชูหยวนนั้นเขาได้ขอร้องท่านปู่ว่าลูกขอออกไปสู้เองลูกชายของข้าเจ้าอยู่แค่ระดับทิพยุทธ6ห่วงเจ้าไม่สามารถสู้กับเจ้านั้นที่อยู่ระดับทิพยุทธ7ห่วงได้หรอกนะมีแต่ข้าเท่านั้นที่สามารถสู้กับมันได้ไม่มีคนอื่นอีกแล้วแต่ว่าท่านพ่อถึงแม้ว่าท่านจะอยู่ระดับยุทธ7ห่วงแต่ว่าสภาพร่างกายของท่านน่ะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วท่านสู้ไม่ไหวหรอกวางใจเถอะข้าจะเป็นคนจัดการกับมันเองถึงแม้ว่าจะถูกทุบตีจนตายข้าก็ไม่ปล่อยให้ใครมาดูถูกตระกูลของพวกเราหรอกนะและเขา
ก็ได้กระโดดออกไปและทางพ่อของไอ้ชุดฟ้าก็ได้สั่งลูกชายของมันว่าจากการฆ่ามันเพื่อฆ่าสนองให้ขยะนี้ได้รู้ถึงความตายหน่อยสิแล้วในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังจะเปิดศึกปะทะกันอยู่นั้นทันใดนั้นทางชูเฟยก็ได้วิ่งมาด้วยความเร็วสูงและเขาก็ได้เข้าไปช่วยท่านพ่อเขาไว้ได้ทันโดยการเตะซอยยอบหน้าทางไอ้ชุดฟ้าถึงกับลอยละลิวทุกคนนั้นถึงกับอึ้งกับความสามารถของทางชูเฟยในครั้งนี้นั่นชูเฟยไอ้ขยะที่ไปไม่ถึงห่วงที่2ไม่ใช่อย่างนั้นหรอมันเกิดอะไรกันขึ้นแน่เขาออกไปเพียงแค่ไม่กี่วันเองนะแล้วชูเฟยก็ได้เข้ามาพูดกับท่านพ่อของเขาท่านพ่อลูกชายท่านกลับมาแล้วเจ้าเป็นยังไงบ้างชูเฟยก็ได้ตอบว่าอย่าเชื่อใจในคำพูดของคนอื่นแต่จงเชื่อใจในคำพูดของลูกชายท่านเดี๋ยวก่อนสิชูเฟยเจ้าอย่าใจร้อนไปเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาหรอกนะไม่ต้องห่วงท่านพ่อไก่แค่ทิพยุทธ7ห่วงนะและชูเฟยก็ได้เดินเข้าไปหาชุดฟ้าแล้วก็เริ่มปล่อยพลังออกมาซึ่งทางพวกของไอ้สิทธิ์พี่นะมันก็ได้เริ่มถกเถียงกันแล้วถึงแม้ว่าชูเฟยจะอยู่ระดับทิพยุทธ5ห่วงแต่มอนั่นอยู่ระดับ7ห่วงเลยนะแบบนี้จะไหวหรอและสิทธิ์พี่ผู้หญิงก็ได้พูดต่อว่าไม่ใช่แค่วรยุทธ์นะแต่ระดับการบ่มเพาะกายก็ต่างกันอีกแบบนี้ไม่มีอะไรไปสู้ได้หรอกแต่สิทธิ์พี่ใหญ่กลับไม่คิดอย่างนั้นไม่ใช่พวกเจ้าดูลมปราณของทางสู่เฟิงสินั่นไม่ใช่ระดับทิพยุทธ5ห่วงอย่างแน่นอนแม้แต่ทางท่านปู่ยังสัมผัสได้เลยวันนี้มันอะไรกันหนักแล้วทั้งคู่ก็ได้เริ่มการปะทะกันแต่ดูเหมือนว่าไอชุดฟ้านะมีอาจทำอะไรสู่เฟิงได้เลย3อัศนีบาทสู่เฟิงได้วาร์ปไปด้วยความเร็วสูงพร้อมกับจัดกระบวนท่าที่1และเขาก็ได้โจมตีภายในหมัดเดียวไอชุดฟ้านั้นถึงกับกองลงไปกับพื้นล่ะท่านพ่อของมันนั้นถึงกับอึ้งตาเหลือกเทียนยีเจ้าบังอาจทำร้ายลูกชายของข้าซึ่งทางท่านปู่นั้นยิ่งอึ้งก็ไปใหญ่นั่นทิพยุทธ8ห่วงซึ่งพอหอยช้างชุดฟ้ามันจะไม่ยอมปล่อยไว้แล้วเมืองซูนวูไม่มีทางปล่อยเจ้าไว้แน่ชูเฟิงจะได้พูดย้อนไปว่าเจ้าคิดว่าเมืองสวนหูจะสนใจตะโกนสู่ไผ่ลมอย่างเจ้าอย่างนั้นหรอบังอาจนักข้าจะฆ่าเจ้าแต่มันก็ถูกทางสู่เฟิงนั้นเตะจนลอยไปติดกับรูปปั้นเลยล่ะแถมสู่เฟิงยังพูดมาอีกว่านับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปหากเจ้าไม่ดูถูกข้าคิดว่าเจ้าจะมีจุดจบเช่นนี้หรือไม่แล้วสู่เฟิงก็ได้ทำการพูดกับทุกคนไปว่านับจากนี้เป็นต้นไปใครมีปัญหาหรือสร้างปัญหานอกจากนี้ให้มาเจอกับข้าสู่เฟิงได้เลยแล้วก็ได้จบตอนที่2ตอนที่3เปิดมาดูเหมือนว่าในตอนนี้ทางชูเพิงกำลังมาพักอยู่ซึ่งทางหญิงสาวที่อยู่ในตัวของเขานั้นก็ได้ทับเชิญให้ทางชูเพิงน่ะลองไปเข้าพักอี้เมืองดูสิเพราะว่ามันคุ้มที่จะเสี่ยงถึงแม้ว่าตอนนี้จะอยู่ระดับทิพยุทธ8ห่วงแล้วก็เถอะแต่นั่นก็เป็นเพราะอัศนีในท้องของเจ้านั่นแหละที่ช่วยเจ้าเอาไว้เพราะฉะนั้นเหนือกว่าทิพยุทธยังมีอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นระดับทิพยุทธระดับธาตุยุทธระดับการยุทธและที่เหนือที่สุดก็คือระดับเหนือยุทธซึ่งมันจะมีการดีสักกว่าถ้าหากเจ้าได้เข้ารวมพักอี้เมืองดีไม่ดีอาจจะได้แลกเปลี่ยนวิธีการบ่มเพาะเกี่ยวกับการบ่มเพาะในตัวและถ้าหากเจ้าให้อาหารอัศนีจนมันเติบโตขึ้นแล้วก็ชีวิตของเจ้าต่อจากนี้น่ะอาจจะคาดเดาไม่ได้เลยล่ะข้าน่ะไว้ใจเจ้านะหนุ่มน้อยเจ้าสามารถเป็นราชาผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดก็ได้ซึ่งคำนี้ทำให้ชูเพิงนั้นถึงก็ตกใจเจ้าว่ายังไงนะถ้าหากข้าให้อาหารอัศนีจนมันโตเต็มที่ข้าจะกลายเป็นราชาผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างนั้นหรอราชาเลยนะแข็งแกร่งที่สุดในโลกอีกใช่แล้วล่ะถ้าจะพูดให้ถูกก็มีราชาบรรพบุรุษและอมตะตำแหน่งพวกนี้เจ้าไม่เคยรู้มาก่อนเลยอย่างนั้นหรออย่างนั้นเองหรอราชานั่นคือวรยุทธ์ระดับสูงสุดใช่ไหมเทพสงครามนะอะไรนะเทพสงครามหรอใช่แล้วล่ะนั่นคือวรยุทธ์ระดับสูงสุดนั่นคือราชาสงครามตกใจเลยใช่ไหมล่ะเจ้าหนุ่มน้อยเมื่อถึงวันนั้นแล้วเจ้าก็จะรู้เองว่ามันคืออะไรแล้วภาพก็ตัดมาที่ทางสู่เหมยซึ่งเธอก็ได้เดินทางมาหาทางชูเพิงพร้อมกับพวกไปหลงและไปหูซึ่งดูเหมือนพี่ของเธอทางผู้อาวุโสซูโรเธอต้องการตัวของทางชูเพิงให้ไปเข้าร่วมสำนักของเธอซึ่งถึงแม้ว่าทางไปหลงและไปหูน่ะจะไม่ค่อยชอบใจมากนักในตอนนี้แต่ก็ได้ทางสู่เหมยนะพูดเอาไว้ข้าบอกไปแล้วไงว่าเจ้าเด็กคนนั้นน่ะมันไม่ธรรมดาเขามีพลังจิตที่แข็งแกร่งเพราะฉะนั้นทางพี่ซูโรจึงอยากได้ตัวเขายังไงล่ะทางคูนั้นถึงกับแดกพลังจิตอย่างนั้นหรอ
อแล้วหลังจากที่พวกของทางซูเหมยได้มาถึงหน้าประตูแล้วเขากำลังจะพูดถึงพี่สาวข้าบอกว่าแม้ว่าเจ้าจะลงมือแต่ก็ต้องพาชูเพิงเข้าพักให้ได้และทันใดนั้นซูเพิงก็ได้เปิดประตูออกมาอย่างปริศนาทำเอาพวกเขานั้นถึงกับตกใจไปเลยล่ะแถมยังบอกว่าข้าจะเข้าร่วมพักอี้มือเฮ้มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอแล้วพวกเขาก็ได้รีบเดินทางออกไปแล้วหลังจากนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาพูดว่าเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วล่ะชูเพิงจะได้ถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นอย่างนั้นหรอแล้วไปทำอะไรมาถึงได้มีเรื่องกันน่ะซึ่งทางสู่เหมยแม่นางชื่อชมพูก็ได้ตอบว่ายกเว้นตอนล่าสมุนไพรสำนักมังกรครามจะให้รับภารกิจน่ะซึ่งทุกคนจำเป็นจะต้องรับภารกิจและออกไปทำงานต่างๆนอกจากจะได้รับค่าตอบแทนแล้วยังสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับสำนักอีกนอกจากนี้ยังมีภารกิจที่ช่วยเพิ่มระดับการเพาะได้อีกด้วยซึ่งสู่เหมิงพี่ของทางสู่เพิงเขาเพิ่งจะได้รับภารกิจนี้ไปเมื่อเช้าซึ่งเป็นภารกิจที่ง่ายมากแถมได้ค่าตอบแทนสูงมากแต่พี่สู่เหวยหรือพี่ใหญ่เขากลับถูกหยุดโดยหลิวหมาวหัวหน้าพรรคหลิวหมาซึ่งพวกมันก็คิดที่จะแย่งภารกิจนี้ทั้งคู่จึงได้เริ่มการปะทะเพื่อต่อสู้กันแล้วทางสิทธิพี่เหวยหรือสิทธิพี่ใหญ่น่ะก็ถูกทางหลิวหมาหักขาไปข้างหนึ่งชูเพิงจะได้ถามไปว่าเป็นยังไงตันเทียนของเขาถูกทำลายแล้วล่ะในตอนนี้สู่เหมยจึงได้ถามว่าถูกทำลายตันเทียนอย่างนั้นหรอทั้งชีวิตต่อจากนี้เขาคงไม่อยากฝึกฝนอะไรได้อีกแล้วทำเอาสู่เพิงนั้นถึงกับกำหมัดเจ้าหลิวหมางคนนี้ช่างโหดร้ายเกินไปแล้วซึ่งทางไปลงกับไปหูจึงได้พูดว่าพวกเจ้าเพิ่งเข้าสำนักคงจะยังไม่รู้สินะปู่ของเขาคือผู้อาวุโสหอลงทันเขาเลยทำตัวหยิ่งพยองจนเคยตัวน่ะถึงแม้ว่าพรรคอี้เหมืองของพวกข้าจะไม่กลัวเขาแต่ก็เห็นแค่ผู้อาวุโสหลิวปกติข้าเลยไม่ไปยุ่งกับเขาน่ะสู่เพิงจะได้พูดว่าแต่สำนักมังกรครามมีกฎเกณฑ์มันก็จริงอยู่แต่ปู่ของเขาเป็นผู้อาวุโสหอลงทันเนี่ยสิจะให้สอบปากคำหลานตัวเองมันก็กระไรอยู่ซึ่งชายชุดฟ้าก็ได้ขอร้องท่านชูเพิงว่าข้าไม่รู้ว่าข้าควรจะลากเจ้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่แต่พวกเราเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตที่พวกเรานั้นเคยทำไว้กับเจ้าแต่เพื่อประโยชน์ของทุกคนและเพื่อตระกูลชูได้โปรดอย่าปล่อยให้คนร้ายมันรอดไปได้เลยนะข้าขอร้องละโปรดช่วยพวกข้าเถิดชูเพิงจึงได้บอกให้เขานั้นลุกขึ้นมาเถิดพร้อมกับบอกให้เขานะรีบนำทางไปด่วนแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่สถานที่เกิดเหตุซึ่งไอ้อ้วนตัวต้นเรื่องมันกำลังกลางอยู่ที่เดียวล่ะแถมยังยกพวกมามากมายต่างหากเจ้ากล้าต่อต้านข้าอย่างนั้นเหรอไม่รู้เรื่องไงว่าข้าคือใครกันนะสิ่งทางสิทธิพี่หญิงก็ได้พูดว่าเจ้ามันจะมากเกินไปเลยนะแม้ว่าเจ้าจะมีคนสนับสนุนอยู่เบื้องหลังแต่เจ้ามารังแกคนอื่นแบบนี้มันไม่ได้หรอกนะไอ้อ้วนจึงได้เข้ามาใกล้ๆอย่ากลัวไปเลยเอางี้ไหมล่ะมันก็ขึ้นอยู่กับเจ้านะว่าจะทำหน้าที่ของเจ้าได้ดีแค่ไหนซึ่งมันก็จะคิดพาสิทธิพี่หญิงนะไปอยู่กับมันแต่ทันใดนั้นทางชูเพิงก็ได้เข้ามาช่วยไว้ทันพร้อมกับบีบมือของมันนั้นแทบจะหักเจ้าเองเหรอไอ้อ้วนหลิวหมางนะเจ้าเป็นใครแล้วทางสู่เพิงก็ได้ทำการบิดมือของมันซะมันนั่นถึงกับร้องลั่นออกมาเลยแล้วมันก็ได้สั่งให้ลูกน้องทั้งหมดนะโมทำบ้าอะไรอยู่รีบเข้ามาจัดการกับมันสิทุกคนจึงได้รีบเข้ามาแต่ก็กลับถูกทางชูเพิงนะจัดการและเล่นงานจนไม่เป็นท่าไม่ไหวหน้าไหนก็ถูกสกัดกันจนล้มเลยเนี่ยนะแล้วชูเพิงก็ได้ชี้ไปที่ขาของสิทธิพี่ใหญ่สิทธิพี่เหวยขาของเขาเจ้าเป็นคนทำมันใช่ไหมซึ่งมันก็ได้รีบปฏิเสธเข้าใจผิดแล้วล่ะชูเผยจึงได้ทำการจับมันบิดมือไขว้หลังแล้วก็เอาตีนไปเหยียบบนหลังมันแล้วทันใดนั้นทางอาจารย์อ้วนผู้โสหลิวก็ได้เดินทางมาถึงเจ้ากล้าดียังไงมารังแกสิทธิ์ของคนอื่นแบบนี้ไม่กลัวความผิดหรือยังไงกันเจ้านั่นแหละตาบอดหรือหลานชายของเจ้ามันหักขาคนในสำนักแล้วทำลายตันเทียนของคนอื่นถ้าหากเจ้าไม่ตาบอดและจะให้ข้าพูดว่าอะไรทำเอาทางผู้โสหลิวนั้นถึงกับอึ้งไปเลยหลานชายของข้านั้นยังเป็นเด็กไม่สำคัญหรอกว่าเขาจะทำอะไรแต่ถ้ามันทำให้คนอื่นเจ็บปวดก็แค่รักษาก็หายแล้วนี่เรื่องแค่นี้คิดจะมาเปรียบผัวอาวุโสของลงทันอย่างข้าอย่างนั้นหรอแค่ชดเชยให้พวกมันก็พอแล้วไม่ใช่อย่างนั้นหรอไอเด็กนั่นน่ะมันกลายเป็นขยะไปแล้วใช่ไหมล่ะแล้วมันก็ได้ชี้ไปที่ผู้อาวุโสท่านหนึ่งงั้นผู้อาวุโสคนนี้จะให้การปกป้องเจ้าเองนับจากนี้ไปแค่นี้ก็พอแล้วใช่ไหมแต่ชูเพิงนั้นเขาจะไม่พอใจตอนนี้ตาดีแล้วเหรอไอ้แก่โชคดีที่เจ้าเป็นผู้อาวุโสหอลงทันเนื่องจากเจ้าดูแลมันไม่ดีข้าจะดูแลมันแทนเจ้าเองแล้วชูเพิงจึงได้คิดที่จะทำลายตั้นเทียนของมันเหมือนกันแล้วเจ้าต้องการอะไรอีกต้องการอะไรอีกอย่างนั้นหรอแน่นอนว่าทำให้โลกมันน่าอยู่ขึ้นยังไงล่ะแล้วชูเพิงก็ได้เริ่มทำการที่จะจัดการตั้นเทียนของหลานของผู้อาวุโสหอลงทันแล้วทางหญิงสาวที่อยู่ในตัวของท่านชูเพิงก็ได้พูดว่าลูกผู้ชายนะแก้แค้น10 ปีก็ยังไม่สายในตอนนี้เจ้ามีพลังไม่เพียงพอที่จะต้านทานผู้อาวุโสหอลงทันคนนั้นหรอก
แต่มันจะเป็นภัยในอนาคตเป็นขยะหนึ่งแลกหนึ่งคนพวกนี้ต่างก็เคยรังแกเจ้ามาก่อนแต่ตอนนี้เจ้ากลับสู้เพื่อพวกเขามันคุ้มค่าได้อย่างนั้นหรอชูเพิงยังได้ตอบมาว่าข้าแค่อยากให้ทุกคนได้รู้เรื่องที่ทุกคนมองข้ามข้าจะจัดการมันเองในวันนี้และทางผู้โซหลิวก็ได้พูดกันมาว่าเบื้องหลังข้าคือตระกูลหลิวและอยู่ในเมืองของซวนหูเมืองซวนหูงั้นเหรอใช่แล้วล่ะหากวันนี้เจ้ากล้าลงมือเจ้าก็ถือเป็นศัตรูกับเมืองซวนหูด้วยงั้นเหรอดูเหมือนว่าข้าจะถูกลิขิตมาแล้วนะว่าข้าจะเป็นศัตรูกับเมืองซวนหูไปจนวันตายนะแล้วชูเผิงจึงคิดที่จะทำลายตั้นเถียนคอยอ้วนนั่นจริงๆท่านผู้โซหลิวที่เห็นว่าการต่อรองไม่สำเร็จจึงได้เปลี่ยนไปคำขอร้องข้ารับปากเจ้าได้โปรดเถอะข้าจะหาความยุติธรรมให้กับเจ้าแน่นอนแต่ทางชูเพิงนั้นจะไม่สนอะไรทั้งนั้นแล้วเขาก็ได้กระแทกพลังใส่เข้าไปที่ตันเถียนของทางหลิวหมางจนมันนั้นสลบแน่นิ่งไปเลยล่ะทุกคนนั้นก็ยิ่งอึ้งเข้าไปใหญ่กับสิ่งที่ทางชูเพิงได้ทำในตอนนี้ชูเพิงเขาทำจริงๆเหรอเนี่ยและซูเหมยกับพรรคพวกก็ได้รีบเดินทางกลับซึ่งทางผู้โสหลิวน่ะมันจะไม่ทนแน่ตอนนี้ชูเพิงข้าจะชีวิตเจ้าแล้วภาพก็ตัดมาที่ทางกงหลู่ยุนซึ่งลูกน้องเขาก็ได้มารายงานเกี่ยวกับทางชูเพิงอีกแล้วชูเพิงเอาอีกแล้วอย่างนั้นหรอเดี๋ยวก่อนสิท่านกงหลู่ยุนทำไมถึงพูดว่าอีกแล้วล่ะข้าได้รับจดหมายมาจากตระกูลเมื่อเช้ามีรายงานเรื่องชูเพิงอยู่คนเดียวเลยล่ะว่าเขาอยู่ระดับทิพยุทธ8ห่วงตอนกลับไปที่ตระกูลชูและตอนที่หลี่ซูกำลังสู้กันทิพยุทธ8ห่วงอย่างนั้นหรอแต่ก่อนหน้านี้ที่สถานที่ทดสอบน่ะเขาเป็นเพียงทิพยุทธ5ห่วงไม่ใช่อย่างนั้นหรอก็เพราะอย่างนั้นแหละจึงไม่อาจประเมินชายคนนี้ได้เพราะเขาซ่อนความแข็งแกร่งเอาไว้บางทีแล้วเขาอาจจะใช้เวลาเพียงแค่2วันเลื่อนขั้นจากทิพยุทธ5ห่วงไปเป็นระดับทิพยุทธ8ห่วงก็เป็นได้ไม่จริงนะเรื่องแบบนั้นมันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะแล้วทางกงหลู่ยุนก็ได้พูดต่อว่าไม่ว่าจะเก่งมาจากไหนถ้าขาควบคุมไม่ได้วันนี้มันสร้างความขุ่นเคืองให้ผู้อาวุโสหลิวข้านึกไม่ออกเลยว่ามันจะรอดไปจากที่นี่ได้ยังไงแล้วพามไปตัดมาที่ทางผู้อาวุโสหลิวในตอนนี้เขากำลังตรวจจับแล้วผู้อาวุโสอีกท่านหนึ่งก็ได้ห้ามปรามเอาไว้แล้วก็บอกว่าเลิกสร้างความเดือดร้อนได้แล้วล่ะข้าเนี่ยนะหลานชายของข้ากลายเป็นขยะไปแล้วข้าจะต้องล้างแค้นมันให้ได้เจ้าเองก็น่าจะรู้นิสัยหลานชายของเจ้าเองนี่เจ้าอยากจะไล่ตามเจ้าเด็กนั้นแล้วเจ้ายังจะคิดไล่เจ้าเด็กนั้นออกไปจริงๆอย่างนั้นหรอทำแบบนั้นไปคงได้เกิดปัญหาแน่ข้าน่ะไม่สนใจหรอกข้าจะควักลูกตามันออกมาแล้วจะตัดหูมันแล้วต่อมาก็จมูกแล้วก็ลิ้นข้าจะตัดแขนตัดขามันแล้วจะสังหารมันทั้งเป็นเลยล่ะข้าจะแก้แค้นเจ้าได้ยินไหมแล้วผู้อาวุโสซูโร่ก็ได้เดินมาพร้อมกับพูดว่าเจ้าล้างแค้นเขาไม่ได้หรอกซูโร่เจ้ามาทำอะไรที่นี่ข้ามาช่วยชูเพิงยังไงล่ะช่วยเหรอเจ้ารู้หรือเปล่าว่ามันทำอะไรลงไปน่ะแล้วทางซูโร่ก็ได้วับมาอยู่ตรงหน้าพร้อมกับพูดว่าหลานชายของเจ้าถูกลงโทษเพราะเขาทำผิดเพราะฉะนั้นรีบปล่อยตัวเขาออกเดี๋ยวนี้เจ้าซูโร่อย่ามายุ่งนะแล้วซูโร่ก็ได้พูดว่าเจ้าเลิกรังแกคนอื่นไปมากกว่านี้เถอะข้าบอกเจ้าแล้วไงแต่ทางผู้โซลิวนั้นก็จะไม่ยอมลูกเดียวซูเพิงมันต้องตายในวันนี้งั้นเหรองั้นข้าก็จะขอบอกเจ้าเหมือนกันข้ารับประกันว่าชูเพิงจะต้องรอดปลอดภัยเจ้าอย่าคิดว่าพ่อเจ้าอยู่แล้วจะทำอะไรได้นะข้าจะแสดงพลังของข้าให้เจ้าดูเองและทางผู้โซลิวก็ได้ระเบิดพลังออกมาข้ามีเมืองส่วนหูอยู่เบื้องหลังข้าใครจะมาทำอะไรข้าได้แต่ทางผู้อาวุโสซูโร่ก็ได้พูดว่านั่นก็ใช่ว่าเจ้าจะรังแกใครได้ก็ได้นะแล้วทางครูก็ได้ระเบิดพลังใส่กันทำว่าคนอื่นนั้นถึงกับแดกไปเลยล่ะเจ้าจะเอาเมืองส่วนหูมางัดกับเมืองซูซาคุของข้าอย่างนั้นหรอซึ่งคำพูดนี้ทำให้ผู้อาวุโสลิวนั้นเจ็บใจยิ่งมากกว่าเดิมระดับการบ่มเพาะของเจ้ามาถึงขั้นนี้แล้วทำไมเจ้ายังเป็นผู้อาวุโสของที่นี่อยู่อีกล่ะซึ่งผู้อาวุโสซูโร่ก็ได้พูดว่าเรื่องไหนไม่ควรถามก็ไม่จำเป็นต้องถามและทันใดนั้นทางผู้อาวุโสหลิวก็ได้หมดแรงและล้มลงเพราะความแข็งแกร่งนะดูเหมือนจะห่างชั้นกันเกินไปแต่ก่อนที่เขาจะจากไปนั้นเขายังได้พูดจาทิ้งท้ายไว้อีกว่าอย่าได้คิดไปยุ่งกับตระกูลชูอีกเป็นอันขาดถ้าหากเกิดเรื่องนี้กับเขาแม้แต่คนเดียวเมืองซวนวูก็ไม่อาจปกป้องเจ้าได้และพวกเขาก็ได้เดินจากไปอย่างสง่างามแล้วพาไปตัดเข้ามาในป่าทางสู่เหมยได้บอกให้ทางชูเพิงนะนี่พูดอะไรสักอย่างสิชูเพิงจะได้พูดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นแต่เขายังไม่ทันได้ขอบคุณ
ทางซูโร่ก็เลยบอกว่าไม่ต้องขอบคุณหรอกถ้าไม่ใช่เพราะเหลียวเหมยรีบมาขอร้องข้าให้ช่วยข้าก็คงไม่อาจช่วยเจ้าออกมาได้ทันและอีกอย่างหนึ่งเจ้าคือคนที่ช่วยเสี่ยวเหมยไว้เรื่องแค่นี้ก็ถือว่าเราหายกันแล้วล่ะจริงสิพักอี้เหมิงได้รับภารกิจใหม่คืออะไรซึ่งทางสู่เหมยก็ได้ดีใจพร้อมกับพูดว่าการประจนภัยน่ะประจนภัยอย่างนั้นหรอข้าได้ยินว่าเมืองโบราณถูกพบในเขตธุรกันดารมีศพของปรมาจารย์ระดับเหนือยุทธอยู่ด้วยชูเพิงจึงได้พูดว่าปรมาจารย์เหนือยุทธอย่างนั้นหรอใช่เลยล่ะเพราะงั้นไม่สู้เจ้าเข้าพักอี้เหมิงและตามข้าไปทำภารกิจนี้ไม่ดีกว่าหรอซึ่งทางผู้อาวุโสซูโร่ก็ได้พูดว่าแล้วจะส่งใครไปอย่างนั้นหรอชูเหมยจึงได้พูดไปอีกว่าส่งใครหรอปรมาจารย์ระดับเหนือยุทธเลยนะงั้นหรอเจ้าคงคิดจะไปด้วยตัวเองสินะและทันใดนั้นจู่ๆทางชูเพิงเขาก็ได้สัมผัสถึงอะไรบางอย่างแต่เขาก็กลับไม่พบบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติเลยทางซูเหมยจึงได้ถามมาว่าเป็นอะไรไปอย่างนั้นหรอเปล่าล่ะข้าคงจะคิดไปเองแล้วพวกเขาก็ได้คุยกันต่อซึ่งดูเหมือนว่าทางผู้อาวุโสซูโร่น่ะจะเป็นห่วงทางซูเหมยเป็นอย่างมากที่นั่นน่ะอันตรายเจ้าจงระวังตัวให้ดีนะแล้วจู่ๆซูเหมยก็ได้คิดอะไรออกจริงสิและเขาก็ได้เอาบางสิ่งบางอย่างมอบไปกับทางชูเพิงอันนี้ของเจ้าน่ะนั่นมันกระเป๋าเฉียนคุณเจ้ารู้จักมันด้วยอย่างนั้นหรออย่าโลภมากนักล่ะด้านในของมันกว้างมากเลยล่ะเมื่อไปถึงสุสานเหนือยุทธมันก็น่าจะพอเป็นที่เก็บของให้กับเจ้าได้อยู่งั้นเหรอซูเหมยทำไมเจ้าถึงได้ทำดีกับข้าอย่างนี้ล่ะไม่ต้องพูดมากข้าแค่อยากจะเอาชนะเจ้าแค่นั้นแหละดูเหมือนว่าทางซูเหมยน่ะจะเริ่มชอบในตัวเขาทางชูเพิงเลยไม่ใช่น้อยแล้วจานซูโร่ก็ได้รีบเดินออกไปพร้อมกับยิ้มกลุ้มกลิ่มและทันใดนั้นผู้อาวุโสใส่หน้ากากก็ได้ปรากฏตัวออกมาเหมือนว่าสิ่งที่ทางชูเพิงน่ะสัมผัสได้ก็จะเป็นผู้อาวุโสท่านนี้นั่นแหละถูกจับได้แล้วอย่างนั้นหรอฝีมือดีไม่เบาเลยนี่แล้วพาก็ตัดมาที่การออกเดินทางซึ่งในตอนนี้ชูเพิงซูเหมยไปหลงและก็ไปฮูพวกเขาได้ออกเดินทางมาด้วยกันและได้รับมอบหมายให้ทำภารกิจในครั้งนี้ซึ่งทุกคนก็ได้รีบควบม้ามาอย่างไวและตกดึกในคืนนั้นพวกเขาก็ได้มานอนพักกันแต่ทันใดนั้นทางชูเพิงก็กลับรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างอีกแล้วเขาได้ลุกขึ้นพร้อมกับหันไปรอบๆแต่กลับไม่เจอสิ่งใดอยู่ดีซึ่งผู้อาวุโสใส่หน้ากากก็ได้พูดว่าอายุยังน้อยแต่กลับมีพลังจิตแข็งแกร่งมากและในที่สุดพวกเขาก็ได้มาถึงสุสานที่ว่าจนได้แต่ที่นี่กลับดูผิดแผกและเงียบเกินกว่าปกติทุกคนจึงต้องระวังตัวไปอย่างดีเพราะมันน่าจะมีคนสนใจเรื่องศพของผู้อาวุโสเหนือยุทธนี้เพราะฉะนั้นอย่าประมาทเชียวล่ะซึ่งชูเพิงก็ได้พูดว่าเป็นสถานที่ที่ดีไม่เบาเลยนี่แต่ที่นี่เป็นถึงสุสานของปรมาจารย์เหนือยุทธซึ่งดูเหมือนจริงๆแล้วที่นี่จะถูกทำลายจนย่อยยับไปแล้วแต่ก็มีปรมาจารย์ท่านหนึ่งใช้ค่ายกลและได้ใช้ยันปกป้องที่นี่เอาไว้ซึ่งสู่เหมยก็ได้พูดจาทับถมทางพระเอกไปว่าถึงแม้เจ้าจะมีสัก10 ชีวิตก็ไม่อาจทำลายค่ายกลนี้ได้หรอกนะปรมาจารย์ค่ายกลคืออะไรอย่างนั้นหรอเจ้าโง่หรือเปล่าเนี่ยพวกเขาเป็นปรมาจารย์ที่น่าทึ่งมากพวกเขายังมีวิชาและยันที่แข็งแกร่งป้องกันเอาไว้มากมายอีกด้วยนั่นแหละคือปรมาจารย์ค่ายกลหลักแล้วแต่ละคนก็มีพลังที่แข็งแกร่งแตกต่างกันไปซึ่งทางไปหลงกับทางไปหูก็ได้พูดว่าคนที่เรียนวรยุทธ์แบบพวกเขาในทวีปจิ๋วโจนั้นนับว่าหาได้ยากยิ่งกว่าผีซะอีกพวกเขาจึงเป็นกองกำลังที่หลายสำนักนั้นต้องการจนถึงขั้นแข่งขันเพื่อชิงตัวกันเลยล่ะสำนักมังกรครามของพวกเราก็อยู่หนึ่งในนั้นได้ยินมาว่ากงยุนไปขอเป็นลูกศิษย์ถึง2 ปีแต่เขาก็ยังไม่สนใจซึ่งพวกเขาก็ได้ถกเถียงกันว่าเหตุใดจึงไม่รับทางกงยุนเป็นลูกศิษย์กันล่ะคงจะเป็นเพราะว่าไม่มีพลังจิตถึงแม้จะมีวรยุทธ์สูงแค่ไหนเขาก็ไม่สนใจหรอกแต่คนที่จะเป็นศิษย์ได้นะมันก็มีอยู่คนหนึ่งนะและทั้งคู่ก็ได้เข้ามาจับไหล่เขาทางชูเพิงถ้าหากเจ้าอยากจะเป็นศิษย์ของเขาแล้วล่ะก็เจ้าอาจจะพอมีศิษย์และคุณสมบัติมากเพียงพอเลยล่ะหัวหน้าบอกเรื่องของเจ้าให้พวกข้าฟังแล้วตัวเจ้าสามารถใช้พลังจิตได้ใช่ไหมแต่ทางชูเพิงน่าจะงงอยู่ดีพลังจิตมันคืออะไรอย่างนั้นหรออย่าบอกนะว่าเจ้าไม่รู้จริงๆนะชูเวยจึงได้พูดว่าพลังจิตเป็นพลังที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดไม่สามารถได้มาจากการบ่มเพาะพลังและใครก็ตามที่มีพลังจิตพวกเขาจะไม่เพียงแต่มีพรสวรรค์ด้านการฝึกยุทธและจะไม่มีใครเทียบพวกเขาได้เลยล่ะถึงแม้จะมีอันตรายอยู่รอบตัว
เพราะอย่างนั้นแหละข้าจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพี่สาวข้าถึงถูกใจในตัวเจ้านักและให้ข้าไปพาเจ้าเข้าพักอี้เหมืองให้ได้เลยล่ะเจ้านับว่าโชคดีจริงๆเลยนะและในที่สุดพวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงสุสานเทียนวูซึ่งนี่จะมีประตูขนาดยักษ์แถมยังมีคนที่กำลังล้มนอนอยู่ด้วยล่ะพวกเขาจึงได้รีบเดินและผ่านเข้าไปแต่ดูเหมือนว่าชายคนนั้นเขาจะยังมีชีวิตอยู่ชูเพิงจึงได้เดินเข้าไปพูดคุยกับชายคนนั้นแต่ในระหว่างที่เขาจะแตะต้องชายคนนั้นชายคนนั้นกลับรู้สึกตัวและจับมือของชูเพิงไว้ก่อนอยากคิดจะแตะต้องตัวข้าซึ่งชายคนนี้ดูเหมือนจะเป็นชายที่แข็งแกร่งและไม่ใช่น้อยขณะผู้อาวุโสที่ใส่หน้ากากนะยังสัมผัสได้ถึงพลังที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากและหมอนี่ไม่รู้มันทำอะไรทางชูเพิงในตอนนี้ชูเพิงเริ่มมีออร่าและตาเหลือกขึ้นบนหลังจากที่ชายคนนั้นลืมตาขึ้นมาเหมือนตัวเขาเองก็จะมีพลังแบบเดียวกับทางชูเพิงแล้วก็เลยจบตอนที่3ตอนที่4เปิดมาหลังจากที่ทางชูเฟิงได้เจอกับชายแก่ชราที่อยู่ด้านหน้าของปากทางเข้าสุสานซึ่งทั้งคู่ก็ได้จับมือและจ้องตากันแล้วก็ได้มีเปลวเพลิงซึ่งชายแก่คนนี้ก็ได้ปล่อยพลังอะไรบางอย่างใส่ทางชูเพิงแล้วทันใดนั้นชายแก่ก็ได้ตกใจแล้วก็ได้รีบวิ่งหนีไปอย่าได้โปรดละอย่าปล่อยข้าไปเถอะข้าทำตามที่เจ้าสั่งทุกอย่างแล้วลูกชายของเจ้ายังสบายดีข้าไม่เอาอีกแล้วข้าไม่อยากตายแล้วเขาก็ได้รีบวิ่งหนีไปอย่างด่วนทำหมอทุกคนได้ถึงก็สงสัยว่าชายขอทานนี้มันอะไรกันนะจูเหมยยังได้พูดว่าสงสัยสมองเขาคงจะไม่ปกติแล้วละมั้งชูเพิงก็ได้พูดว่าช่างมันเถอะเรารีบเข้าไปข้างในกันดีกว่าซึ่งในตอนนั้นเองโพวโสชุดดำที่สวมหน้ากากนะก็จะแอบมองอยู่ด้วยและเขาก็ได้พูดว่าเด็กคนนี้จะเป็นใครมาจากไหนกันแน่แล้วโพวโสก็ได้เปิดประตูวาร์ปและเข้าไปที่ไหนสักแห่งแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่พวกเขาทั้งสู่เพิงซึ่งในตอนนี้นะเหมือนว่าด้านในนั้นจะมีคนเข้ามาก่อนหน้าเขาอยู่แล้วพวกเขาเองนั้นก็ถึงก็ตกใจหรือว่าจะมีคนมาก่อนเราแล้วสินะชูเพิงจะได้บอกทุกคนแบบว่าหลังจากนี้ทุกคนบทระวังตัวให้มากกว่าเดิมล่ะและหลังจากที่ทุกคนได้เข้าประตูบานนั้นไปก็ได้พบกับซากปรักหักพังแล้วก็กองศพมากมายซึ่งที่นี่เหมือนจะเพิ่งมีการต่อสู้ครั้งใหญ่เกิดขึ้นแถมยังมีเม็ดวิญญาณล่นยุคเกินกราดอีกทุกคนนั้นถึงก็แปลกใจเดี๋ยวก่อนนะพวกเขาเพิ่งจะตายได้ไม่นานเองนี่ดูเหมือนจะเป็นกลุ่มแรกที่เข้ามาก่อนพวกเราสินะซึ่งทางไปหลงก็ได้สันนิษฐานว่าคงจะถูกสัตว์อสูรโจมตีเข้านะสิแต่ก็ดีแล้วล่ะทุกคนคงจะตายกันหมดแล้วแต่ทางราชินีหรือหญิงสาวที่อยู่ในตัวของทางชูเพิงนั้นก็ได้พูดมาว่ารู้สึกเหมือนมีบางอย่างแปลกๆอยู่ในท้ายสุสานนั่นเลยนะอะไรอย่างนั้นหรอเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากันแน่แล้วทันใดนั้นก็ได้มีใครบางคนปรากฏตัวออกมาพวกเขาเดินลุกออกมาจากกองซากศพชายคนนี้มีชื่อว่าโจจือหยวนซึ่งเขาเป็นลูกน้องของทางกงหลู่ยุนไอ้หน้าหล่อเมื่อตอนต้นเรื่องนั่นแหละซึ่งเขาก็เป็นลูกศิษย์ของทางกงหลู่ยุนไอ้หน้าหล่อที่เป็นศิษย์เอกและหัวหน้าศิษย์หลักนั่นแหละหลังจากที่พวกมันได้ฟื้นขึ้นมาพวกมันก็ได้พูดว่าคิดว่าจะมีคนเข้าไปได้หลังจากที่ตาแกนั้นเข้าไปอย่างนั้นหรองั้นสินะแสดงว่าพวกเจ้าตกเป็นของเราแล้วสินะซึ่งชูเพิงก็สงสัยตาแกงั้นหรอเป็นใครกันแน่น่ะเจ้าพวกเด็ก4คนนี้และทันใดนั้นโจจือหยวนน่ะมันก็ได้หันไปเห็นที่ทางสู่เหมยนั่นเป็นนางจริงด้วยนางคือน้องสาวของทางผู้อาวุโสสู่โรดีละถึงทุกคนก็ได้สงสัยชูเพิงจะได้ถามว่าเจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่นี่มันเป็นเรื่องของศิษย์หลักไม่ใช่เรื่องที่เจ้าจะมาแซเข้ามายุ่งนะเมืองสู่เซ่เป็นใหญ่เหนือเมืองสวนหวูมานานหลายปีมากแล้ววันนี้ข้าโจจู่หยวนจะเป็นคนจัดการกับหัวเมืองซุซาคุเองซึ่งมันคิดที่จะจัดการเอาทางสู่เหมยนั้นเข้ามาเป็นตัวประกันแต่มีเหรอที่ทางชูเพิงน่ะจะยอมไม่ทำแบบนั้นแต่ทางลูกน้องของมันก็ได้รีบห้ามเอาไว้พอทางผู้อาวุโสสู่โรน่ะหากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไปเขาคงจะไม่ยอมแน่และนี่คงจะเป็นปัญหาระดับเมืองอย่างแน่นอนแต่หัวหน้ามันก็ไม่สนใจก็แค่จัดการพวกมันที่นี่ให้หมดแล้วจะมีใครเหลือรอดออกไปบอกได้ล่ะเดี๋ยวเงินรางวัลเราค่อยมาแบ่งกันทุกคนจับนางเอาไว้ซะซึ่งมันยังพูดไม่ทันจบทางชูเพิงน่ะก็ได้ค่อยไปตะบันหน้ามันอย่างจังทำเอามันนั้นถึงกับฟันร่วงไปเลยล่ะแกไอสารเลวกล้าดียังไงที่คิดจะทำแบบนั้นกับทางสู่เหมยน่ะหลังจากที่ทางโจจือหยวนนั้นเห็นว่าฟันตัวเองนั้นร่วงแทบหมดปากมันจึงสั่งลูกน้องว่าขาพวกมันให้หมดซะแล้วการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้นแต่พวกกระจอก3คนนี้น่ะมีอาจต้านทานความสามารถของทางชูเพิงได้เลยชูเพิงได้ดึงกระบี่แถวนั้นออกมาแล้วก็รับมือกับพวกมันได้อย่างสบายต่อได้จัดการกับพวกมันอย่างง่ายดายถึงแม้ว่าพวกมันจะแข็งแกร่งมากก็เถอะซึ่งภาพก็ตัดมาที่ด้านใต้ของสุสานซึ่งได้มีชายแก่คนหนึ่งซึ่งชายแก่ที่โจจือหยวนนั้นพูดถึงมันได้มายืนอยู่หน้าสุสานตรงนี้แล้วซึ่งด้านหน้าของมันคือผนึกควบคุมดูเหมือนสิ่งนี้แหละจะเป็นสิ่งที่มันต้องการซึ่งชายแก่คนนี้เขาจะเป็นถึงปรมาจารย์
สำนักเฉียนเผิงแล้วทางผู้อาวุโสชุดดำหน้ากากก็ได้ปรากฏตัวออกมาแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ทางชูเผิงอีกครั้งชูเผิงได้จัดการกับพวกมันคนแล้วคนเล่าซึ่งทางโจจือหยวนนั้นจะอาศัยโอกาสที่ทางชูเผิงกำลังมัวกับลูกน้องของมันเข้ามาจัดการทางสู่เหมยซาแต่ชูเผิงไม่ยอมหรอกนะชูเผิงได้กระโดดเข้าไปพร้อมกับฟาดกระบี่ลงไปที่พื้นซึ่งนั้นก็ทำลายตั้นเทียนของทางโจจือหยวนไปเลยล่ะชูเผิงได้พูดขึ้นมาว่าวิชานี้แด่ชีวิตที่ชั่วช้าของเจ้ามันจะดีกว่าที่จะทำลายตั้นเทียนของเจ้าแทนที่จะฆ่าให้ตายนะจงขอบคุณข้าวด้วยล่ะลูกน้องของทางโจจือหยวนนั้นถึงก็เข่าสูดนั่นมัน3อัศนีหรือว่าเจ้าชูเผิงอย่างนั้นเหรอชูเผิงจะได้ตอบไปว่าใช่เพราะฉะนั้นรีบพาลูกพี่ของแกใส่หัวไปได้แล้วล่ะพวกมันจะได้รีบทำตามโดยด่วนและชูเผิงก็ได้เรียบเอากระเป๋าแล้วก็ได้เก็บหินวิญญาณที่ตกอยู่ที่พื้นซึ่งมันก็จะมีจำนวนมหาศาลเลยล่ะชูเผิงได้บอกทุกคนนะรีบเก็บเข้าสิทุกคนจึงได้แยกย้ายกันเก็บเรื่องนี้ซึ่งทางไปหูและทางไปลงนะจึงได้คิดว่าเดี๋ยวก่อนสิชูเผิงปล่อยพวกมันไปแบบนี้พวกมันคงไม่กลับมาแก้แค้นเราหรอกนะจริงด้วยสิโจจือหยวนนั้นไม่เหมือนกับหลิวหมางนะหลังจากที่ตั้นเทียนถูกทำลายนี่คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วล่ะชูเผิงจะได้พูดว่ามันสำคัญด้วยหรอว่าจะเป็นสิทธิ์ของใครนะหากมันคิดร้ายต่อสู่เหมยต่อให้เป็นกงหลู่ยุนข้าก็จะทุบตีเขาเหมือนกันทำเอาทางสู่เหมยที่ได้ฟังอย่างนั้นเธอถึงกับฟินน้ำแตกไปเลยล่ะและหลังจากทุกคนได้เดินออกไปจากประตูทุกคนได้คิดว่าลูกปัดจำนวนมหาศาลแบบนี้เหมือนจะมีเกินนับหมื่นเลยนะแบบนี้พวกเราคงจะขายได้กำไรมหาศาลเลยล่ะแต่ดูเหมือนว่าทางชูเพิงน่ะเขาจะไม่ออกไปกับทุกคนด้วยเขาเลยทำการปิดประตูอย่างด่วนแล้วก็บอกกับทางสู่เหมยว่าพวกเจ้ารีบไปหาที่ปลอดภัยหลบซ่อนซะก่อนเดี๋ยวข้าจะกลับมาซึ่งทางชูเพิงก็ได้รีบเดินเข้าไปที่ด้านใต้สุสานตามที่ทางโจจือหยวนนั้นได้พูดเอาไว้เหมือนจะมีใครเดินลงไปข้างล่างแล้วสินะด้านล่างนั้นมันคงจะมีอะไรที่สำคัญและเหลือค่าไปอย่างมากถึงขนาดทำให้ชายผู้นั้นเหมือนลูกปัดวิญญาณนับหมื่นที่กองอยู่ด้านหน้าซึ่งทางราชินีที่อยู่ในตัวของทางชูเพิงก็ได้พูดว่าชายคนนั้นอยู่ระดับการยุทธเลยนะเจ้าแน่ใจหรอว่าจะลงไปข้างล่างจริงๆนะข้าไม่สนใจหรอกหากมันเหมือนลูกปัดนับหมื่นตรงนี้ด้านล่างนั้นถือว่าคุ้มค่าที่จะลงไปดูล่ะแล้วภาพก็ตัดมาที่ด้านล่างของทางสุสานซึ่งในตอนนี้ชายแก่กับพัวโสชุดดำน่ะก็กำลังประมือกันอยู่เลยล่ะซึ่งทั้งคู่น้ำว่าแข็งแกร่งเลยไม่ใช่น้อยชูเพิงนั้นที่ได้ลงมาถึงนั้นถึงกับอึ้งเดี๋ยวก่อนสินั่นมันอะไรกันน่ะแล้วเขาก็ได้หันไปเห็นถึงผนึกควบคุมนั่นมันอะไรอย่างนั้นหรอดูเหมือนว่าผนึกควบคุมอันนี้มีเพียงระดับเหนือยุทธเท่านั้นที่จะสามารถเรียนวิชานี้ได้แล้วถ้าหากทางชูเพิงนั้นได้มันมาเขาก็สามารถควบคุมอากาศแล้วก็สามารถเรียนรู้เคล็ดลับวิชาผนึกควบคุมแล้วเขาก็จะสามารถบินได้เหมือนระดับเหนือยุทธซึ่งในระหว่างที่ผู้อาวุโสทั้งสองนั้นกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดทางหญิงสาวที่อยู่ในตัวของทางชูเพิงนะก็ได้บอกมาว่าแค่โอกาสที่ทั้งคู่กำลังประมืออยู่เลยรีบเข้าไปแย่งมันออกมาซะซึ่งผู้อาวุโสแกก็ได้ถามผู้อาวุโสชุดดำมาว่าแกเป็นใครกันแน่ถึงเข้ามาขัดขวางข้าน่ะเจ้าก็น่าจะรู้นี่และอีกอย่างหนึ่งเจ้าคงจะเป็นปรมาจารย์สำนักเฉียนเฟิงสินะชูเฟิงนั้นถึงกับอึ้งอีกแล้วปรมาจารย์สำนักเฉียนเฟิงอย่างนั้นหรอซึ่งดูเหมือนว่าเขาก็จะเป็นคนที่ฆ่าคนภายนอกทั้งหมดนั่นแหละซึ่งสิ่งที่น่าตกใจมากกว่านั่นก็คือชายผู้อาวุโสอีกคนหนึ่งเหมือนเขาจะเป็นปรมาจารย์วิญญาณด้วยชูเพิงนั้นก็ยิ่งได้ตกใจปรมาจารย์วิญญาณอย่างนั้นหรอซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองกำลังประมือกันอยู่นั้นมีใครละทิ้งจากตรงนี้ไปได้นี่แหละคือโอกาสชูเพิงจึงได้รีบกระโดดเข้าไปพร้อมกับได้ทำความเคารพเหล่าผู้อาวุโสทั้งคู่เหล่าผู้อาวุโสข้าไม่ได้ตั้งใจจะฉวยโอกาสขโมยของจากคนอื่นหรอกนะแต่วิชาควบคุมอากาศนี้น่าสนใจจริงๆข้าก็เลยต้องขออภัยผู้อาวุโสทั้งสองด้วยซึ่งดูเหมือนว่าผู้อาวุโสชุดดำน่ะเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าทางชูเพิงนั้นต้องมาแถมยังเชื่อมั่นอีกว่าชูเพิงน่ะยังไงก็ต้องหาสถานที่นี้เจออย่างแน่นอนแล้วทางผู้อาวุโสแกนั้นเขาก็ได้ระเบิดพลังออกมาซึ่งเป็นแรงกดดันวิญญาณระดับการยุทธทำเอาทางชูเพิงนั้นถึงกับแทบสูญแต่เขาก็ยังไม่ล้มลงผู้อาวุโสชุดดำได้พูดว่าอย่าดูถูกเด็กคนนี้มากล่ะเพราะเห็นว่าเป็นเพียงแค่ระดับทิพยุทธนะแต่พลังจิตของเขาเป็นสิ่งที่ปรมาจารย์สำนักเฉียงเฟิงอย่างเจ้านั้นไม่มีตราบใดที่เขาตั้งใจว่าจะเอานะถึงแม้จะเป็นแรงกดดันระดับการยุทธของเจ้าก็ไม่อาจหยุดยั้งเขาไปได้หรอกนะและชูเฟิงก็ได้ทำการดึงผนึกควบคุมนั้นมาเป็นของตัวเองแล้วก็เริ่มหลอมรวมมันเข้ากับร่างกายแต่หลังจากที่ผนึกควบคุมได้หลอมรวมเข้าไปในตัวของเขานั้นเขาก็ได้ลอยขึ้นแล้วก็ล้มลงสลบไปซะอย่างนั้นทำเอาผู้อาวุโสแก่นั้นถึงกับตกใจมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นี่แต่ดูเหมือนว่าผู้อาวุโสชุดดำน่าจะรู้ดีหากใช้แค่พลังจิตมันยังไม่พอหรอกสำหรับวิชาควบคุม
คุมอากาศแล้วหากระดับพลังไม่เพียงพอก็มีอาจควบคุมมันได้แล้ววิชาควบคุมอากาศก็จะย้อนคืนใส่ตัวเขาหลังจากนั้นมันก็จะออกจากร่างแล้วฟื้นฟูตัวเองกลับมาอีกครั้งเพื่อรอเจ้าของที่แท้จริงของมันผู้อาวุโสแก่นั้นถือตกใจเจ้ารู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้วสินะถึงปล่อยให้เจ้าหนูนั่นน่ะเอามันไปตั้งแต่แรกแต่ดูเหมือนว่าทางผู้อาวุโสน่ะเขาอยากจะลองเชื่อใจในทางสู่เฟิงดูสักครั้งหากเจ้าไม่สร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมาเองเจ้าคงต้องใช้เวลาอย่างนี้อีกยาวนานเลยล่ะลุกขึ้นมาสิชูเฟิงและทันใดนั้นออร่าของทางชูเฟิงก็ได้เปลี่ยนไปทางตาแกจึงกับสงสัยหรือว่ามันจะสำเร็จเคล็ดลับวิชาแล้วอย่างนั้นหรอแล้วภาพก็จะตัดมาณสถานที่แห่งหนึ่งดูเหมือนว่านี่จะเป็นข้างในของทางชูเฟิงได้มีท้องฟ้ามืดครึ้มพร้อมกับมังกรตัวหนึ่งที่กำลังวินว่อนอยู่แล้วหลังจากนั้นชูเฟิงก็ได้ฟื้นสติขึ้นมาณสถานที่ที่ขาวโพลนเขาก็ได้สงสัยว่าที่นี่มันคือที่ไหนกันแน่แล้วทางหญิงสาวปริศนาที่อยู่ในตัวทางชูเฟิงน่ะก็ได้พูดขึ้นมาว่าในที่สุดเจ้าก็มาที่นี่สักทีนะเดี๋ยวก่อนสินั่นเจ้าเองเหรอเจ้าอยู่ที่ไหนกันน่ะแล้วก็ได้มีบางสิ่งบางอย่างปรากฏตัวขึ้นซึ่งดูเหมือนว่ามันจะเป็นไข่หรืออะไรสักอย่างที่มีขนาดใหญ่ชูเฟิงนั้นก็ได้ตกใจนั่นมันไข่อย่างนั้นเหรอกว่าเจ้าจะมาหาข้านะรู้ไหมว่าข้าเบื่อขนาดไหนน่ะและอย่างหนึ่งบอกว่าข้าเป็นไข่เนี่ยนะเจ้านั่นแหละไอ้ไข่โซโครกไอ้ไข่สารเลวเอ้ยชูเฟิงนั้นก็ได้ปวดหัวและหลังจากนั้นเขาก็ได้ฟื้นสติกลับขึ้นมาอีกครั้งซึ่งทางผู้อาวุโสนั้นก็ถึงกับสงสัยทำไมไอ้เจ้าเด็กนั้นมันถึงยังไม่ตายล่ะเขาจึงได้ถามหาวิชาเคล็ดลับควบคุมอากาศเจ้าครอบครองมันแล้วอย่างนั้นหรอแล้วมันอยู่ที่ไหนละตอนนี้อยู่ที่ไหนอย่างนั้นหรอวิชาควบคุมนั้นมันก็อยู่ข้างในหัวของข้ายังไงล่ะซึ่งทางผู้อาวุโสชุดดำได้อย่างนั้นเขาจึงได้เริ่มโจมตีกลับใส่ทางผู้อาวุโสชายแก่แล้วก็พูดขึ้นมาว่าหากตอนนี้วิชาควบคุมอากาศได้เขาเป็นผู้ครอบครองแล้วก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ข้าจำเป็นจะต้องสู้กับเจ้าอีกต่อไปเรื่องตาแก่นี้คงไม่ต้องเป็นห่วงไปอีกสักพักแล้วนะแล้วผู้อาวุโสก็ได้ว่าไปแต่ก่อนหน้านั้นเขาก็ได้พูดกับทางชูเพิงว่าเจ้าหนูเจ้าทำให้ข้าประหลาดใจมากและเขาก็ได้หายไปและทันใดนั้นทางผู้อาวุโสแก่รีบเข้ามาจัดการทางชูเพิงเจ้าไอสัตว์ร้ายข้าจะฆ่าเจ้าซึ่งทางหญิงสาวที่อยู่ในตัวของทางชูเพิงก็ได้บอกว่าดีมนี้เขาสิตาเท่านี้มันอยู่ระดับการยุทธเลยนะมันไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่เจ้าจะเอาชนะได้ในตอนนี้แต่ทันใดนั้นก็ได้มีแสงสีแดงปรากฏขึ้นมันได้เข้ามาจับตัวชายแก่คนนี้ซึ่งชายแก่คนนี้ก็ได้พูดว่าเจ้าคือเทียนวูซึ่งชายคนดังกล่าวเขาก็คือขอทานที่อยู่หน้าประตูเจ้าไม่ควรมายุ่งกับเขาหลังจากสิ้นคำพูดของชายขอทานเขาก็ได้ปล่อยเปลวเพลิงมหาศาลเผาทางทันผู้อาวุโสชรานี้จนไม่เป็นตอตะโกและหลังจากนั้นไฟก็ได้ระเบิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทำเอาทางหญิงสาวที่อยู่ในตัวของทางชูเพิงน่ะบอกให้ชูเพิงรีบหนีไปซะยืนบ้าทำอะไรอยู่อยากตายหรือยังไงกันและชูเพิงก็ได้วิ่งอย่างสุดชีวิตพร้อมกับถามโน่นถามนี่ไปเรื่อยๆกับสิ่งที่เขานั้นกำลังสงสัยอยู่น่าจะเป็นเรื่องตัวจริงของหญิงสาวคนนี้แล้วภาพก็ตัดมาที่ด้านนอกดูเหมือนว่าทางสู่เหมยน่ะก็กำลังรอทางชูเพิงอยู่เลยล่ะและทันใดนั้นเขาก็ได้รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนซึ่งทางไปลงกับไปหูน่ะจึงได้บอกให้ทางสู่เหมยน่ะรีบหนีไปก่อนและทั้งคู่ก็ได้รีบวิ่งหนีอย่างสุดชีวิตถึงแม้ว่าสู่เหมยจะยังคงเป็นห่วงทางชูเพิงอยู่กับเธอแล้วหลังจากที่พวกเขาได้หนีรอดออกมาได้นั้นแรงระเบิดมหาศาลนี้ก็ได้ทำลายสิ่งที่อยู่ภายในนั้นจนไม่เหลือซากไปเลยล่ะทำเอาสู่เหมยนั้นถึงกับเข่าซูดเพราะชูเพิงชายอันเป็นที่รักคงจะไม่เป็นตอตะโกแล้วสินะแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นซึ่งดูเหมือนชูเหมยน่ะเธอจะร้องไห้เกินแล้วนะเพราะชูเพิงเขาได้หนีออกมาก่อนหน้านั้นและเป็นที่เรียบร้อยสู่เหมยที่เห็นว่าชูเพิงนั้นยังปลอดภัยจึงได้รีบเข้าไปกอดทั้งสู่เพิงซึ่งผู้อาวุโสชุดดำก็จะมายืนรออยู่ด้วยเขาได้แอบอยู่ข้างๆพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าดูเหมือนว่าเจ้าจะยังสบายดีสินะและเขาก็ได้ถอดหน้ากากออกแล้วก็เดินจากไปแล้วก็ได้จบตอนที่4ตอนที่5เปิดมาในตอนนี้ทางชูเพิงกำลังจะทะลวงยูทของเขาให้ขึ้นเป็นระดับธาตุยูทแต่เหมือนว่าลูกปัดวิญญาณเพียง 2,000 เม็ดนั้นจะยังไม่เพียงพอให้เขานั้นเลื่อนขั้นไปถึงธาตุยุทธได้ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปใครจะเลี้ยงดูเจ้ากันล่ะราชนีตัวน้อยซึ่งทางชูเพิงก็ได้พูดกับหญิงสาวที่อยู่ในตัวอย่าไปสนใจเรื่องยุ่มยิ้มเลยนะเจ้าแค่ทะลวงตอนไหนก็ได้นี่มันไม่ง่ายแบบนั้นหรอกนะใครสั่งให้เจ้าทะลวงขั้นโดยใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งก้านทูบกันล่ะแต่ว่านะซึ่งทางชูเพิงนั้นก็ถึงกับถอนหายใจออกมาแต่ว่าระดับธาตุยุทธมันยังห่างไกลจากคำว่าเทพสงครามอีกมากม
ซึ่งมันยิ่งทำให้ทางชูเพิงนั้นท้อใจหนักกว่าเดิมทางหญิงสาวที่อยู่ในตัวชูเพิงจะได้บอกมาว่าเจ้าควรจะเริ่มต้นจากความหวังเล็กๆก่อนสิและทำไมกันล่ะการมีความฝันไม่ผิดตรงไหนกันล่ะและอีกอย่างหนึ่งชูเพิงยังได้พูดถึงเสียงของหญิงสาวคนนี้อีกด้วยทั้งที่เสียงไพเราะแบบนี้ข้าคิดว่าเจ้าจะลงมาจากนางฟ้าบนสวรรค์ซะอีกแต่ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะเป็นไข่ได้นะไอ้คนหน้ารังเกียจเจ้ากล้าดียังไงมาพูดกับข้าแบบนี้ซึ่งดูเหมือนว่าทางหญิงสาวที่อยู่ในตัวชูเพิงน่ะเธอจะเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมากนั่นจะเป็นเพราะหากทางชูเพิงแข็งแกร่งขึ้นเธอก็จะแข็งแกร่งไปพร้อมๆกับทางชูเพิงยังไงล่ะซึ่งชูเพิงเองก็เพิ่งจะรู้ตัวหรือว่ามันคือการบ่มเพาะคู่อย่างนั้นหรอไม่ใช่เฟ้ยมันเป็นพันธสัญญาต่างหากล่ะและหลังจากนั้นชูเพิงก็ได้เดินทางออกไปข้างนอกทางหญิงสาวที่อยู่ในตัวจะได้ถามมาว่าเจ้าจะไปไหนอย่างนั้นหรอหลังจากที่ข้าได้เป็นศิษย์หลักเต็มตัวแล้วข้าอยากจะกลับไปที่เมืองเก่าซานสักหน่อยนะแล้วเจ้าจะกลับไปที่เมืองนั้นทำไมกันล่ะข้ามีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องไปหาคำตอบสักหน่อยนะแล้วภาพก็จะตัดมาที่การทดสอบพรสวรรค์ของสำนักมังกรครามเหล่าศิษย์ในทั้งหลายได้เข้ามารวมตัวกันที่นี่หมดแล้วซึ่งทางอาจารย์ก็อยากให้ทุกคนนั้นมาทดสอบพรสวรรค์ของตัวเองว่าจะมีใครบ้างที่จะผ่านกฎเกณฑ์ในครั้งนี้ขอเพียงสอบผ่านพวกเจ้าก็สามารถเคลื่อนขั้นกลายเป็นศิษย์หลักได้เลยล่ะซึ่งผู้อาวุโสก็จะบอกให้ทุกคนนั้นเริ่มการทดสอบได้ซึ่งสู่เหมยก็ได้บอกกับชูเพิงมาว่านั่นคือแท่นหินวัดพรสวรรค์น่ะเพียงแค่เจ้าวางมือบนแผ่นหินหลังจากนั้นก็ค่อยถ่ายพลังลงไปในหินพรสวรรค์ของเจ้าก็จะปรากฏออกมาซึ่งคนแรกดูเหมือนจะมีพรสวรรค์ที่ต่ำต้อยซึ่งเขาก็คือทางชูเจินเขานั้นเหมือนจะไม่ผ่านการทดสอบในครั้งนี้ทุกคนนั้นถึงกับหัวเราะและคนต่อไปก็คือทางไปหลงและไปฮูทั้งคู่น่ะเหมือนจะมีพรสวรรค์และไม่ใช่น้อยแถมยังอยู่ระดับกลางอีกและต่อไปก็จะถึงเวลาของทางสู่เหมยแล้วนะซึ่งดูเหมือนว่าหากระดับสูงกว่านี้มันจะเกิดเป็นไฟสีแดงขึ้นมาสินะใช่เลยล่ะพี่สาวของข้าเคยบอกไว้ว่าสำนักมังกรครามตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้มีเพียง2 คนเท่านั้นที่ทำให้ไฟสีแดงเกิดขึ้นมาได้นะใครอย่างนั้นหรอหนึ่งในนั้นก็คือผู้นำศิษย์หลักคนปัจจุบันกงหลูยุ่นนะข้าไปก่อนนะและทางสู่เหมยก็ได้เริ่มทำการทดสอบพลังซึ่งเธอนั้นก็จะสามารถผ่านมาได้อย่างง่ายดายซึ่งก็ไม่ได้ผิดตามคาดเป็นถึงน้องของทางสู่โรเธอจะต้องผ่านได้อย่างแน่นอนซึ่งหลังจากที่เสร็จสิ้นการทดสอบพลังวิญญาณในครั้งนี้ทางอาจารย์จะได้บอกสิทุกคนน่ะไปเริ่มการทดสอบขั้นต่อไปได้แต่ทันใดนั้นทางชูเพิงน่ะก็ได้เข้ามาห้ามไว้ซะก่อนยังเหลือข้าอีกคนนึงชูเพิงเจ้าไม่ได้ถูกแนะนำให้กลายเป็นศิษย์หลักไปแล้วอย่างนั้นหรอชูเพิงได้ตอบไปว่าแต่ตามกฎแล้วไม่ได้ห้ามศิษย์คนไหนทดสอบพลังนี่ซึ่งเหล่าศิษย์อื่นๆก็ได้รีบพูดบัฟขึ้นมาว่าใช่แล้วล่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วลองเปิดหูเปิดตาให้พวกเราดูหน่อยสิเป็นถึงขั้นโดนแนะนำมาโดยตรงในที่ข้าอยากลองดูว่าเจ้าจะมีฝีมือถึงระดับไหนชูเพิงจึงได้เริ่มเอามือไปสัมผัสสำนักมังกรครามทั้งอดีตถึงปัจจุบันมีแค่2 คนเท่านั้นที่ทำให้สีแดงปรากฏขึ้นมาได้หนึ่งในนั้นก็คือผู้นำศิษย์หลักตอนนี้กงหลู่ยุนหลังจากที่สิ้นคำพูดนี้ชูเฟิงก็ได้เริ่มทำการปล่อยพลังจิตวิญญาณออกไปแต่เหมือนจะไม่มีอะไรปรากฏตัวมาเลยล่ะทุกคนนั้นถึงกับหัวเราะชอบใจนี่ชูเพิงเจ้าไม่มีพรสวรรค์ชูเพิงเองก็เหมือนกันทำไมกันล่ะและหลังจากนั้นทางท่านอาจารย์ก็ได้บอกให้ศิษย์ทุกคนน่ะไปเริ่มประลองวัดความแข็งแกร่งได้แต่หลังจากที่ทุกคนได้หันไปนั้นเหมือนแท่งหินวัดพรสวรรค์นี้มันจะเปล่งแสงออกมาซึ่งมันจะเปล่งแสงเป็นสีน้ำเงินซึ่งเป็นแสงที่อยู่บนสุดของแท่งหินวัดพลังนี้ซึ่งมันจะไม่เคยมีใครทะลุได้ถึงขั้นนี้ทางเจ้าสำนักกับผู้อาวุโสชุดดำก็ได้มายืนมองอยู่เจ้าเด็กนั้นปลุกพลังในตำนานข้าจำได้ว่าผู้ใดที่มีความสามารถเหนือกว่าคนทั่วไปมากสุดก็เปิดได้เพียงแค่สีแดงเท่านั้นซึ่งดูเหมือนว่าจะยังไม่เคยมีใครเปิดได้ถึงขั้นนี้เลยแม้แต่ผู้อาวุโสเองก็ตามซึ่งทางเจ้าสำนักจึงได้พูดว่าชูเพิงคนนี้เป็นอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบเคียงได้แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ลานประลองซึ่งหลังจากทุกคนได้มารวมตัวกันที่นี่เรื่องที่ทางชูเพิงนั้นเขาไม่มีพรสวรรค์ก็ได้ถูกแพร่กระจายไปทั่วแล้วทุกคนได้ซุบซิบกันต่างๆนานาซึ่งก็มีในทางสู่เมยแล้วนะที่คอยปลอบใจทางชูเพิงอยู่นี่บางทีหินทดสอบอาจจะมีปัญหาก็ได้นะหรือไม่ก็เจ้า
มีพรสวรรค์และเป็นอัจฉริยะนะเลยทำให้หินนั้นมีอาจวัดพลังของเจ้าได้ชูเพิงจึงได้ตอบไปว่าและเจ้าเชื่อในสิ่งที่เจ้าพูดไหมล่ะและทันใดนั้นทางผู้นำศิษย์หลักกงหลู่ยุนก็ได้ปรากฏตัวออกมาซึ่งเขาจะเป็นผู้นำสอบในครั้งนี้เขาได้เดินมาทุกคนจึงได้รีบทำความเคารพพวกเจ้าคือคนที่มาทดสอบความสามารถบนลานประลองสำนักมังกรครามใช่ไหมข้าบอกไว้ก่อนทุกคนที่เป็นศิษย์สำนักมังกรครามที่ข้าจะต้องดูแลแต่ข้าอยากจะบอกพวกเจ้าไว้การเลื่อนขั้นมาเป็นศิษย์หลักนั้นมันแค่เริ่มต้นใหญ่กว่านั้นยังมีอยู่แล้วทางกงหลู่ยุนก็ได้สังเกตเห็นถึงอะไรบางอย่างที่อยู่บนเสื้อของทางสู่เหมยเขาจึงได้รีบเดินเข้าไปสู่เหมยนั้นก็ได้ทำท่าทีที่หวาดกลัวแล้วทางกงหลู่ยุนก็ได้หยิบตราได้บางอย่างติดอยู่บนปกเสื้อของทางสู่เหมยนี่มันอะไรน่ะซึ่งทำให้ทางชูเพิงนั้นเหมือนอยากจะตะบันหน้ามันไปเลยล่ะแล้วทางกงหลู่ยุนก็ได้ถามว่ามันคืออะไรมันคือตราพักอี้เมืองของข้าน่ะอี้เมืองอย่างนั้นเหรอไม่มีใครบอกเจ้าเรื่องไงกันในกลุ่มศิษย์หลักด้วยกันน่ะห้ามแบ่งพรรคพวกและในฐานะลูกศิษย์คนสำคัญสิ่งเดียวที่พวกเจ้าต้องมีนั่นก็คือความจงรักภักดีนั่นแหละคือสำนักมังกรครามซึ่งคำพูดนี้ทำเอาทางชูเฟิงนั้นกำหมัดและเขาก็ได้เดินออกไปและเจ้าที่เป็นศิษย์หลักคนสำคัญเหมือนกันล่ะเพราะเจ้าก็เลยอยากให้พวกเขาเคารพเจ้าสินะเจ้าจึงได้ทำอย่างนี้นะหรือนี่คือสิ่งที่เจ้าจงใจอยากจะบอกตั้งแต่แรกซึ่งคำพูดนี้ทำเอาทางกงหลู่ยุ่นนั้นไม่พอใจแล้วรีบจับทางชูเฟิงนั้นกดลงไปกับพื้นทุกคนนั้นถึงกับตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งทางหญิงสาวที่อยู่ในตัวของทางชูเฟิงน่ะก็ได้เตือนสติเอาไว้ว่าในตอนนี้นะเจ้ายังไม่ใช่คู่มือของเขาหรอกนะเจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่แล้วทางกงหลู่ยุนก็ได้พูดว่าตอนแรกข้ากับคนข้างชื่นชอบในตัวของเจ้านะถึงแม้ว่าเจ้าจะท้าทายอำนาจของเมืองส่วนหูอยู่หลายครั้งก็เถอะถึงแม้ว่าเจ้าจะเป็นศิษย์หลักและก็ตามและเจ้ายังทำลายตั้นเทียนของโจจือหยวนทางสู่เหมยที่เห็นว่าท่าทีไม่ดีเธอจึงได้รีบไปขอร้องทางกงหลู่ยุนได้โปรดเถอะข้าจะยุบพักทิ้งตอนนี้ได้โปรดปล่อยเขามาเถอะแต่กงหลู่ยุนนั้นก็ไม่สนใจอย่าหาว่าข้าสอนเจ้าเลยกันแต่เจ้าไม่มีทางรอดไปได้แล้วทางกงหลู่ยุนก็ได้ยกทางชูเพิงนั้นให้ลอยขึ้นมาจำมันไว้ให้ดีล่ะในหมู่ศิษย์หลักทั้งหมดมีผู้นำอยู่เพียงคนเดียวนั่นก็คือกงหลู่ยุนผู้นี้ซึ่งหลังจากนั้นชูเพิงเขาก็ได้ถมน้ำลายใส่ทางกงหลู่ยุนทุกคนนั้นถึงกับอึ้งตาค้างไปเลยล่ะซึ่งนี่ยิ่งทำให้กงหลู่ยุนนั้นโกรธจัดไปมากกว่าเดิมเขาได้เหวี่ยงทางชูเพิงนั้นให้ลอยละลิ้วออกไปทางหญิงสาวที่อยู่ในตัวของทางชูเพิงน่ะก็ได้เตือนสติซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลยนะในตอนนี้น่ะเจ้ายังไม่อาจเอาชนะมันไปได้หรอกนะแล้วเจ้าจะให้ข้าทนเห็นใบหน้าอันหยิ่งพยองของมันแบบนี้ต่อไปอย่างนั้นหรอข้าทนไม่ได้หรอกนะแล้วทางกงหลู่ยุ่นน่ะมันจึงได้ขี่เตียสังหารทางชูเพิงมันได้ปล่อยพลังและเข้าไปโจมตีทางชูเพิงแต่มังกรที่อยู่ในตัวของทางชูเพิงน่ะเขาก็ได้สำแดงฤทธิ์แล้วก็เข้ามารับมือกับทางกงหลู่ยุ่นเอาไว้ถึงแม้ว่าชูเพิงจะบาดเจ็บก็เถอะแต่ก็ทำให้กงหลู่ยุ่นนั้นถึงก็ลอยละลิ้วถอยไปได้แล้วชูเพิงก็ได้ลุกขึ้นมาอีกรอบสิทำเอากงหลู่ยุ่นนั้นกัดฟันแทบแตกอยากตายนักสิท่าดีแล้วทันใดนั้นทุกคนก็ได้อึ้งไปตามๆกันเพราะจู่ๆเจ้าสำนักก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและเข้ามาห้ามทางกงหลู่ยุ่นเอาไว้ท่านเจ้าสำนักกงหลู่ยุ่นในฐานะผู้นำศิษย์หลักของสำนักมังกรครามเหตุใดเจ้าคิดจะฆ่าศิษย์น้องอย่างเขาอย่างนั้นหรอข้าขอฟังเหตุผลจากเจ้าหน่อยสิชูเผิงอาศัยความแข็งแกร่งของตัวเองทำลายตันเทียนของศิษย์ในสำนักอย่างหลิวหมาและโจจื้อหยวนข้าจะเป็นผู้นำศิษย์เหตุใดถึงจะลงโทษเขาไม่ได้แล้วเจ้าสำนักก็ได้ตอบมาว่าโจจื้อหยวนและศิษย์อีกคนนึงมันทำอะไรเจ้าไม่รู้เลยอย่างนั้นหรอแม้ว่าชูเผิงจะไม่ทำร้ายตันเทียนพวกมันก็คงจะเป็นข้าที่เข้าไปจัดการพวกมันเองนั่นแหละข้าไม่มีวันปล่อยให้พวกมันรอดมาถึงตอนนี้ได้หรอกท่านเจ้าสำนักหมายความว่าท่านจะปกป้องมันอย่างนั้นหรอถ้าข้าไม่ปกป้องต้นกล้าที่ดีแล้วใครจะปกป้องกันเราเจ้าอย่างนั้นหรือต้นกล้าที่ดีอย่างนั้นหรอท่านคิดจะช่วยเขาจริงๆใช่ไหมในวันนี้เขาอาจจะอ่อนแอกว่าเจ้าแต่อีก10 ปีข้างหน้าน่ะเจ้าจะไม่อาจเก่งเท่าเขาได้หรอกนะทุกคนนั้นก็ได้แต่อึ้งและชูเพิงก็ได้พูดว่า10 ปีน่ะมันนานเกินไปปีเดียวก็พอแล้วล่ะทำเอาท่านเจ้าสำนักเองก็ถึงก็ตกใจเหมือนกันจะว่ายังไงนะในวันที่ข้าเข้าสำนักมังกรครามข้าก็สาบานไว้แล้วว่าข้าจะแข็งแกร่งให้ไวที่สุดใน1 ปีมันก็มากเกินพอแล้วล่ะทำเอาทางกงหลู่ยุนนั้นถึงก็ยิ้มชอบใจดีข้าจะให้เวลาเจ้าภายใน1 ปี1 ปีต่อ
ต่อจากนี้ตราบใดที่เจ้ารับมือข้าได้3กระบวนท่าข้าจะถือว่าเจ้าชนะแต่ชูเฟิงนั้นจะไม่เอาอันนี้หรอกนะไม่1 ปีต่อจากนี้ตัวเจ้าในฐานะผู้นำสิทธิ์หลักจะต้องหายไปจากโลกใบนี้ทุกคนนั้นยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่ซึ่งทางกงหลู่ยุนน่ะเหมือนเขาจะโดนหยามหน้าอย่างสุดๆเจ้ากล้าท้าข้าอย่างนั้นเหรอเจ้ากลัวหรือยังไงกันล่ะดีวันนี้ข้าและชูเฟิงจะทำสัญญาการประลองเป็นตายต่อจากนี้อีก1 ปีมาเจอกันที่นี่ถ้าเขาสามารถรับมือข้าได้ใน3กระบวนท่าข้ากงหลู่ยุนถึงตายก็ไม่ขอยอมข้าจะขุดหลุมฝังศพมันที่นี่แม้จะอ้อนวอนขอชีวิตข้าก็ไม่ยอมหรอกนะ1 ปีต่อจากนี้แล้วข้าจะฆ่าเจ้าสารอจนถึงตอนนั้นเถอะมันจะไม่มีใครช่วยเจ้าได้อีกต่อไปแล้วหลังจากที่กงหลู่ยุนได้เดินจากไปนั้นท่านเจ้าสำนักจึงได้ถามกระทั่งชูเฟิงมาว่าเจ้าแน่ใจแล้วอย่างนั้นหรอว่าจะใช้เวลาเพียงแค่1 ปีน่ะเจ้ารู้หรือไม่ว่ากงหลู่ยุนน่ะเขาอยู่ระดับการยุทธแล้วนะตอนนี้ชูเฟิงจะได้พูดด้วยว่าข้ารู้ซึ่งหลังจากนั้นท่านเจ้าสำนักจึงไม่อาจพูดอะไรต่อได้อีกเขาได้เดินออกไปพร้อมกับพูดว่างั้นเจ้าดูแลตัวเองด้วยนะแล้วผู้อาวุโสก็ได้จากไปซึ่งทางราชินีหรือทางหญิงสาวที่อยู่ในตัวทางชูเฟิงนั้นถึงกับพูดจาชมทางชูเฟิงมาเลยล่ะเยี่ยมมากชูเฟิงตอนนี้ราชินีคนนี้มองเจ้าดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วล่ะแล้วภาพก็ตัดมาที่ประตูสำนักมังกรครามซึ่งในตอนนี้นะชูเฟิงเขากำลังจะทำการกลับไปที่บ้านของเขาซึ่งเขามีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะถามกับท่านพ่อของเขาอยู่เกี่ยวกับเรื่องว่าตัวเขานั้นเป็นใครและมาจากไหนซึ่งโดยปกติแล้วท่านพ่อจะเลี่ยงไม่ยอมตอบแล้วก็ทำท่าทีที่โมโหใส่ตลอดแต่ในตอนที่ชูเฟิงได้อยู่ที่สุสานเทียนหวูนั้นแล้วได้เจอกับขอทานบ้านนั้นบางทีแล้วท่านพ่ออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างปิดบังเขาอยู่ก็จงได้แล้วทางสู่เหมยก็ได้รีบวิ่งเข้ามาหาทางชูเฟิงพร้อมกับพูดว่าอีก10 วันข้างหน้าเจ้าต้องมาที่เมืองจู้เช่นะและรีบกลับมาหาข้าอย่างด่วนเจ้าได้ยินข้าใช่ไหมชูเฟิงจะได้พูดว่าคงไม่ใช่ว่าเจ้าคิดจะซ่อนตัวข้าไว้ที่บ้านของเจ้าหรอกนะจะบ้าได้ไงข้าจะทำแบบนั้นไม่ทำไมกันล่ะอีก10 วันข้างหน้าเป็นวันเกิดของข้าต่างหากล่ะข้าแค่อยากเชิญเจ้ามาร่วมงานไม่ได้หรือไงกันล่ะแล้วเธอก็รีบวิ่งออกไปอย่าลืมนะอีก10 วันข้างหน้าน่ะรีบมาด้วยล่ะและชูเฟิงก็ได้ทำการควบม้ากลับไปที่บ้านของเขาที่เมืองเกาซานซึ่งหลังจากที่มาถึงเขาก็ได้รีบเข้าไปหาท่านพ่อของเขาแล้วก็ได้ถามถึงเรื่องของท่านพ่อท่านแม่ที่แท้จริงของทางชูเฟิงน่ะเป็นใครกันแน่หลังจากสิ้นคำพูดนี้ท่านพ่อก็ได้เริ่มเล่ารายละเอียดทุกอย่างให้ได้ฟังพร้อมกับเรื่องที่ทางชูเฟิงน่ะได้เจอขอทานในวันนั้นซึ่งมันมีปานรูปไฟอยู่ที่กลางหน้าผาสินะใช่เลยล่ะมันเกิดอะไรขึ้นกันอย่างนั้นเหรอท่านพ่อในเย็นวันนั้นฝนตกหนักมากชายขอทานมีปานไฟอยู่ที่หน้าผาเขาได้มาหาพ่อแล้วก็ถามถึงเจ้าแซ่ชูใช่หรือไม่ซึ่งข้าไม่เคยเห็นคนแบบเขามาก่อนหลังจากที่เขาฆ่าผู้คุ้มกันของข้าทั้งหมดเขาก็ได้ถามถึงว่าข้าแซ่ชูใช่หรือเปล่าและเขาก็ได้มอบเจ้ามาให้กับข้าแล้วก็บอกข้าว่าหลังจากนี้ไปให้ตั้งชื่อเจ้าว่าชูเฟิงแล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้กลายเป็นบ้าไปเลยและหลังจากนั้นข้าก็ไม่เคยพบเจอเขาอีกและจู่ๆทางท่านพ่อก็ได้ล้มลงและหมดสติชูเฟิงจึงได้รีบเปิดประตูออกไปดูข้างนอกแล้วก็ได้พบกับท่านผู้อาวุโสชุดดำที่มายืนรออยู่แล้วเจ้าเป็นใครกันแน่น่ะท่านผู้อาวุโสจึงได้เปิดผ้าคลุมออกแล้วก็บอกว่าข้าชื่อจูกัดหลิวยุนข้าเป็นผู้อาวุโสสำนักมังกรครามแล้วก็เป็นปรมาจารย์วิญญาณด้วยแล้วหลังจากนั้นก็ได้จบตอนที่5ตอนที่6เปิดมาดูเหมือนว่าทางผู้อาวุโสจูกัดหลิวนั้นเขาอยากจะรับทางชูเพิงนั้นให้เป็นลูกศิษย์ของเขาสายตรงชูเพิงนั้นถึงก็สงสัยว่าทำไมถึงจะต้องเป็นเขากันล่ะนั่นก็เพราะว่าเจ้ามีพรสวรรค์ในการบ่มเพาะที่สูงกว่าคนอื่นยังไงล่ะและยังมีพลังจิตที่แข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อนั่นหมายความว่าเจ้าคืออัจฉริยะอย่างนั้นหรอแต่การทดสอบวัดระดับพรสวรรค์น่ะข้าไม่มีพรสวรรค์นะข้ามีเหตุผลของข้าก็แล้วกันนะระดับการทดสอบพรสวรรค์ในตอนนั้นมันมีเพียงแค่ท่านเจ้าสำนักกับข้าเท่านั้นที่ดูออกว่าเจ้าน่ะมีพรสวรรค์คนอื่นน่ะดูไม่ออกหรอกเจ้าไม่ต้องกังวลไปหากข้าต้องการพลังของเจ้าจริงๆแล้วก็วันนั้นที่สุสานเทียนหวูนะข้าคงจะไม่ปล่อยเจ้าให้ทำแบบนั้นไปหรอกแถมยังให้เจ้าได้วิชาควบคุมอากาศไปอีกทั้งที่หากข้าคิดจะแย่งคงทำได้ตั้งนานแล้วงั้นหมายความว่าท่านกำลังทดสอบข้าอยู่งั้นหรือตอนนั้นน่ะข้าแค่อยากจะเห็นว่าพลังจิตของเจ้านั้นแข็งแกร่งเพียงใดแล้วมันก็ถือว่าคุ้มค่าข้า
จูกัดหลิวยุนจะมอบทุกอย่างให้กับเจ้าเป็นยังไงล่ะหากเจ้าอยากจะเป็นศิษย์ของข้าไหมวิชาที่ข้าเรียนรู้มาทั้งหมดในชีวิตข้าจะส่งมอบให้กับเจ้าทั้งหมดจะทำให้เจ้าแข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรและเป็นปรมาจารย์ที่ทุกคนต่างต้องการตัวซึ่งคำนี้เองทำให้ทางชูเพิงน่ะเริ่มทำการคำนับแต่ทางแม่สาวที่อยู่ในตัวของทางชูเพิงนั้นกลับตอบปฏิเสธเดี๋ยวก่อนสิห้ามเด็ดขาดเลยนะทำไมอย่างนั้นหรอซึ่งทางผู้อาวุโสจูกัดหลิวนั้นเขาก็จะสัมผัสได้ถึงความผันผวนทางจิตวิญญาณของทางชูเพิงน่ะดูเหมือนจะรุนแรงไปอย่างมากหากข้าคิดถูกจริงๆด้วยซึ่งทางแม่สาวที่อยู่ในตัวของทางชูเพิงก็ได้บอกว่าตาแก่นี่น่ะเป็นเพียงแค่ปรมาจารย์วิญญาณชุดขาวเท่านั้นนะเขามีคุณสมบัติอะไรเมื่อเป็นอาจารย์ของเจ้าล่ะซึ่งยิ่งทำให้ทางผู้อาวุโสจูกัดหลิวนั้นได้ก็สงสัยทำไมถึงได้ลังเลกันล่ะไม่จริงนะเขาคงไม่รู้ว่าข้าเป็นปรมาจารย์ชุดขาวหรอกนะซึ่งชูเพิงก็ได้ถามแม่นางไปว่าแล้วจะให้ข้าทำไงล่ะข้าคำนับเขาไปแล้วนะเจ้าใจข้าและอายตรงนี้อย่างนั้นหรอซึ่งทางผู้อาวุโสจูกัดหลิวนั้นเขาก็ยิ่งสงสัยว่าทางชูเพิงนะรู้เรื่องนี้ได้ยังไงหรือเขามาจากเขาเบื้องบนอย่างนั้นหรอเขาถึงมีคุณสมบัติที่จะรู้เรื่องพวกนี้ได้จริงด้วยเด็กคนนี้ดูภูมิฐานมากเขาเป็นเหยี่ยวเวลาล่ากระต่ายเพราะฉะนั้นคงจะต้องเอาเหยื่อมาล่อให้กับเขาสักหน่อยแล้วล่ะมั้งซึ่งทางชูเพิงแกได้ถามแม่นางไปว่าและข้าควรจะโค้งคำนับเขาหรือไม่ล่ะตอนนี้ข้าควรจะทำยังไงดีและเจ้าจะไปคำนับเขาทำไมกันล่ะหาเหตุผลแล้วก็บอกล่าเขาไปสิแต่ทันใดนั้นทางหญิงสาวที่อยู่ในตัวของทางชูเพิงน่ะก็ได้รีบห้ามเอาไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรกันอีกเล่านั่นมันวิชามนต์เสน่ห์วิชามนต์เสน่ห์คืออะไรอย่างนั้นหรอเจ้านี่ไม่โง่จริงเลยนะรีบคุกเข่าแล้วก็โค้งคำนับซะชูเพิงจึงได้รีบทำอย่างไวทำเอาผู้อาวุโสจูกัดหลิวนั้นถึงก็อึ้งไปเลยไอ้หมอนี่อะไรของมันกันเนี่ยและชูเพิงก็ได้ทำการยื้อยุดฉุดกระชากเด็กคนนี้เขามีความรู้อยู่มากจริงๆแต่ทางผู้อาวุโสจูกัดหลิวนั้นก็ไม่ยอมปล่อยคัมภีร์นี้ไปหรอกนะพร้อมก็บอกว่ามนต์เสน่ห์อันนี้คือของรางวัลและบททดสอบสำหรับเจ้าหากภายใน1 เดือนเจ้ายังไม่สามารถฝึกวิชามนต์เสน่ห์นี้ได้ไม่ใช่แค่ข้าจะไล่เจ้าออกจากสำนักแต่ข้าจำเป็นจะต้องตามปิดปากเจ้าด้วยเพราะเจ้าล่วงรู้ความลับของปรมาจารย์วิญญาณอย่างข้าซึ่งชูเพิงนั้นถึงกับตกใจและรีบปล่อยมืออย่างด่วนแค่เดินเดียวอย่างนั้นหรอแต่ทางแม่นางที่อยู่ในตัวชูเพิงน่ะกลับบอกว่าให้รีบตอบรับและทำสัญญาซะหลังจากที่เจ้าฝึกวิชานี้สำเร็จเจ้าก็สามารถเข้ามาเล่นกับข้าเมื่อไหร่ก็ได้นะแต่เวลาเพียงแค่เดือนเดียวเองนะข้าจะทำสำเร็จได้จริงงั้นหรอซึ่งทางผู้อาวุโสจูกัดหลิวน่ะเหมือนเขาจะมีแผนอะไรบางอย่างอยู่เพราะวิชานี้น่ะเขามั่นใจไปอย่างมากหากไม่ได้รับคำแนะนำจากเขามันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรกับเจ้าเลย1 ปีต่อจากนี้แต่ทางแม่นางที่อยู่ในตัวของทางชูเพิงนั้นกลับบอกว่าไม่ต้องคิดอะไรเจ้าไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นเจ้ารีบตอบรับมันอย่างไวผู้อาวุโสจูกัดหลิวนั้นก็ยังจะหัวเราะอยู่ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าหลังจากนี้นะเจ้าจะทำยังไงแต่การกระทำของชูเพิงนั้นยิ่งทำให้ผู้อาวุโสท่านนี้นะตกใจไปมากกว่าเดิมเขาจึงได้แก้เขินแล้วเอามือไปจับเคราพร้อมกับพูดว่าดีสมแล้วล่ะนะที่เป็นต้นกล้าที่ข้าเลือกหลังจากนี้จงจำไว้1 เดือนข้าจะรอฟังข่าวดีจากเจ้านะแล้วผู้อาวุโสท่านนี้ก็ได้ทำการจากไปและหลังจากนั้นทางชูเพิงนะเขาก็ได้เดินมาบอกลาพ่อของเขาไม่ว่าตัวข้าจะมาจากไหนและเป็นใครที่นี่ก็คือบ้านของข้าและท่านก็ยังคงเป็นท่านพ่อของข้าเสมอและเขาก็เริ่มทำการเดินจากไปหลังจากนั้นชูเพิงก็ได้เข้ามาที่โลกแห่งจิตวิญญาณซึ่งเขาสงสัยเหมือนกันว่าที่นี่นะคือที่ไหนกันแน่แล้วก็ยังได้พบกับไข่ปริศนานั้นด้วยซึ่งชูเพิงก็ได้ถามว่าเจ้าน่ะเป็นตัวอะไรกันแน่ทำไมถึงได้มาอยู่ในโลกแห่งจิตวิญญาณของข้ากันล่ะและเจ้าล่ะคิดว่าข้าคืออะไรกันล่ะข้าคือราชินีตัวน้อยยังไงล่ะพอข้าลืมตาขึ้นมาก็อยู่ในที่ที่น่ารังเกียจอันนี้ซะแล้วจะออกไปไหนก็ออกไม่ได้เจ้านะรีบปล่อยข้าจากที่นี่เถอะซึ่งชูเพิงก็ยังสงสัยว่าใครกันนะที่ทำเรื่องแบบนี้กับเจ้าและขังเจ้าไว้อยู่ในโลกวิญญาณของข้าซึ่งมันก็แน่อยู่แล้วมันก็คือพ่อกับแม่ของเจ้ายังไงล่ะที่เป็นคนทำเดี๋ยวก่อนสิเจ้ารู้จักพ่อกับแม่ของข้าด้วยอย่างนั้นหรอมันก็ต้องรู้จักอยู่แล้วกล้าดียังไงถึงเอาข้ามาทิ้งไว้ในที่แบบนี้หลังจากที่ข้าออกไปได้ข้าจะจับพวกเขากินได้หมดเลยล่ะซึ่งชูเพิงที่ได้ฟังอย่างนั้นเขาก็ไม่มีทางยอมปล่อยแม่นางให้ออกมาได้หรอกนะใครจะไปปล่อยเจ้าออกไปล่ะแล้วจะทำยังไงล่ะถ้าพลังของเจ้าเพิ่มขึ้นซึ่งทางแม่นางก็ได้พูดมาว่าเจ้าน่ะเพียงแค่รู้จักข้าได้ไม่นานเท่านั้นแต่ข้าน่ะรู้จักเจ้ามาตลอด15 ปีที่ผ่านมาเลยนะตั้งแต่แรกที่เห็นเจ้าร้องไห้เห็นเจ้าถูกพี่น้องทุบตีและยังเห็นเจ้าถูกคนนอกรังแกอยู่บ่อยครั้งชูเพิงจะได้รีบทำการบอกว่าเธอน่ะหยุดก่อนพอได้แล้วล่ะไม่ต้องพูดอะไรไปมากกว่านี้แต่ทางแม่นางก็กลับตอบไปว่าข้ารอเจ้าอยู่ที่นี่มาเสมอรอจนกว่าเจ้าจะมาหา
ข้ารอเจ้ามาตลอดถึง15 ปีเลยนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกว่าที่จะหาวิธีที่จะพาเจ้ามาที่นี่ได้นะถ้าเจ้าไม่ปล่อยข้าออกไปแถมยังสงสัยว่ามันจะไม่ดีต่อตัวเจ้าอีกชูเพิงเจ้ามันช่างโหดร้ายและไร้ปราณีซะเหลือเกินซึ่งแม่นางก็ได้ร้องไห้มาอย่างใหญ่ซึ่งชูเพิงก็ได้รีบแอบมองข้างในนะแล้วเขาก็ได้พบว่าจริงๆแล้วเธอคือผู้หญิงอย่างนั้นหรอซึ่งเขานั้นคิดว่าไอตัวที่อยู่ในไข่น่ะคงจะไม่ใช่มนุษย์อย่างแน่นอนแต่หลังจากที่เห็นแม่นางว่าเป็นผู้หญิงชูเพิงจิรีบอกว่าอย่าร้องไห้สิเจ้าไม่ต้องมายุ่งกับข้าหรอกไอคนสารเลวชูเพิงเองก็ไม่รู้จะทำยังไงดีแหละตอนนี้เขาได้แต่ขอร้องอ้อนวอนแล้วทันใดนั้นเขาก็ได้เผลอเอามือไปสัมผัสที่ไข่แล้วเขาก็กลับไม่สามารถดึงมือของตัวเองออกมาได้ซึ่งแม่นางที่อยู่ด้านในน่ะจึงได้รีบลุกขึ้นแล้วเอามือมาสัมผัสที่ทางชูเพิงดูเหมือนว่านี่น่ะจะเป็นเดือนที่เธอวางแผนเอาไว้ทั้งหมดชูเพิงได้จะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่น่ะแล้วทันใดนั้นไข่ใบนี้ก็ได้เริ่มทำการแตกออกแล้วหลังจากที่มันระเบิดออกมานั้นข้างในก็คือทางหญิงสาวสุดน่ารักโลลิตัวน้อยคนหนึ่งชูเพิงนั้นก็ได้แต่อึ้งแถมเธอยังบอกว่าสุดท้ายแล้วไอ้พวกตัวผู้มันก็หลอกง่ายเหมือนกันหมดสินะเรามาคุยกันหน่อยไหมซึ่งเธอก็ได้ทำหน้าตาแอบแบ๊วน่ารักใส่ทางชูเพิงแหละนะเพราะเธอน่ะตลอด15 ปีมานี้ไม่เคยได้คุยกับใครเลยเนี่ยสิแต่ชูเพิงน่ะเขาจะงอนอย่างสุดๆเธอจึงได้ทำการอ้อนวอนอย่างสุดชีวิตมาคุยกับข้าหน่อยเถอะนะข้าเพิ่งถูกปล่อยออกมาเองนะข้าจะเป็นเด็กดีน่ารักสำหรับเจ้าเลยล่ะเพราะฉะนั้นคุยกับข้าก่อนได้ไหมล่ะเอาเถอะนะชูเพิงซึ่งชูเพิงก็ได้ถามไปว่าแล้วเจ้ารู้วิธีทำลายกรงนกนั้นได้อย่างไรล่ะข้าเป็นราชินีนะแถมยังอยู่ที่นี่มามากกว่า15 ปีอีกและแม่ของเจ้าก็เป็นปรมาจารย์ระดับสูงทำไมข้าถึงจะไม่รู้ล่ะว่าตราประทับนี้มันคืออะไรแล้ววิธีทำลายมันน่ะแต่ว่าหลังจากนี้ต่อไปข้าก็ไม่ต้องถูกขังอยู่ในที่นี้อีกต่อไปแล้วเป็นเพราะฝีมือของเจ้าเลยล่ะแต่ไม่ต้องห่วงหรอกด้วยความเมตตาของเจ้าข้าจะตอบแทนบุญคุณอย่างแน่นอนและเธอก็ได้เริ่มเปิดใช้พลังอะไรบางอย่างแล้วก็ได้ปล่อยเข้าไปในตัวของนางชูเพิงสิ่งนี้นะดูเหมือนจะเป็นพลังของวิชามนต์เสน่ห์มันจะช่วยให้พลังในตัวหลอมรวมเข้ากับพลังปีศาจสิ่งนี้ถ้าจะให้เทียบกับผู้โสจูกัดหลิวถือว่าทางชูเพิงนะเหนือกว่าเขาเป็นอย่างมากหมายความว่ายังไงกันอย่างนั้นหรอปรามาจารย์ในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นจะต้องบรรลุพลังทั้งรุกทั้งรับให้ได้ซะก่อนรับคือการป้องกันรุกคือการโจมตีนะมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกเบื้องบนเหนือจากนี้นะแต่องค์หญิงราชินีคนนี้เป็นสมบัติล้ำค่าสำหรับเจ้าและสิ่งที่ข้ามอบให้เจ้าไปนั้นมันเพียงแค่เริ่มต้นโลกจิตวิญญาณน่ะปรมาจารย์วิญญาณระดับ2เทียบกับเจ้าไม่ติดหรอกนะจิตวิญญาณอย่างนั้นหรอเขาแข็งแกร่งมากไหมล่ะยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เจ้ามีพลังจิตวิญญาณอยู่แต่หากเจ้ามีพลังวิญญาณของโลกอยู่ด้วยข้าก็พร้อมจะชี้แนะเจ้านะและเจ้าจะครอบครองพลังวิญญาณทั้งสองได้เจ้าก็สามารถเลื่อนขั้นไปอยู่ระดับแก่นแท้ได้เลยล่ะอย่างนี้เองหรอคงจะดีนะถ้าข้ามีพลังจิตวิญญาณของโลกนี้นะแต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องบังเอิญซะเหลือเกินเพราะทางชูเพิงน่ะเขามีทั้ง2 อย่างอยู่ในตัวตั้งแต่แรกแล้วด้วยชูเพิงนั่นถึงกับตกใจ2 อย่างเลยอย่างนั้นหรออยู่ในตัวของข้าเนี่ยนะใช่แล้วล่ะแม้1 ใน 2มันจะอ่อนแออยู่ก็เถอะแต่ด้วยพลังจิตที่แข็งแกร่งของเจ้าแล้วมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะมันคงจะใกล้ตื่นขึ้นมาแล้วล่ะข้าคิดว่าทวีปชิงโจนี้คงจะได้ถูกมันทำลายอย่างแน่นอนซึ่งดูเหมือนว่าไอ้พลังจิตที่ว่านั้นมันจะแอบซ่อนอยู่ด้านหลังประตูที่อยู่ในจิตวิญญาณของทางชูเพิงนี่แหละส่วนอันที่2ที่แข็งแกร่งก็คือทางราชินีโลลิตัวน้อยนี่เองชูเพิงนั่นถึงกับตกใจเจ้าเป็นพลังวิญญาณอย่างนั้นหรอใช่แล้วล่ะถือว่าเจ้าโชคดีมากเลยนะแล้วข้าก็ยินดีที่จะทำสัญญากับเจ้าด้วยแล้วเธอก็ได้เริ่มเปิดใช้วิชาอะไรบางอย่างปรากฏเป็นวงเวทขนาดใหญ่ซึ่งก็เลยบอกให้ทางชูเพิงน่ะเข้ามาอยู่ในวงเวทนี้ซะแล้วข้าจะเริ่มทำพันธสัญญากับเจ้าถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ข้าสามารถช่วยเจ้าเอาชนะกงหลู่ยุ่นได้เลยนะแต่มีเงื่อนไขเดียวจงต้องบอกที่มาที่ไปของอสูรตัวนั้นที่อยู่ในตัวเจ้าให้กับข้าได้รู้ใช่แล้วล่ะเพราะอสูรทุกตัวมันมีต้นกำเนิดอยู่ข้าต้องการดูดซับแก่นพลังของมันซึ่งทางชูเพิงนั้นดูเหมือนจะไม่ยอมนะครับเพราะเจ้าต้องการจะฆ่ามันอย่างนั้นหรอข้าไม่ได้ทำอย่างนั้นสักหน่อยอีกอย่างหนึ่งเจ้าก็ไม่เป็นอะไรด้วยเอาเถอะรีบเข้ามาในวงเวทเถอะข้าในตอนนี้น่ะไม่ได้มีพลังที่จะยื้อไว้ได้นานหรอกนะและชูเพิงก็เลยตัดสินใจอยู่สักพักหลังจากที่เขาตัดสินใจได้นั้นเขาก็ได้เดินเข้าไปในวงเวทแล้วพันธสัญญาก็ได้เริ่มทำการเสร็จสิ้นเขาได้ฟื้นกลับมาณโลกแห่งความเป็น
จริงซึ่งตอนนี้นะทางชูเพิงเขาได้ทำพันธสัญญาวิญญาณกับทางแม่โลลิที่อยู่ในตัวแล้วแค่นี้ก็สำเร็จแล้วสินะแน่นอนอยู่แล้วล่ะตราบใดที่เจ้าอนุญาตข้าก็สามารถปกป้องเจ้าได้ด้วยนะและยังให้เจ้ายืมพลังได้อีกด้วยเหมือนกันขอบคุณมากเลยนะตันซึ่งทางชูเพิงนั้นจะเรียกน้องว่าตันแต่น้องนะโคตรจะไม่ชอบเลยล่ะข้าบอกให้เจ้าเรียกเข้าว่าราชินียังไงล่ะและหลังจากนั้น10 วันต่อมาภาพได้ตัดมาที่ทางตระกูลซูในตอนนี้ได้มีอีกหนึ่งตระกูลเขาได้มาทำความเคารพทางตระกูลซูแล้วเขาได้ทำความเคารพสิทธิพี่ซูโรและก็น้องซูเหมยด้วยซึ่งเขานะมีความชื่นชอบในตัวซูเหมยมาโดยตลอดวันนี้จึงอยากจะมาสู่ขอทางซูเหมยกับท่านพ่อของเธอนะแต่ท่านพ่อของเธอนั้นกลับไม่อนุญาตเจ้ากล้าดียังไงคิดจะมาขอลูกของข้าไม่ขออนุญาตซึ่งทางไอ้หมอนี่นะมันก็ได้พูดว่าให้หลานได้อธิบายหน่อยเถอะหลายปีมานี้ตระกูลซางกวนมิอาจเอาชนะทางตระกูลซูได้แต่ทางตระกูลซูเองก็เช่นกันทั้งสองตระกูลนะเก่งแย่งกันมานานโดยมิอาจมีใครเอาชนะได้เลยอีกไม่นานคือนั่นเป็นแบบนี้อยู่ทั้งสองตระกูลนะคงได้ล่มสลายไปแน่แต่ถ้าข้าได้แต่งงานกับทางซูเหมยและรับซูเหมยมาเป็นภรรยาละก็ทั้งสองตระกูลก็จะร่วมเป็นหนึ่งปัญหาทั้งหมดก็จะหายไปแล้วเมืองจูเช่ก็จะทำให้เมืองส่วนหวูมั่นคงขึ้นอีกด้วยเป็นตระกูลที่โดดเด่นที่สุดในอาณาจักรชิงโจเลยล่ะซึ่งทางซูโรก็ได้ถามไปว่าตระกูลที่อยู่จุดสูงสุดของอาณาจักรชิงโจคือตระกูลซูของข้าแล้วตระกูลสางกวนของเจ้ายังไงล่ะซึ่งทางไอหมอนี่ก็ได้ขู่ไปว่าแต่หากสองตระกูลเราไม่แต่งงานกันตระกูลสางกวนของข้าก็พร้อมจะไปเข้าร่วมกับเมืองส่วนหวูซึ่งทางไอเจ้าตระกูลซูนั้นถึงก็โกรธจัดเจ้ากล้าดียังไงนะกงเทียนผิงเจ้าเมืองส่วนหวูบอกข้ามาว่าหากข้าร่วมมือกำจัดตระกูลซูออกไปได้แล้วก็เขาจะยกระดับตระกูลของข้าและจะมอบเมืองซุซาคุให้ข้าไปปกครองแทนนะซึ่งทำให้เจ้าตระกูลซูนั้นถึงกับลังเลไปเลยล่ะว่าจะยังไงดีแต่ทันใดนั้นก็ได้มีใครบางคนปรากฏตัวขึ้นซึ่งนั้นนะก็คือทางฉูเพิงนั่นเองค้างคาวตัวหมิ่นอย่างเจ้าหรือคิดจะกินเนื้อหงส์ซึ่งไอ้หน้ารอนั้นที่ได้ฟังทางฉูเพิงสามหาวต่อเขาถึงกับโกรธจัดไอเด็กเรือขออยากตายอย่างนั้นหรือซึ่งฉูเพิงนั้นก็สามารถรับมือไอ้หน้ารอได้อย่างสบายไอ้หนูแกก็พอมีฝีมืออยู่บ้างนี่และทั้งคู่ก็ได้ประชันฝีหมัดกันซึ่งเหมือนทางฉูเพิงน่ะเขาจะแข็งแกร่งและทัดเทียมและไม่ใช่น้อยทำเอาท่านเจ้าตระกูลซูนั้นที่ก็สงสัยภูมิหลังของเจ้าเด็กคนนั้นมันคือใครกันอย่างนั้นหรือซูโร่ยังได้พูดเลยว่าเขามีชื่อว่าชูเพิงน่ะเป็นศิษย์หลักของสำนักมังกรครามและเขายังเป็นเพื่อนของทางเสี่ยวเหมยอีกด้วยชูเพิงอย่างนั้นเหรอหรือว่าไอคนที่ท้าสู้กับก้งหลู่ยุ่นคนนั้นน่ะใช่แล้วล่ะและในระหว่างนั้นเองชูเพิงแกได้ถูกอัดจนนอนกลิ้งไปเลยล่ะทางตันหรือแม่สาวโลลิที่อยู่ในตัวจึงได้บอกว่าถ้าอยากจะเอาหน้าโชว์สาวๆแล้วก็เจ้าต้องสู้ให้มันหนักแน่นกว่านี้นะจะยืมพลังของข้าหน่อยไหมล่ะแต่ชูเพิงนั้นก็ได้ขอปฏิเสธและทันใดนั้นเขาก็ได้เปิดใช้วิชาได้บางอย่างซึ่งนี่นะเหมือนจะเป็นพลังวิญญาณเขาได้ใช้พลังนี้ตั้งรับไปหน้ารอพร้อมกับสวนกลับมันไปซึ่งทำให้เขานั้นกลายเป็นผู้ชนะในที่สุดและหลังจากนั้นทางสู่เหมยเธอก็ไม่รอช้ารีบเข้ามากระโดดกอดทางชูเพิงเลยล่ะข้าคิดอยู่แล้วแหละว่าเจ้าจะต้องมาเจ้านะแข็งแกร่งจริงๆเลยนะชูเพิงซึ่งทางน้องดูลีตันนั้นก็ได้พูดมาว่าพวกสัตว์ตัวผู้เนี่ยแปลกประหลาดเหมือนกันหมดเลยหรือยังไงข้าเห็นว่าเจ้าเป็นคนที่หนักแน่นไม่ไหวติงแต่ทำไมพอเจอกับผู้หญิงแล้วก็เจ้าถึงไปไม่เป็นกันล่ะเจ้านะต้องลุกคืนบ้างนะเข้าใจไหมเราเป็นแค่เพื่อนกันเองนะเจ้าพูดอะไรของเจ้านาแต่นางน่ะมันไม่ได้คิดเหมือนกับเจ้านะสิแม้แต่คนตาบอดยังดูออกเลยว่าแม่นางท่านนี้แอบชอบเจ้าอยู่นะซึ่งดูเหมือนว่าในระหว่างที่ชูเพิงนั้นกำลังพูดคุยกับทั้งตันเขาก็ถึงกับมือขนาดในตอนนี้เขาได้ถูกเรียกเข้ามานั่งคุยกับทางหัวหน้าตระกูลซูอยู่ซึ่งทางหัวหน้าตระกูลซูนั้นเขาได้พูดถึงสุสานจักรพรรดิเขาอยากจะขอความร่วมมือกับทางชูเพิงแต่ชูเพิงนั้นถึงกับงงเพราะก่อนหน้านี้นะเขาไม่ได้ฟังอะไรเลยนะสิซึ่งทางเจ้าตระกูลซูก็ไม่ได้ว่าอะไรเอาเถอะที่ข้าพูดถึงน่ะคือวันนี้อย่างน้อยข้าต้องขอบคุณเจ้านะที่เจ้าช่วยตระกูลซูของข้าให้รอดพ้นจากปัญหามาได้ซึ่งทางชูเพิงก็ได้บอกไปว่าเรื่องนั้นน่ะไม่ต้องมาขอบคุณข้าหรอกว่าแต่ทำไมท่านถึงส่งพวกอาวุโสสู่โรกับสู่เหมยไปยังสำนักมังกรครามกันล่ะทั้งที่เป็นแค่สำนักอันดับ2เท่านั้นเรื่องนี้แหละช่วยบอกข้าหน่อยสิเข้าใจแล้วล่ะมันก็นานมาแล้วนะชิงซวนเทียนเป็นคนที่แข็งแกร่งอันดับ1ก่อนที่เขาจะตายเขาได้สร้างสุสานเอาไว้ซึ่งที่ตั้งของมันอยู่ที่สุสานทวีปชิงโจ
ทางเข้าของมันแบ่งออกเป็น4ที่นั่นก็คือมังกรครามชินหลงเสือขาวไปฮูแล้วก็ซุปซาคูแล้วก็ส่วนวูซึ่งทางเข้าที่ว่านั้นมันอยู่ในสำนักมังกรครามยังไงล่ะหลายปีมานี้เบาะแสที่ซูโร่ได้ค้นพบที่อยู่ของมันนั้นเหมือนจะอยู่ตรงหน้านี่เองมันเกี่ยวกับทางเสี่ยวเหมยข้าก็ไม่ฟันธงหรอกนะว่าทางเข้าสู่ศาลจักรพรรดิมังกรครามนั้นตั้งอยู่ที่ไหนนั่นก็เพราะเหตุนี้เนี่ยแหละนางถึงได้รู้ว่าเจ้าน่ะมีพลังจิตที่แข็งแกร่งหลานชายเจ้าคิดว่าไงล่ะเสี่ยวเหมยเป็นยังไงบ้างซึ่งทำมาทางฉู่เพิงนั้นซึ่งก็สำรับน้ำชามาเลยซึ่งทางสู่เหมยที่แอบฟังอยู่นั้นเธอก็ยิงแต่เขินหน้าแดงเข้าไปใหญ่ที่ท่านพ่อของเธอนั้นรีบพูดเข้าถึงประเด็นน่ะแล้วทางฉู่เพิงก็ถามมาว่าในตอนนี้เราคุยกันถึงสุสานของจักรพรรดิไม่ใช่อย่างนั้นหรอเหตุใดถึงได้โยงมาเรื่องนี้ล่ะซึ่งทางท่านเจ้าตระกูลซูนั้นก็ได้พูดมาว่าด้วยความแข็งแกร่งของเมืองซุซาคุของเราบวกกับพลังจิตที่แข็งแกร่งของเจ้าตราบใดที่เจ้าร่วมมือกันรอจนกว่าวันที่จะหาสุสานจักรพรรดิมังกรครามพบข้าสัญญาเลยล่ะข้าจะแบ่งสมบัติของเจ้าอย่างเท่าเทียมกันสมบัติที่เจ้าได้จากสุสานเทียนหวูแน่นอนเทียบไม่ได้อย่างแน่นอนและเพื่อเพิ่มระดับการบ่มเพาะพลังของเจ้าเรียกได้ว่าเจ้าน่ะมีแต่ได้กับได้เลยนะเจ้ายินดีที่จะมันกับสู่เหมยของข้าหรือเปล่าล่ะซึ่งทางตันเธอก็ได้บอกให้ทางฉู่เพิงน่ะตอบรับข้อเสนอนี้มาซะซึ่งนั่นน่ะสุสานจักรพรรดิเลยนะมันมีแต่สมบัติที่มีประโยชน์แก่ตัวเจ้าเรื่องนี้น่ะมีแต่ได้กับได้ซึ่งฉู่เพิงก็ได้พูดกับตันไปว่าหุบปากซะทำหมอสัญญาตระกูลที่ได้ยินนั้นถึงกับอึ้งเจ้าว่ายังไงนะท่านเจ้าเมืองท่านจะขายลูกสาวของท่านให้กับข้าอย่างนั้นหรอข้าฉู่เพิงไม่ใช่คนแบบนั้นนะขอตัวลาล่ะและฉู่เพิงก็ได้รีบเดินออกไปทำเอาน้องสู่เหมยนะที่ได้ฟังอยู่ทั้งหมดน้องนั้นถึงกับน้ำตาตกในแล้วก็ได้จบตอนที่6ตอนที่7เปิดมาภาพได้เปิดมาที่กงหลู่ยุนดูเหมือนว่ามันได้วางแผนสมคบคิดอะไรบางอย่างและภาพได้ตัดมาที่ทางฉู่เพิงในระหว่างที่เขากำลังออกเดินทางอยู่เขาก็ได้คุยกับทางน้องตันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าทางฉู่เพิงน่ะไม่ยอมตอบรับสิ่งที่ทางผู้อาวุโสนั้นได้ต่อรองนั่นมันสุสานจักรพรรดิเฉียวนะซึ่งฉู่เพิงก็ได้ตอบว่ามันไม่เหมือนกันหรอกเจ้าเป็นผู้ชายที่ไม่กล้ารับผิดชอบอะไรเลยจริงๆเลยนะฉู่เพิงและทันใดนั้นเขาก็ได้หยุดมาเพราะดูเหมือนจะมีใครบางคนเข้ามาขวางทางเอาไว้ซึ่งนั่นก็คือไอ้หน้าหล่อที่ทางฉู่เพิงเพิ่งอัดไปก่อนหน้านี้เขาได้พาท่านลุงของเขานั้นมาดักรอทางฉู่เพิงแล้วจากการเอาทางฉู่เพิงซะฉู่เพิงจึงได้ปากดีและพูดเลยว่าเจ้าสู้ข้าไม่ได้ถึงกับเรียกพ่อแม่มาสู้แทนเลยอย่างนั้นหรือนี่นะหรอสิ่งที่เจ้าพ่อจะทำได้น่ะไอเด็กเวนเจ้ามันปากดีไปแล้วข้าจะบอกเจ้าให้พวกเรา2ลุงหลานน่ะได้รับคำสั่งมาจากเมืองซวนหวูให้มาจัดการปลิดชีวิตเจ้าโดยเฉพาะเลยล่ะเมืองซวนหวูอย่างนั้นหรออย่างนี้นี่เองซึ่งทางท่านลุงขอให้ทั้งหน้าหล่อก็ได้พูดว่าคนที่กำลังจะตายนะพูดจาได้สาระไปมันก็เท่านั้นแหละและเขาก็ได้เริ่มเปิดใช้วิชาซึ่งทางตันนั้นก็ได้บอกว่าระวังด้วยไอ้แกนี่นะเหมือนจะเล่นด้วยยากนะฉู่เพิงยังได้พูดว่าก็แค่ไอ้ระดับแก่นแท้วิญญาณขั้นแรกของแค่นี้สบายอยู่แล้วแต่ดูเหมือนว่าหลังจากที่ทั้งคู่ได้ปะทะฝีหมัดกันนั้นเหมือนในแกนี่นะมันจะไม่ใช่พลังแก่นแท้ขั้นแรกแต่เขาอยู่ระดับแก่นแท้วิญญาณขั้นที่5ฉู่เพิงนั้นถึงก็ตกใจและถูกตาแกนั้นอาจจนตกแม่น้ำไปซึ่งฉู่เพิงนั้นเขาก็แทบจะควบคุมสติตัวเองไม่ได้และทางน้องตันนะก็ได้บอกว่าฉู่เพิงว่าเอาร่างของเจ้ามาให้ข้าควบคุมแทนซะแต่เหมือนไม่จะสายไปแล้วซึ่งทางลุงหลานนะก็ได้มายืนมองทางไอ้นารอจึงได้ถามไปว่าพวกเราต้องตามไปไหมล่ะถึงแม้ว่าเขาจะตายแต่ก็ไม่มีศพกลับไปมันจะไม่เป็นอะไรอย่างนั้นหรอทางลุงยังได้ตอบไปว่าเราก็แค่บอกกงหลู่ยุ่นไปว่าศพของฉู่เพิงนะมันไม่สวยเท่าไหร่จึงมีอาจเอากลับมาได้นะและพาก็ตัดมาได้ฉู่เพิงหลังจากได้ฉู่เพิงตกแม่น้ำมานั้นเขาก็ได้ถูกแม่น้ำพัดพามาตีอยู่ที่ถ้ำไหนสักแห่งหนึ่งหลังจากที่เขาตื่นขึ้นเขาถึงกับงงว่าเขาน่ะตายแล้วงั้นหรอแต่เหมือนจะไม่ใช่อย่างนั้นพอได้ทางตันน่ะคอยปกป้องเอาไว้อยู่จึงยังสามารถมีชีวิตรอดกลับมาได้เหมือนที่นี่จะเป็นถ้ำอะไรสักอย่างอีกด้วยหลังจากได้ฉู่เฟิงได้ฟื้นสติมาเขาก็ได้เดินสำรวจอะไรบางอย่างเพราะเหมือนว่าที่นี่น่ะจะมีคนเคยอาศัยอยู่ด้วยจะว่าไปแล้วตัวอักษรตรงนี้น่ะอาจจะเป็นค่ายกลป้องกันถ้ำก็เป็นได้แล้วหลังจากนั้นฉู่เฟิงก็ได้พบกับซากของสัตว์อสูรมากมายดูเหมือนว่ามันเพิ่งจะตายได้ไม่นานมานี้ซึ่งทางตันนั้นเหมือนจะชอบใจเลยล่ะมันถือว่าเป็นสวงสวรรค์ของทางราชินีอย่างเขาเลยล่ะซึ่งฉู่เฟิงนั้นเขาก็ได้คิด
ว่าเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่ฆ่ามันแถมคงอาจจะยังอยู่ในถ้ำนี้อีกด้วยทางน้องตันก็ได้บอกไปว่าและเจ้าจะไปสนใจอะไรล่ะว่ามันอยู่ที่ไหนตอนนี้นะรีบดูดซับพลังให้ราชินีอย่างข้าดูดเอาพลังแก่นแท้ของมันออกมาให้หมดจะดีกว่านะชูเพิงจะได้บอกว่าเจ้าเนี่ยมันเรื่องมากจริงเลยนะแต่เขาก็ยังคงทำให้อยู่ดีและหลังจากที่เขาได้ดูพลังแก่นแท้วิญญาณของสัตว์อสูรพวกนี้มาสักพักจู่ๆทางตันนะก็ได้สัมผัสถึงอะไรได้ทางชูเพิงจึงได้ยกเลิกการสูบพลังแล้วก็รีบไปแอบดูซะก่อนดูเหมือนว่ากำลังมีใครบางคนกำลังต่อสู้กับพยัคฆ์ตัวขาวตัวหนึ่งซึ่งเหมือนกับว่าทางตันนะเธอจะรู้จักพยัคฆ์ตัวนี้เป็นอย่างดีซึ่งทั้งคู่นั้นจะต่อสู้กันอย่างดุเดือดซึ่งดูเหมือนว่าแม่สาวชุดดำที่ต่อสู้กับทางพยัคฆ์ตัวนี้เธอจะเป็นถึงปรมาจารย์วิญญาณแถมยังมีชื่อว่าจื่อหลิงซึ่งเธอน่ะเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งและไม่ใช่น้อยและหลังจากได้ต่อสู้มาสักพักเหมือนเธอกำลังจะพลาดท่าแล้วนะแล้วกำลังจะถูกพยัคฆ์ตัวนี้น่ะขย้ำเขาให้แต่ทันใดนั้นชูเพิงเขาก็ได้เข้าไปช่วยไว้ซะก่อนเขาได้กางบาเรียม่านสีทองเอาปกป้องเอาไว้ซึ่งทางพยัคฆ์ที่เห็นน่ะมันถือกับพูดว่าไอเด็กนี่น่ะมันมาจากไหนกันล่ะไอเนี่ยชูเพิงนั้นถึงก็สงสัยเดี๋ยวก่อนนะพูดได้ด้วยอย่างนั้นหรอไร้สาระน่ะข้าคือทัศลับเทพพยัคฆ์ขาวเชียวนะเจ้าคิดว่าข้าเป็นตัวอะไรกันล่ะชูเพิงจะได้ทำตันไปว่าทัศลับคืออะไรอย่างนั้นหรอทัศลับเทพพยัคฆ์ขาวที่ว่ามาก็คือทัศน์ที่เกี่ยวกับชีวิตน่ะซึ่งมันแตกต่างจากวรยุทธ์อื่นๆในโลกใบนี้มนุษย์ไม่สามารถฝึกทักษะนี้ได้หรอกนะมันจะเชื่อฟังก็แค่นายของมันเท่านั้นแล้วหลังจากที่มันเลือกนายของมันได้แล้วการบ่มเพาะพลังของเจ้านายมันก็จะสูงขึ้นเป็นอย่างมากซึ่งทางพยัคฆ์ได้เดินมาพูดกับจื้อหลิงว่าสิ่งที่เราคุยกันไว้ก่อนหน้านี้นะถ้าหากเจ้าเอาชนะข้าได้ข้าจะยอมรับว่าเจ้าเป็นนายของข้าแต่ตอนนี้มีเด็กนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องข้าจึงมีอาจสามารถฆ่าเจ้าได้แล้วผลสรุปของเราละเจ้ายังไงชูเพิงนั้นถึงก็ลนลานไปเลยล่ะไม่ดีแน่ตอนนี้ตัวเขานั้นเหมือนจะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ยุ่งยากแล้วล่ะซึ่งทางพยัคฆ์ก็ได้พูดต่อมาอีกว่าเจ้าสามารถรับมือข้าได้นานขนาดนี้แล้วข้าประเมินเจ้าเอาไว้ดีมากแต่เจ้าหนูนี่สามารถรับการโจมตีของข้าได้คุณสมบัตินับว่าไม่เลวเลยล่ะงั้นเอาอย่างนี้กันแล้วกันทั้งสองคนน่ะสู้กันซะและคนที่ชนะข้าก็จะยอมรับว่าคนคนนั้นน่ะเป็นนายของข้าเอาแบบนี้ละเป็นไงแล้วพยัคฆ์ก็ได้หัวเราะชอบใจอย่างมากชูเพิงยังได้คิดว่าถึงแม้ตอนนี้แม่นางจะอ่อนแอแต่สำหรับทักษะลับแล้วทันใดที่เขาได้สบตากับทางจื่อหลิงเขากลับถูกมนต์สะกดอะไรบางอย่างทำให้ไม่สามารถขยับตัวได้เลยแม้แต่นี้ซึ่งทางตันก็ได้พูดว่าแย่แล้วล่ะกายาของแม่นางคือกายาสวรรค์กายาสวรรค์คืออะไรอย่างนั้นหรอมีโอกาสน้อยมากเลยล่ะที่จะรับครอบครองกายาสวรรค์นี้น่ะถือว่าเป็น1 ในล้านสำหรับแม่นางคนนี้แล้วถือว่าเกิดมาเพื่อเป็นปรมาจารย์แห่งการต่อสู้เพียงแค่ต้องการรอเวลาเท่านั้นเองซึ่งทางพยัคฆ์ที่เห็นทั้งคู่นั้นยังยืนนิ่งไม่ยอมต่อสู้สักทีมันจึงได้บอกให้ทั้งคู่น่ะรีบมือเข้าไวข้าทนไม่ไหวที่จะรอพวกเจ้าต่อสู้กันแล้วนะจะเป็นใครกันแน่ที่จะเป็นผู้โชคดีแต่ทันใดนั้นทางพยัคฆ์มันก็ถึงก็ตกใจเพราะแม่นางจื้อหลิงน่ะเธอได้ขอยอมแพ้เจ้าว่ายังไงนะก่อนหน้านี้ชายคนนี้ช่วยป้องกันการโจมตีของเจ้าให้กับข้าเพราะฉะนั้นข้าจะยกสิ่งนี้ให้กับเจ้าก็แล้วกันนะเพื่อเป็นการตอบแทนแหละนะทางพยัคฆ์ขาวนั้นถึงก็โกรธจัดเจ้าเรียกข้าว่าสิ่งนี้อย่างนั้นหรอคนอย่างข้าเนี่ยนะเฮ้ยหันมาคุยกับข้าก่อนสิก็แค่ทักษะลับเจ้าคิดว่าตัวเองมีดีอะไรขนาดนั้นเลยหรือชูเพิงจึงได้พูดว่ากายาสวรรค์ยิ่งพยองยิ่งนักซึ่งทางพยัคฆ์ที่โกรธจัดมันก็ได้บอกว่าชูเพิงนะรอมันสักเดียวอีกเดี๋ยวไม่นานเจ้าก็ได้พบกับทักษะลับอีก3 อันเจ้านะจะกลายเป็นผู้แข็งแกร่งแล้วแม่นางคนนั้นนะมันจะต้องเสียใจภายหลังอย่างแน่นอนชูเพิงจึงได้พูดว่าทักษะลับอีก3 อันอย่างนั้นหรอซึ่งตันก็ได้บอกมาว่าชูเพิงเจ้าน่ะโชคดีมากเลยนะหากข้าเดาไม่ผิดข้าจำได้ว่ามีมังกรครามเสือขาวสุสาคูแล้วก็ส่วนหูซึ่งที่ว่านั้นไอ้หมอนี่น่ะมันเป็น1 ใน 4ในนั้นซึ่งทั้ง4ตัวนั้นจะต้องมีทักษะลับประจำตัวอยู่อย่างแน่นอนชูเพิงนั้นถึงกับยิ้มออกมาแล้วทางพยัคฆ์ก็ได้บอกว่าชูเพิงน่ะคลายการป้องกันออกได้แล้วหลังจากได้ชูเพิงได้คลายการป้องกันนั้นทางพยัคฆ์ก็ได้เริ่มพิธีกรรมอะไรบางอย่างเขาได้เข้าไปรวมร่างกับทางชูเพิงแล้วก็ได้สอนวิชาลับพยัคฆ์ขาวสังหารให้กับทางชูเพิงซึ่งข้อตกลงก็คือขอเพียงแค่อย่าเอาวิชานี้ไปใช้ในทางที่น่ารังเกียจต่อให้ได้รับการบ่มเพาะของทางชูเพิงจะอ่อนแอแค่ไหนวิชานี้จะแสดงพลังที่แท้จริงออกไปได้แต่ถ้าหากทางชูเพิงน่ะไม่ทำตัวให้คุ้นชินกับทางพยัคฆ์ขาวตัวนี้พลังของทางพยัคฆ์ขาวก็มีอาจแสดงฤทธิ์ออกมาได้เต็มที่หลังจากที่ชูเพิงได้รับวิชาลับนี้มาได้เขาก็ได้ขอลองใช้ทักษะวิชาลับนี้ดูหน่อยกันแล้วกันซึ่งหลังจากนั้นชูเพิงก็ได้เริ่มใช้พลังโจมตีซึ่งมันจะมีพลังทำลายล้างอย่างมหาศาลเลยทีเดียวล่ะชูเพิงนั้นถึงกับดีใจไล่
กันพร้อมก็บอกให้ตันตันน่ะรีบมาดูเร็วพลังทำลายสุดยอดมากเลยล่ะตันตันจึงได้บอกมาว่าเส้นทางของการต่อสู้น่ะไม่มีที่สิ้นสุดหรอกนะแล้วเจ้าน่ะเจ้ายังไงดีล่ะจะไปที่เมืองซุซาคุเพื่อแก้แค้นเลยหรอแต่ชูเพิงน่ะมีหนี้ที่ต้องชำระอยู่เขาจะกลับไปที่สำนักมังกรครามก่อนแล้วหลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่สำนักมังกรครามชูเพิงได้เข้ามาหาทางกงหลู่ยุนพร้อมกับพูดว่าสิทธิพี่กงดูเหมือนจะติดใจนะนายน้อยผู้สูงส่งจากเมืองสวนหูสิทธิเอกสำนักมังกรครามที่จริงแล้วสมคบคิดกับตระกูลสร้างกวนจากเมืองจู่เช่เพื่อสังหารข้าทุกคนที่ได้ฟังอย่างนั้นถึงกับซุบซิบนินทาสิทธิพี่กงหลู่ยุนนี่มันเรื่องจริงงั้นหรอทำไมสิทธิพี่ถึงทำอย่างนั้นกันล่ะซึ่งสิทธิพี่กงหลู่ยุนก็ได้ถามทางชูเพิงมาว่าเจ้าต้องการอะไรกันแน่ในเมื่อเจ้าคิดว่า1 ปีมันนานเกินไปถ้าอย่างนั้นทำไมเราไม่เริ่มซะตอนนี้เลยล่ะทางกงหลู่ยุนนั้นถึงกับหัวเราะออกมาทุกคนได้ยินแล้วใช่ไหมข้ายังไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะแต่มันมากล้าท้าทายความตายด้วยตัวเองและชูเพิงก็ไม่รอช้ารีบบุกเข้าไปเสยคอทางสิทธิพี่พร้อมกับตบหน้าไปลายโป๊ะเลยล่ะทุกคนที่เห็นนั้นถึงกับหัวเราะมาเลยสิทธิพี่ทั้งอายทั้งเขินเป็นหนักๆข้าจะฆ่าเจ้าชูเพิงและเขาก็ได้กระบี่แล้วก็พุ่งไปด้วยความเร็วสูงแต่นั่นนะจะไม่เพียงพอสำหรับชูเพิงแล้วนะชูเพิงได้ทำการสกัดกั้นได้อย่างง่ายดายนี่มันพลังวิญญาณเป็นไปไม่ได้นะมันไม่มีทางเป็นไปได้หรอกนะแล้วชูเพิงก็ได้ทำการกดหัวทางสิทธิพี่กงหลู่ยุนให้นอนราบไปกับพื้นเป็นไงล่ะทำคนอื่นเอาไว้เยอะโดนเองเขาบ้างเป็นยังไงล่ะทุกคนนั้นถึงก็สงสัยเดี๋ยวก่อนนะชูเพิงมันแข็งแกร่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่หรือแท้ที่จริงแล้วมันเป็นปีศาจกันแน่นะและชูเพิงก็ได้ยกทางกงหลู่ยุนให้ลอยขึ้นมาพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าเจ้าทำตัวเองทั้งนั้นพร้อมกับกำลังที่จะทำลายตันเทียนของทางสิทธิพี่คนนี้แต่ทันใดนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งเข้ามาขัดขวางเอาไว้เขาได้พุ่งมาโจมตีด้วยความเร็วสูงถึงแม้ว่าชูเพิงจะสามารถหลบได้ก็เถอะแต่เขานะแทบจะเต็มกลืนเลยล่ะและทั้งคู่ก็ได้พุ่งเข้าหากันและปะทะกันอย่างหนักหน่วงแต่ดูเหมือนว่าชูเพิงนะจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบเขาได้ถูกซัดเข้ามากลางเวทีการต่อสู้ถึงแม้เขาจะไม่เป็นอะไรก็เถอะในครั้งแรกแต่ในครั้งที่2นี้ทางผู้โสชุดม่วงท่านนี้เขาได้ใช้ออร่าสีม่วงโจมตีใส่ทางชูเพิงซึ่งดูเหมือนว่าไอหมอนนี่นะมันจะอยู่ระดับแก่นแท้พลังขั้นที่9อีกด้วยทางตันจะได้บอกชูเพิงน่ะเจ้าไม่สามารถต่อสู้เขาได้หรอกนะปล่อยร่างกายของเจ้าให้ข้าคุมแทนเดี๋ยวนี้ชูเพิงจะได้รีบตอบรับแล้วเปลี่ยนให้ตันน่ะเข้ามาควบคุมพลังกายแต่ดูเหมือนว่าถึงแม้ว่าตันจะเข้ามาควบคุมทางชูเพิงก็เถอะแต่พลังของผู้โสท่านนี้น่ะเขาจะแข็งแกร่งเกินไปเขาที่เห็นว่าชูเพิงสามารถรับการโจมตีของเขาได้เขาจึงได้เพิ่มพลังโจมตีเป็น2 เท่าทำให้ชูเพิงนั้นถึงก็นอนแน่นิ่งไปเลยล่ะและภาพก็ตัดมาที่นายจิตวิญญาณของทางชูเพิงในตอนนี้น่ะทางน้องตันน่ะเธอจะได้หมดสภาพไปแล้วเพราะช่วยทางชูเพิงรับการโจมตีเมื่อครู่เอาไว้เจ้าโง่ข้าใช้พลังมากเกินไปน่ะข้าจะต้องขอนอนพักสักหน่อยแล้วล่ะนอนพักอย่างนั้นหรอแล้วนานแค่ไหนกันล่ะเจ้าเอาชนะเขาไม่ได้หรอกนะรีบหนีไปซะเถอะเร็วเข้าหนีไปแล้วทางตันน้องก็ได้สลายร่างแล้วกลับคืนเข้าไปอยู่ในไข่อีกครั้งแล้วภาพก็ตัดมาที่ด้านนอกทางตาแก่ชุดม่วงได้พูดขึ้นมาว่าข้าได้ยินมาว่าเจ้าเป็นแค่ขยะคนหนึ่งและเขาก็ได้คิดที่จะสังหารทางชูเพิงแต่ทางเจ้าสำนักมังกรครามก็ได้เข้ามาห้ามไว้ก่อนเห็นแก่หน้าสำนักมังกรครามของข้าอย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เลยปล่อยชูเพิงไปซะหลีซางชิงเจ้าคิดว่าข้าคือใครกันนะคิดว่าสำนักมังกรครามของเจ้าจะมีหน้าพอให้ข้าไว้ได้หรอแล้วผู้โสชุดดำก็ได้ปรากฏตัวขึ้นงั้นถ้าหากเป็นหน้าปรมาจารย์วิญญาณของข้าพอจะได้ไหมทุกคนนั้นถึงก็สงสัยทำไมท่านเจ้าสำนักกับท่านผู้โสจูกัดหลิวนะถึงไปเข้าข้างทางชูเพิงกันล่ะชูเพิงไม่เคยข้องเกี่ยวกับเรื่องในสำนักในเลยไม่ใช่อย่างนั้นหรอและทางผู้โสชุดม่วงก็ได้พูดว่าจูกัดหลิวยุนเจ้าเป็นแค่ผู้โสรับเชิญอย่าได้เข้ามาสอดกับเรื่องนี้อย่างนั้นหรอหากข้าจะช่วยลูกศิษย์ของข้าแล้วมันจะทำไมหรือลูกศิษย์อย่างนั้นหรอทุกคนนั้นก็ยิ่งแต่อึ้งเดี๋ยวก่อนนะท่านผู้โสจูกัดหลิวรับทางชูเพิงเป็นลูกศิษย์อย่างนั้นหรอก่อนหน้านี้เขาไม่เคยรับใครเป็นลูกศิษย์เลยนะและชูเพิงก็ได้ฟื้นขึ้นมาพร้อมกับหันไปมองที่จูกัดหลิวแล้วก็บอกว่าท่านอาจารย์ผู้โสชุดม่วงที่เห็นอย่างนั้นเขาจึงได้พูดว่าสัญญา1 ปียังคงอยู่เมื่อถึงตอนนั้นกงหลู่ยุนจะปลิดชีวิตเจ้าด้วยมือเอาเองและเขาก็ทำการวาร์ปจากไปแล้วผู้โสจูกัดหลิวนั้นจึงได้เข้ามาช่วยทั้งชูเพิงเอาไว้เขาได้พาชูเพิงนั้นกลับไปได้ที่คำนับพร้อมกับทำการรักษาให้กับชูเพิงหลังจากที่ทำการรักษาให้จนเสร็จเจ้าไม่เป็นอะไรแล้วล่ะชูเพิงจึงได้ถามอาจารย์ของเขาว่าอาจารย์ถ้ามีคำถามอยากจะถามท่านถ้าหากพลังจิตในโลกวิญ
วิญญาณได้รับบาดเจ็บจนถูกกักขังให้กลับไปหลับไหลมันจะอยู่สภาพนั้นนานแค่ไหนกันล่ะซึ่งทางอาจารย์ก็ได้ตอบไปว่ามันก็อยากที่จะพูดอยู่นะอย่างเร็วก็อาจจะ8-10 ปีแต่เจ้าคงไม่ได้ทำสัญญากับพลังจิตในโลกแห่งวิญญาณหรอกนะชูเพิงจึงได้ปฏิเสธไปว่าจะเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงล่ะเขานั้นได้โกหกท่านอาจารย์เอาไว้แล้วก็บอกไปว่าข้าแค่อยากรู้เท่านั้นเองทางผู้อาวุโสจูกัดหลิวจึงได้พูดว่าเรื่องที่เจ้าเสียใจมันไม่ได้เลวร้ายอย่างนั้นหรอกแล้วชูเพิงจึงได้ถามไปว่าจริงสิท่านอาจารย์แล้วชายที่สวมหน้ากากที่มาวันนี้เขาคือใครกันนะเจ้าไม่ต้องรู้หรอกเจ้าไม่สามารถไปยุ่งกับสถานะของเขาได้หรอกนะแล้วที่เขาพูดว่าสัญญา1 ปียังคงอยู่นั้นมันหมายความว่าเขามั่นใจเต็มร้อยเลยล่ะว่าเขาจะเอาชีวิตของเจ้าได้แล้วผู้อาวุโสนั้นก็ได้พูดว่าดูเหมือนว่าหลังจากนี้ข้าคงจะต้องหาคนสนับสนุนเจ้าแล้วล่ะผู้สนับสนุนคืออะไรอย่างนั้นหรอสำนักวิญญาณโลกแล้วก็ได้จบตอนที่7ตอนที่8เปิดมาภาพได้เปิดมาที่รถม้าคันหนึ่งซึ่งดูเหมือนว่าผู้อาวุโสชุดม่วงที่เคยเล่นงานทั้งชูเพิงเขาจะอยู่บนรถม้านี้ซึ่งเขากำลังอ่านจดหมายอะไรบางอย่างอยู่แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นว่าทางกงหลู่ยุนหลังจากได้พ่ายแพ้ให้กับทางชูเฟิงเขาก็ได้ถูกพาตัวมากับผู้อาวุโสท่านนี้ด้วยหลังจากที่เขาได้ฟื้นสติเขาก็ได้อยู่ในอาการที่หวาดกลัวอย่างหนักหลังจากที่ได้พ่ายแพ้ให้กับทางชูเฟิงซึ่งผู้อาวุโสท่านนี้ก็ได้ทำการเปิดหน้ากากออกซึ่งเขามีชื่อว่าลินหลันเขาเลยถามทางกงหลู่ยุนไปว่าเจ้าอยากจะแก้แค้นไหมศิษย์คนแรกของสำนักมังกรครามถูกทำให้อับอายแถมยังเกือบถูกสังหารต่อหน้าผู้คนมากมายข้าขอถามเจ้าหน่อยเจ้าอยากจะแก้แค้นหรือไม่ซึ่งทางกงหลู่ยุนเขาจะลังเลอยู่สักพักเพราะเขานั้นได้พ่ายแพ้ให้กับทางชูเพิงไปรอบหนึ่งแล้วซึ่งทางผู้โซลินหลันก็ได้พูดว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันก็เป็นเพราะเจ้าดูถูกทางชูเพิงนั้นมากเกินไปข้าจะขอถามเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายเจ้าอยากจะแก้แค้นหรือไม่กงหลู่ยุนยังได้ตอบไปว่าสิ่งที่ผู้โซบอกมานั้นข้าเองก็เข้าใจแต่ตอนนี้ข้ามีตามทันในสัตว์ประหลาดนั้นที่มันนำหน้าไปหลายก้าวแล้วแม้ว่าอยากจะล้างแค้นกับสิ่งที่มันทำกับข้าแต่มันคงไม่ทันแน่ใน1 ปีแต่ผู้อาวุโสนั้นก็ได้บอกว่าไม่มีปัญหาตราบใดที่เจ้าอยากจะแก้แค้น1 ปีต่อจากนี้ข้าจะรับประกันได้เลยว่าเจ้าจะไปถึงระดับแก่นแท้วิญญาณขั้นที่6ซึ่งผู้อาวุโสก็ได้โชว์พลังมหาศาลออกมากงหลู่ยุนที่เห็นนั้นถึงกับรีบโค้งคำนับผู้อาวุโสท่านนี้อย่างไววิธีการฝึกฝนน่ะหากเจ้าชัดเจนกับข้ามันมีวิธีฝึกอีกมากมายซึ่งกงหลู่ยุนก็ได้ถามชื่อผู้อาวุโสท่านนี้ไปข้าขอบังอาจถามชื่อของผู้อาวุโสจะได้หรือไม่หากข้าสามารถล้างแค้นได้เมืองส่วนหรูยินดีจะตอบแทนท่านด้วยทุกอย่างที่มีข้าชื่อลินหลันท่านคือรองผู้ตรวจการเจ้าตระกูลกิเลนซึ่งดูเหมือนว่าผู้อาวุโสท่านนี้จะรู้จักชิดเชื้อกับทางผู้อาวุโสของตระกูลกงหลู่ยุนอย่างดีแล้วภาพก็ตัดกลับมาที่ทางชูเฟิงในตอนนี้ทางผู้อาวุโสจูกัดหลิวได้เอานกอินทรีขนาดใหญ่มาโชว์ให้ทุกคนได้เห็นซึ่งนี่แหละจะเป็นพาหนะที่จะพาพวกเขาทั้งคู่ไปยังสำนักวิญญาณโลกท่านอาจารย์ท่านอยากจะให้ข้าขี่เจ้านี่ไปเมืองเจียงโจวจริงๆอย่างนั้นหรอใช่แล้วล่ะเจ้าถือว่าโชคดีมากนะเจ้าจะได้ขี่มันแต่เจ้านะยังไม่อาจขี่มันได้เองหรอกนะชูเฟิงจึงได้ถามมาว่าจริงสิอาจารย์สำนักวิญญาณโลกผลไม้โลกสำคัญกับท่านขนาดนั้นเลยหรอไร้สาระนะเมื่อคืนข้าก็บอกเจ้าไปแล้วไม่ใช่หรือไงเหรียญโมจะมาผลไม้โลกไม่เพียงแต่เพิ่มพลังเท่านั้นมันสามารถเพิ่มพลังมนต์เสน่ห์แล้วพลังจิตวิญญาณได้ด้วยซึ่งคนที่นั้นล้วนเป็นปรมาจารย์วิญญาณโลกที่ทำสัญญากับสัตว์วิญญาณโลกเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหามันได้ง่ายๆหรอกนะแบบนี้นี่เองครั้งหน้าเจ้าจะต้องพยายามให้ดีที่สุดล่ะข้าจะพาเจ้าไปเคลียร์หออาชูราและเอาผลไม้โลกมาให้ได้แล้วก็ตามหาปรมาจารย์วิญญาณระดับสูงแล้วมอบให้กับเขาขอให้เขานั้นสนับสนุนเจ้าในตอนนี้นี่คือวิธีที่ดีที่สุดที่จะสามารถช่วยเจ้าได้และทันใดนั้นซูเหมยก็ได้วิ่งเข้ามาหาทางชูเพิงเธอได้วิ่งมาด้วยท่าทีที่ตื่นตระหนกชูเฟิงยังได้ถามไปว่าเกิดอะไรขึ้นหรอดูเหมือนว่าสร้างกวนหยางไอคนที่เคยจะมาขอทางซูเหมยก่อนหน้านี้น่ะมันได้มาที่บ้านอีกครั้งแล้วบังคับให้ซูเหมยนะแต่งงานกับมันในอีก1 เดือนข้างหน้าน่ะซึ่งเธอก็ไม่อาจปฏิเสธได้พอพ่อน่ะได้ตกลงไปแล้วทางชูเพิงจึงได้ถามหาทางผู้อาวุโสซูโร่ล่ะอยู่ที่ไหนแล้วทำไมนางถึงไม่อยู่ปกป้องเจ้าพี่สาวข้าจะออกมาปกป้องข้าแต่ถูกท่านพ่อขังนางไว้ในบ้านน่ะพ่อของเจ้าอย่างนั้นหรือพ่อข้าทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้ทำได้เพียงแต่ตามน้ำไปเท่านั้นเหลือเวลาเพียงแค่30 วันที่พวกเขาจะมาที่บ้านและมาเอาตัวข้าไปน่ะซึ่งเธอก็จะร้องไห้อย่างหนักแต่ชูเฟิงนั้นก็ได้บอกว่าให้เธอกลับไปที่
เมืองจู้เช่ซะก่อนเดี๋ยวข้าจะตามไปหลังจาก1 เดือนให้หลังเจ้าเชื่อใจในตัวข้าไหมซึ่งทางซูเหมยนะแน่นอนอยู่แล้วว่าเธอนะเชื่อใจอยู่หลังจากนี้ข้าจะไปหาเจ้าที่เมืองจู้เช่แล้วการล้างแค้นจะเริ่มขึ้นเมื่อวันนั้นมาถึงข้าจะต้องเอาคืนที่พวกมันทำกับพวกเจ้าให้หมดแล้วทางชูเฟิงก็ได้เริ่มออกเดินทางซึ่งในระหว่างที่เขาเดินทางออกไปนั้นเหล่าผู้คนนั้นก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับทางเรื่องของทางชูเฟิงว่าเขาน่าเกรงขามเป็นอย่างมากซึ่งศิษย์หลายคนนั้นก็อยากจะขี่นกอินทรีตัวนี้บ้างเหมือนกันซึ่งพวกเขาก็ได้บอกกันว่าหากเจ้าอยากขี่แล้วก็เอาชนะทางกงหลู่ยุ่นได้สิอย่างกับทางชูเฟิงนะและผู้โสจูกัดหลิวก็จะรับเจ้าเป็นศิษย์เองล่ะซึ่งทางสู่เหมยนั้นก็ถึงกับตกใจรู้ผลแพ้ชนะแล้วอย่างนั้นหรอแล้วภาพก็ตัดมาที่ทางชูเฟิงในระหว่างที่เขากำลังนั่งนกอินทรีไปกับอาจารย์อยู่เขาเลยถามอาจารย์ของเขาว่าปรมาจารย์โลกแข็งแกร่งขนาดนั้นและทำไมพวกเขาไม่เข้าไปเอามันเองล่ะผลไม้ที่ว่านั่นน่ะดูเหมือนว่ามันจะมีข้อตกลงกันอยู่ว่าที่หอคอยอาชูราน่ะมีไว้สำหรับคนรุ่นใหม่เท่านั้นและปรมาจารย์วิญญาณรุ่นใหม่แถมอีกอย่างหนึ่งในหอคอยอาชูราน่ะมันอันตรายเกินไปด้วยเพราะงั้นก็ผ่านมาหลายร้อยปีแล้วที่ไม่เคยมีใครผ่านเข้าไปได้น่ะชูเฟิงนั้นถึงกับตกใจแล้วท่านจะให้ข้าเข้าไปเนี่ยนะแล้วภาพก็ตัดมาที่เมืองเจียชวนเฉิงทางปูโสก็ได้เปลี่ยนเสื้อคลุมของเขาเป็นสีขาวและหลังจากที่พวกเขาได้เข้าไปนั้นชูเฟิงนั้นถึงกับตกใจว่าทำไมถึงมีคนที่ใส่ผ้าคลุมสีขาวเหมือนกับอาจารย์เยอะแยะไปหมดเลยล่ะซึ่งนี่นะทั้งหมดจะเป็นปรมาจารย์ชุดขาวที่มีระดับปรมาจารย์ที่ต่ำที่สุดอย่างนั้นหรอใช่แล้วล่ะมันจะมีเสื้อคลุมสีขาวเสื้อคลุมสีเทาแล้วก็เสื้อคลุมสีน้ำเงินผู้คนที่ทำได้ก็น้อยลงไปเรื่อยๆเท่าที่ข้ารู้คนที่มีระดับเสื้อคลุมสีเทานั้นมีเพียงแค่2 คนในชิงโจน่ะส่วนเสื้อคลุมสีน้ำเงินนั้นในเมืองเจียโจนั้นมีแค่ไม่กี่คนที่จะอยู่ระดับนี้ได้น้อยมากเลยอย่างนั้นเหรออาจารย์ใช่แล้วล่ะข้าจึงไม่ได้คาดหวังให้เจ้าไปถึงระดับนั้นได้โดยเร็วแต่พรสวรรค์การบ่มเพาะของเจ้าน่ะทำให้เจ้าไปถึงระดับเสื้อคลุมขาวมันน่าจะไม่ใช่เรื่องยากอะไรตราบใดที่เจ้าเข้าสำนักวิญญาณโลกได้สำนักวิญญาณโลกจะเป็นผู้สนับสนุนเจ้าทันทีหลังจากนั้นในทวีปนี้ก็จะไม่มีใครกล้าแตะต้องเจ้าได้อีกแล้วภาพก็ตัดมาที่หน้าประตูการทดสอบหอคอยอาชูราทุกคนและศิษย์ทั้งหลายได้เข้ามาทำการทดสอบที่นี่อย่างมากมายล้นหลามซึ่งดูเหมือนว่าหอคอยนั้นมันจะเป็นเพียงแค่ลูกบอลอะไรสักอย่างทางอาจารย์จึงได้บอกชูเฟิงไปว่าอย่าดูถูกมันเชียวล่ะเห็นเป็นลูกบอลอย่างนี้มันมีทั้งหมด4 ขั้นแล้วแต่ละขั้นยากยิ่งกว่าที่ผ่านมามีแต่ความสามารถระดับสูงสุดเท่านั้นที่จะไปถึงชั้นสุดท้ายได้แล้วคนลงทะเบียนก็ได้ถามหาว่ามีใครอีกบ้างไหมที่จะลงทะเบียนในครั้งนี้นะทางอาจารย์จึงไม่รอช้ารีบวิ่งเข้าไปอย่างไวแต่ดูเหมือนว่าทางชูเฟิงน่ะเขาจะไม่ได้เป็นศิษย์ของสำนักวิญญาณโลกนะจึงมิอาจเข้าไปทำการทดสอบได้หรอกนะซึ่งทางผู้ลงทะเบียนก็ได้ถามชูเฟิงมาว่าเจ้านำมาจากไหนชูเฟิงจะได้บอกว่าข้าเป็นศิษย์สำนักมังกรครามจากชิงโจนะซึ่งหลังจากที่เขาได้พูดอย่างนั้นทางผู้ลงทะเบียนจึงได้รีบไล่ทางชูเฟิงไปอย่างด่วนชูเฟิงจะได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะซึ่งทางอาจารย์โจกัดหลิวนั้นเขาก็ลืมไปว่าคนที่จะเข้ารับการทดสอบได้นะมีเพียงแค่ศิษย์สำนักวิญญาณโลกเท่านั้นแต่เดี๋ยวทางอาจารย์จะลองทำอะไรดูก็แล้วกันและทางอาจารย์จึงได้ขอร้องในนามของจูกัดหลิวช่วยเห็นแก่หน้าบางๆของข้าหน่อยจะได้ไหมศิษย์ของข้าน่ะเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์เขายังถือว่าเป็นหัวหมู่ของคนรุ่นใหม่เลยก็ว่าได้นะแต่ทางผู้ลงทะเบียนนั้นจะไม่สนใจไอชุดขาวมิ้นน่ะออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะแถมยังได้ปาข้าวของใส่ทางอาจารย์อีกชูเฟิงนั้นก็ไม่ยอมเขาได้เตะโต๊ะแล้วเขาไปบีบคอผู้ลงทะเบียนคนนี้และแกมันอะไรกันวะอยากตายหรือยังไงแต่ทางอาจารย์ก็ได้เข้ามาห้ามทางชูเฟิงเอาไว้แล้วทันใดนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวออกมาเมืองเจียโจแห่งนี้เสื่อมโทรมลงจริงๆเลยนะไม่ใช่ว่าอะไรจะถูกใจเจ้าไปทุกอย่างหรอกนะเจ้าบอกว่าเจ้ามาจากไหนนะชิงโจอย่างนั้นเหรอสำนักมังกรครามสำนักขยะอะไรนะไม่เห็นจะเคยได้ยินซึ่งคำนี้ทำให้ชูเฟิงนึกถึงของขึ้นเขาได้เดินเข้าไปประจันหน้าแต่ชายชุดดำนะมันยังไม่เตรียมตัวมันได้เอามือมาแตะที่หน้าของทางชูเฟิงพร้อมกับพูดว่าเจ้าน้ำมันกระจอกถ้าจะเทียบกับข้าแล้วก็ข้าคงจะเป็นระดับเทพเจ้าเลยล่ะเข้าใจหรือเปล่าล่ะทุกคนก็ได้แต่หัวเราะทางชูเฟิงซึ่งชูเฟิงไม่รอช้ารีบทำการสั่งสอนมาอย่างด่วนเขาได้เตะก้านคอมันพร้อมกับเหยียบหัวไปเต็มๆทำให้มันอายต่อหน้าผู้คนมากมายสำหรับเจ้าเมื่อเทียบกับข้าเจ้าก็เป็นได้แค่ตัวเลือดเท่านั้นแหละเข้าใจไหมทุกคนนั้นถึงกับอึ้งไปเลยล่ะแล้วทางศิษย์สำนักชุดขาวคนนึงก็ได้พูดว่าเด็กนี่น่าสนใจจริงๆเลยนะแต่ก่อนที่ชูเฟิงจะเดินไปนั้นไอศิษย์พี่ชุดขาวก็เลยเดินมาเรียกเอาไว้รอก่อนสิ
ข้าสำนักวิญญาณโลกกูปอสหายชื่อชูเฟิงใช่ไหมเจ้าต้องการอะไรข้าเห็นว่าสหายชูเฟิงอยากจะเข้าไปทดสอบในหอคอยอาชูราข้าเลยอยากจะหาสิทธิ์เสื้อคลุมนั้นให้กับเจ้าเอางี้และทางสิทธิพี่ท่านนี้แกหันไปพูดกับชายอีกคนหนึ่งเจียงปู้ผานพวกเรามาสร้างกฎยกเว้นกันหน่อยไม่ล่ะข้าจะให้เขาเข้าไปทดสอบที่หอคอยอาชูราด้วยกันกับพวกเราเป็นไงซึ่งทางสิทธิพี่เจียปูผานนั้นก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรหลังจากนั้นชูเฟิงก็ได้รับสิทธิพิเศษให้เข้าไปทดสอบได้แถมสิทธิพี่กูปอนั้นยังบอกกับทางชูเฟิงไว้ว่าอย่าไปสนใจกับคนไร้ค่าแบบเจ้านี่เลยนะเราไปกันเถอะและชูเฟิงก็ได้ทำการบอกลาอาจารย์ระวังตัวด้วยล่ะแล้วหลังจากที่พวกเขาได้เดินเข้าไปนั้นก็เลยมีประตูมากมายผู้คนได้เดินแยกย้ายกันไปซึ่งทางสิทธิพี่กูปอนั้นก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับความแค้นของสำนักวิญญาณโลกแล้วก็ที่ไปที่มาของสำนักแห่งนี้ส่วนทางไอ้นาคีโกงชุดดำนั้นมันก็ยังคงแค้นที่ถูกทางชูเฟิงนั้นอัดต่อหน้าผู้คนมากมายแถมโยนเหยียบหน้าซ้ำเข้าไปอีกซึ่งทางสิทธิพี่กูปอก็ได้เล่าถึงความเป็นมาของทางหอคอยอาชูราซึ่งมีประมุขคนหนึ่งเคยเข้ามาทำการทดสอบที่นี่และเขาก็เกือบชนะแต่เขากลับโดนชายลึกลับคนหนึ่งทำร้ายเขาให้ว่ากันว่าชายผู้นั้นมีตาที่3ดวงสีแดงผมยาวและฟันขาวเรื่องหน้าตาน่ะเหรอราวกับสัตว์ประหลาดเลยล่ะมันแปลกมากเลยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแล้วไม่ปรากฏตัวออกมาให้ใครได้เห็นอีกและทางเข้าเมืองเจียเผ่านี้ถือเป็นเผ่าต้องห้ามเลยล่ะแล้วก็ไม่ให้เมืองเจียนั้นเข้ามายุ่งกับหอคอยอาชูราอีกแบบนี้นี่เองแต่ว่าหอคอยอาชูรานั้นยินดีต้อนรับผู้คนที่มีพรสวรรค์รุ่นใหม่และเขาก็ได้ชวนทางชูเฟิงนะให้เข้ามาร่วมมือกันสิชูเฟิงจะได้บอกว่างั้นรออาคาได้เป็นปรมาจารย์วิญญาณโลกชุดขาวก่อนแล้วค่อยว่ากันนะได้เดี๋ยวเราเจอกันนะซึ่งไอ้นาคิโกงนั้นเหมือนมันจะวางแผนอะไรบางอย่างอยู่มันได้รีบเดินตามทางชูเฟิงไปชูเฟิงก็ได้รีบเข้าประตูแล้วลอยเข้าไปในหอคอยนั้นแล้วหลังจากนั้นตัวเขาก็ได้มาอยู่ในน้ำซึ่งสิทธิ์มากมายก็ได้รีบทำการเข้าไปในหอคอยข้างหน้าซึ่งนั้นเหมือนจะเป็นทางเข้าสู่หอคอยอาชูราชั้นที่2ซึ่งผู้คนที่เข้าไปใกล้มันนั้นจะถูกคลื่นที่สามารถแช่แข็งผู้คนได้ซึ่งก็มีผู้คนตกรอบไปมากมายเลยล่ะชูเฟิงไม่รอช้ารีบทำการพุ่งตรงเข้าไปและเขาก็สามารถผ่านขั้นที่2นี่มาได้อย่างง่ายดายแต่ก็มีสิทธิ์มากมายนั้นร่วงลงมาอย่างมหาศาลเหมือนมีคนผ่านไปเพียงแค่หยิบมือเท่านั้นซึ่งดูเหมือนว่าทางสิทธิพี่กูปอกับทางสิทธิพี่ชุดดำเจียงปู่ผ่านนั้นจะเป็นตัวตึงของงานในครั้งนี้เลยล่ะและหลังจากที่ทางชูเฟิงได้ผ่านมาได้ต่อไปก็คือประตูทางเข้าของชั้นที่3ซึ่งที่นี่นะเหมือนจะอยู่ที่อวกาศเลยล่ะมีหินมากมายเหล่าผู้คนจึงได้รีบกระโดดและทำการเข้าใกล้หวังจะเข้าไปประตูชั้น3อย่างไวซึ่งชูเฟิงก็ได้มาเจอกับทางสิทธิพี่กูปอด้วยแล้วทันใดนั้นไอ้นาคิโกงชุดดำก็ได้ทำการพาพรรคพวกน่ะมาเล่นงานทางชูเฟิงแต่ชูเฟิงนั้นสามารถหลบมาได้และเขาก็ได้สวนจัดการกับมันจนมันนั้นเละเทะตุ้มเป๊ะไปเลยล่ะแถมมันก็ยังคงไม่เจียมตัวอีกหลังจากที่ชูเฟิงจัดการกับลูกน้องมันได้ไปจนเสร็จเขาก็ได้ทำการตบนานไปหลายหมัดเลยล่ะทำเอามันนั้นหน้าบิดบูบีแล้วก็ทำการส่งมันนั้นให้ออกไปจากการทดสอบนี้ยังเร็วไปที่จะมาท้าทายหอคอยอาชูรานะและชูเฟิงก็ได้ทำการรีบวิ่งเข้าประตูไปอย่างไวแล้วก็ได้จบตอนที่8ตอนที่9เปิดมานี่นะหรอทางขึ้นไปหอคอยอาชูราขั้นสุดท้ายน่ะดีงั้นเราไปดีกว่าและทางชูเฟิงก็ได้รีบมุ่งหน้าเข้าไปทางหอคอยอาชูราขั้นถัดไปเขาได้กางบาเรียออกและปัดป้องการโจมตีทั้งหมดหลังจากที่เขาเข้ามาได้สถานที่แห่งนี้น่ะมันเต็มไปด้วยลาวามากมายอยู่วันนี้เป็นบททดสอบขั้นต่อไปอย่างนั้นหรอและระหว่างนั้นเองชูเฟิงก็เห็นใครบางคนกำลังต่อสู้กันอยู่ซึ่งนั่นก็คือทางสิทธิพี่กูปอที่เคยช่วยทางชูเฟิงไว้ก่อนหน้านี้สิทธิพี่ชุดขาวส่วนสิทธิพี่คนหนึ่งก็คือเจียปูฟานซึ่งเป็นสิทธิพี่ชุดดำมันต้องการจะจบชีวิตทางสิทธิพี่กูปอซะเจ้าเป็นผู้นำสิทธิรุ่นใหญ่ของสำนักโลกวิญญาณเพื่ออนาคตของกลุ่มใครของพวกเราแล้วเจ้าจะต้องตายที่นี่เจียปูนั้นเจ้าจะทำอะไรของเจ้าน่ะแน่นอนว่าข้าจะบอกกับทุกคนโดยว่าเจ้าถึงแม้จะไม่แข็งแกร่งพอแต่มีจิตใจที่แน่วแน่และเจ้าก็เป็นเกียรติแก่สำนักวิญญาณโลกด้วยเจ้าถูกเผาตายในชั้นที่3แห่งหอคอยอาชูราเป็นยังไงล่ะนี่พอจะสร้างชื่อเสียงให้กับเจ้าบ้างได้เลยล่ะและทันใดนั้นทางเจียปูผ่านมันจึงได้คิดที่จะสังหารทางสิทธิพี่กูปอซาแต่ทางชูเฟิงนะก็ได้เข้ามาขัดขวางไว้ซะก่อนเจ้าเป็นใครนะ
ชูเฟิงอย่างนั้นเหรอชูเฟิงได้กระโดดมาแล้วก็พูดมาว่าในบรรดาพลนาดานที่ข้าเคยเจอมาทั้งหมดเจ้าติดเป็น1 ใน 3ของอันดับแรกเลยว่ะกล้าดียังไงมาพูดกับข้าเช่นนี้และทางเจียปูพานน่ะมันก็ได้เข้ามาเคลียร์จัดการกับทางชูเฟิงซะซึ่งทางสิทธิพี่กูป๋อก็ได้รีบบอกว่าชูเฟิงระวังดาบเหล็กเย็นของเขาด้วยนะมันอันตรายมากเลยล่ะมันต่างหากล่ะที่ต้องระวังข้าแล้วชูเฟิงก็ได้เรียกพยัคฆ์ออกมาเพื่อมาทำการรับมือกับสิทธิพี่ท่านนี้ซึ่งพยัคฆ์นี้ถือว่าแข็งแกร่งเลยล่ะสิทธิพี่เจียปูพานน่ะถึงกับตกใจไปเลยชูเฟิงได้พูดกับพยัคฆ์ของเขามาว่าทำลายมันให้ข้าทีและทันใดนั้นทางพยัคฆ์ขาวมันก็ได้เข้าไปขย้ำกระบี่ที่ภาคภูมิใจนักหนาของสิทธิพี่เจียปูพานทำเอากระบี่นั้นถึงกับแหลกสลายคาปากไปเลยล่ะสิทธิพี่นั้นถึงกับมือสั่นดิกดีไม่จริงเป็นไปไม่ได้เจ้าเป็นใครกันแน่แล้วทางชูเฟิงก็ไม่รอช้ารีบสั่งให้พยัคฆ์ของเขานะจัดการกับมันซะแต่ทันใดนั้นทางสิทธิพี่ก็ได้ขอห้ามไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนเจ้าฆ่าข้าไปแล้วตระกูลเจียของข้าจะมีวันปล่อยเจ้าไปแน่ชูเฟิงจึงได้ย้อนไปว่าถึงแม้ว่าเจียปูพานจะไม่แข็งแกร่งพอแต่ความกล้าหาญของเขานั้นนับไว้น่ายกย่องเป็นเกียรติแก่สำนักเขาตายในลาวาชั้นที่3แห่งหอคอยอาชูราเพราะงั้นมันจะเกี่ยวอะไรกับข้าล่ะกับการตายของเจ้าแต่ข้านะขี้เกียจเกินจะฆ่าเจ้าแล้วแถมเจ้าก็ไม่มีค่ามากพอให้ข้าต้องสังหารด้วยและทางชูเฟิงก็ได้สั่งให้พยัคฆ์นะป้าสิทธิพี่ท่านนี้ออกไปนอกหอคอยซะและหลังจากนั้นเขาก็ได้เข้ามาช่วยทางสิทธิพี่กูปอเราไปในชั้น4ด้วยกันเถอะแต่สิทธิพี่นะเขาจะไม่ไหวแล้วพลังวิญญาณของเขาก็หมดแล้วด้วยแถมอีกอย่างหนึ่งยังได้รับบาดเจ็บสาหัสคงจะไปต่อกับเจ้าไม่ไหวแล้วงั้นเหรองั้นสิทธิพี่ท่านรออยู่ตรงนี้เถอะเดี๋ยวข้าจะกลับมารับนะไม่เป็นไรหรอกชูเฟิงเจ้าไปเถอะไม่ต้องห่วงข้าทางนั้นคือทางเข้าไปหอคอยชั้นที่4ข้างในลาวานั่นน่ะแต่ว่าตลอด100 ปีที่ผ่านมายังไม่มีใครเคยขึ้นไปถึงชั้นที่4ได้เลยนะชูเฟิงที่เห็นอย่างนั้นน่ะจึงได้รีบกางบาเรียด้วยอักขระอะไรบางอย่างมาครอบคลุมตัวเองเอาไว้และเขาก็ได้ลอยขึ้นและเตรียมตัวมุ่งหน้าสู่หอคอยชั้นที่4ถามมอสิทธิพี่กูปอที่เห็นน่ะถึงก็ตกใจเลยชายคนนี้ซ่อนความลับเอาไว้มากมายเหลือเกินและหลังจากได้ชูเฟิงได้เข้าไปได้ในนั้นสิทธิพี่กูปอก็ยังได้พูดมาว่าบางทีแล้วชายคนนี้อาจจะเป็นปรมาจารย์โลกวิญญาณเลยก็ได้เพราะฉะนั้นหากเจ้าไม่ไหวแล้วก็รีบกลับมานะแล้วภาพก็ตัดไปที่ด้านนอกซึ่งในตอนนี้สิทธิพี่เจียปูพานน่ะก็ได้ถูกโยนออกมาด้านนอกแล้วทุกคนนั่นถึงกับอึ้งเพราะดูเหมือนว่า2 สำนักชุดขาวชุดดำน่ะจะแข่งกันอยู่ว่าศิษย์เอกของสำนักไหนจะออกมาคนแรกซึ่งนั่นจะถือเป็นฝ่ายที่แพ้ซึ่งนี่ก็การันตีได้เลยว่าศิษย์เอกสำนักชุดดำน่ะเขาเป็นฝ่ายที่แพ้เพราะเขาออกมาก่อนและหลังจากนั้นทางกูปอก็ได้ออกมาด้วยกูปอคราวนี้เจ้าทำเพื่อสำนักโลกวิญญาณได้ดีมากเลยล่ะเพียงเท่านี้ก็พอแล้วล่ะและหลังจากที่ทุกคนออกมานั้นทางอาจารย์ชุดขาวจึงได้บอกว่าในเมื่อทุกคนออกมาครบกันแล้วเพราะฉะนั้นเรามาแจกเสื้อคลุมขาวกันเถอะแต่ทางศิษย์พี่กูปออะไรก็ได้ห้ามไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนสิยังมีอยู่อีกคนนึงยังมีใครเองงั้นหรอสำนักของเราน่าจะหมดกันแล้วนี่เขาคือคนนอกนะชื่อว่าชูเฟิงอะไรนะตอนนี้ชูเฟิงเขาได้เข้าไปยังชั้นสุดท้ายของหอคอยอาชูราแล้วด้วยไม่จริงนะหอคอยนั่นตลอด100 ปีไม่เคยมีใครเข้าไปได้เลยนะแล้วภาพก็ตัดไปที่ทางชูเฟิงหลังจากที่เขาเข้ามานั้นที่นี่เหมือนเขากำลังลอยอยู่บนท้องฟ้าอยู่แถมเขายังได้เห็นผลไม้วิญญาณโลกอีกด้วยชูเฟิงไม่รอช้ารีบพุ่งตัวเข้าไปหามันแต่กลับเกิดพายุทอร์นาโดขนาดใหญ่พัดพาชูเฟิงนั้นให้ลอยละลิ้วขณะเขากางบาเรียไว้แล้วยังไม่สามารถปกป้องตัวเขาได้เลยดูเหมือนว่าพลังของมันจะมหาศาลเกินไปแต่ชูเฟิงไม่ยอมแพ้หรอกนะเพราะสิ่งที่เขาต้องการน่ะมันรออยู่ข้างหน้าแท้ๆเขาจึงพยายามตะเกียกตะกายและจะคว้ามันไว้ให้ได้แต่ทันใดนั้นเขากลับเกิดหมดสติเพราะดูเหมือนว่าแรงกดดันวิญญาณของมันมากเกินไปซึ่งภาพก็จะตัดไปที่ด้านนอกในตอนนี้อาจารย์จูกัดหลิวกำลังยืนรอทั้งชูเฟิงกลับมาเลยล่ะซึ่งสถานการณ์ข้างในเขาก็ไม่อาจรู้ได้แต่เหมือนในตอนนี้ผลใกล้จะสรุปแล้วเพราะว่าในหอคอยอาชูราเหมือนจะเหลืออยู่เพียงแค่คนเดียวแถมคนนั้นดูเหมือนว่าจะมาจากคนนอกด้วยนะและภาพก็ตัดไปที่ทางชูเฟิงซึ่งชูเฟิงในตอนนี้เขาได้กลับฟื้นสติขึ้นมาแล้วเขาได้พยายามตะเกียกตะกายอีกครั้งหนึ่งและในที่สุดก็คว้าผลไม้โลกวิญญาณมาจนได้และหลังจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้กลับคืนสภาพเดิมชูเฟิงได้ยืนมองผลไม้วิญญาณอยู่สักพักแล้วเขาก็ได้แดกมันเข้าไปทางรูแล้วหลังจากนั้นก็ได้มีอะไรบางอย่างปรากฏตัวขึ้นซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะเป็นราชาวานอนปีศาจมีผมขาว3 ตาและตาสีแดงอีกซึ่งมันก็ตรงกับที่สิทธิพี่กูปอเคยเล่าเอาไว้ว่าชายคนนี้คือชายที่แข็งแกร่งที่สุดแต่อยู่มาวันหนึ่งเขากลับได้หายตัวไปอย่างปริศนา
ซึ่งชูเฟิงที่เห็นน่ะเขาถึงก็ตกใจไปเลยและทางวานอนมันก็ได้กระโดดเข้ามาหาทางชูเฟิงเพราะดูเหมือนว่านานแล้วนะที่มันไม่ได้เจอกับใครเลยนี่ก็ผ่านมานับ100 ปีแล้วในที่สุดก็มีคนบุกมาหาข้าถึงชั้นที่4ได้สักทีเจ้ารู้ไหมว่าข้าถูกลมปีศาจนี่ข่มเหงอยู่ทุกวี่ทุกวันมันทรมานเกินจะบรรยายนี่ล่ะรู้ไหมว่าข้าเจ็บปวดมากขนาดไหนชูเฟิงก็ไม่ได้ตอบอะไรไปเจ้าอยากจะเป็นปรมาจารย์โลกวิญญาณเสื้อคลุมน้ำเงินหรือเปล่าดาบใดที่เจ้าคำนับข้าจะทำให้เจ้าสมปรารถนาในอีก2 ปีเป็นยังไงล่ะเจ้าสนใจไหมซึ่งชูเฟิงที่ได้ฟังอย่างนั้นเขาถึงก็สนใจเลยนะเพราะนี่ถือเป็นเครื่องการันตีได้เลยว่าเขาจะได้เป็นปรมาจารย์วิญญาณโลกอย่างแน่นอนแต่ทันใดนั้นทางตันน่ะน้องก็ได้ฟื้นสติขึ้นมาก่อนและก็ได้รีบห้ามทางชูเฟิงเอาไว้เดี๋ยวก่อนนะอย่าพึ่งไปทำสัญญากับมันนะและชูเฟิงก็ได้เข้ามาในโลกจิตวิญญาณเพื่อมาพบกับทางน้องตันแหละนะน้องได้ปรากฏตัวออกมาซึ่งหน้าตาของน้องนะเหมือนจะผิดแปลกไปกว่าเดิมแต่ไงซะน้องก็ฟื้นสติเข้ามาแล้วล่ะชูเฟิงไม่รอช้ารีบเข้าไปกอดน้องอย่างไวเจ้าหายดีได้อย่างนั้นหรอมันก็แน่อยู่แล้วระดับราชินีอย่างข้าของแค่นี้นะจิ๊บจอยมากอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นเพราะผลไม้โลกปีศาจที่เจ้าได้กินนั่นแหละและเจ้ามองอะไรข้านักหนากันฮะไม่จริงนะดูเหมือนว่ารูปร่างของเจ้าจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะตันแน่นอนอยู่แล้วหากข้าได้กินผลไม้โลกเข้าไปแล้วก็ร่างกายของข้าก็จะเปลี่ยนแปลงไปรวมถึงพลังบ่มเพาะด้วยซึ่งนี่ข้าสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่างเลยล่ะแต่ถึงจะแย่กว่าตอนที่อยู่จุดสูงสุดก็เถอะแต่นับว่าดีมากแล้วล่ะในตอนนี้นะแต่คิดไม่ถึงเลยนะว่าเจ้าจะทำเพื่อราชินีคนนี้จนถึงขั้นกล้าเสี่ยงชีวิตของตัวเองบุกหอคอยอาชูราของเราเดี๋ยวก่อนนะหอคอยอาชูราของเราหมายความว่ายังไงอย่างนั้นหรอหอคอยอาชูราน่ะล้วนมาจากโลกอาชูราของพวกเราโลกอาชูราเจ้าหมายความว่ายังไงกันแน่น่ะโลกแห่งวิญญาณแบ่งออกเป็นขั้นๆด้วยอย่างนั้นหรอใช่แล้วล่ะปีศาจเซียนพุทธะผีสัตว์เดรัจฉานและก็อาชูราน่ะถือว่าเป็นอาณาจักรวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกทั้ง7เลยล่ะพวกเราทั้งหลายแบ่งเป็นวิญญาณอสูรโลกและเพราะแบบนั้นพวกเจ้าถึงแข็งแกร่งที่สุดยังไงล่ะชูเฟิงจึงได้ย้อนไปว่าเจ้าเป็นวิญญาณอสูรที่ดื้อรั้นที่สุดในโลกมากกว่าเจ้าพึมพำอะไรของเจ้าน่ะว่าแต่ทั้งหอคอยอาชูราทั้งผลไม้โลกทำไมถึงได้มาปรากฏอยู่ที่นี่กันล่ะเป็น8 ใน 10 ส่วนน่ะพวกเขาล้วนเป็นผู้เชี่ยวชาญดูเหมือนว่ามันจะถูกส่งมาจากโลกอาชูราเพื่อมาที่นี่หรือมั้งข้าก็ไม่รู้เหตุผลอะไรสักเท่าไหร่หรอกซึ่งด้านนอกนะทางวานอนปีศาจมันก็ยังคงเรียกทั้งชูเฟิงอยู่ไม่เลิกเพราะจู่ๆชูเฟิงก็เงียบไปโดยไม่พูดอะไรสักอย่างแถมยังไม่ตอบว่าตกลงกับข้อเสนอของเขาหรือเปล่าชูเฟิงก็เพิ่งจะนึกได้เว้ยละลืมไปเลยว่ามีคนอยู่ข้างนอกด้วยเอายังไงดีนะและทางตันก็ได้พูดว่ามันคงจะต้องการทำข้อเสนออะไรกับเจ้าสักอย่างนั่นแหละแถมมันนะเป็นสัตว์อสูรที่มีระดับสูงมากด้วยเป็นปรมาจารย์โลกวิญญาณเสื้อคลุมม่วงเลยนะซึ่งนับว่าหาได้ยากโคตรเลยล่ะแต่มันต้องการอะไรบางอย่างกับเจ้าในตอนนี้งั้นก็หมายความว่ามันคงจะถูกขังอยู่ในโลกนี้ยังไงล่ะซึ่งมันคงจะต้องการให้เจ้านำมันออกจากโลกอชูราเพราะมันถูกขังมาที่นี่เมื่อ100 ปีก่อนแล้วแค่นี้ก็เป็นเครื่องยืนยันได้เลยว่ามันมีพลังจิตและพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากเพราะความที่จะเป็นไปได้มากที่สุดคือเขาเป็นปรมาจารย์วิญญาณโลกเสื้อคลุมสีม่วงเลยด้วยซึ่งข้อเสนอที่เขาได้เสนอไว้กับชูเฟิงนั่นก็คือจะให้ชูเฟิงเป็นปรมาจารย์โลกเสื้อคลุมน้ำเงินภายใน2 ปีซึ่งมันถือว่าน่าสนใจจริงๆแต่ไงซะราคาที่ต้องจ่ายคงจะต้องสูงเหมือนกันตันจะได้คิดอยู่สักพักและเขาก็ได้บอกทางชูเฟิงมาว่าข้ารู้แล้วว่าเขาต้องการอะไรงั้นเหรอแล้วทางราชาวานอนปีศาจมันก็ได้พูดว่าเจ้าเมื่อไหร่จะตอบข้าสักทีล่ะว่าเจ้ายังไงจะตอบตกลงกับข้าหรือเปล่าชูเฟิงจะได้พูดแบบว่าเจ้าต้องการสร้างปรมาจารย์วิญญาณโลกเสื้อน้ำเงินเพื่อพาเจ้าออกจากหอคอยอาชูราแห่งนี้ใช่หรือไม่มันนั้นถึงกับหัวเราะชอบใจข้าและชอบกับคนที่ทำข้อตกลงอย่างฉลาดอย่างเจ้าจริงๆเลยนะใช่แล้วล่ะแต่ชูเฟิงยังได้พูดมาว่าจำไว้จำกัดแค่2 ปีเจ้าจะต้องทำให้ข้าเป็นปรมาจารย์วิญญาณโลกชุดน้ำเงินภายใน2 ปีทางราชาวานอนจึงได้ตอบไปว่าหลังจากนั้นเจ้าจะไม่ทิ้งข้าใช่หรือไม่หรือว่าเจ้าน่ะจะมีทางเลือกอื่นอย่างนั้นหรือซึ่งทางราชาวานอนนั้นถือกับหัวเราะชอบใจไปเลยที่เด็กกระจอกอย่างชูเฟิงน่ะกล้าดียังไงที่มาต่อรองกับมันแบบนี้นะแต่ไงซะมันก็ต้องขอบคุณทางชูเฟิงเลยนะเอาเป็นว่าข้าตกลงและภาพก็ตามไปที่ด้านนอกซึ่งในตอนนี้นะทางปรมาจารย์ชุดขาวและชุดดำน่ะมันกำลังตีกันอยู่เลยล่ะเพราะว่ามันได้รู้ความจริงเลยว่าทางปรมาจารย์ชุดดำนะต้องการที่จะสังหารทางกู่ปอซึ่งทั้งคู่ก็ได้คงเถียงอยู่สักพักโดยไม่มีใครยอมใครเลยนะและทางผู้อาวุโสสูงสุดนะก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้กู่ปอถูกวางแผนทำร้ายแค่นี้ก็มากเพียงพอแล้วล่ะสำนักโลกวิญญาณจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก
แต่สิ่งที่ข้าสนใจที่สุดก็คือชูเฟิงที่เข้ามายังสำนักวิญญาณโลกของข้าจะไม่ยอมจบเรื่องนี้แน่ๆและทันใดนั้นหอคอยอาชูราก็ได้เปล่งแสงออกแล้วทางชูเฟิงก็ได้ปรากฏตัวลงมาเขาได้เดินออกมาพร้อมกับมีสีหน้าที่มึนงงซึ่งเขายังคงคุ้นคิดเกี่ยวกับเรื่องวิธีฝึกที่จะไปให้ถึงเสื้อคลุมระดับน้ำเงินว่าทางราชาวานอนน่ะมันมีแผนอะไรกันแน่ทันใดนั้นทุกคนได้มองไปที่ทางชูเฟิงด้วยสายตาเดียวกันเลยทางผู้อาวุโสสูงสุดน่ะจึงได้เดินมาหาชูเฟิงซึ่งทางศิษย์พี่กูปอก็จะเดินมาด้วยนะและทางชูเฟิงก็ได้ทำความคำนับข้าน้อยชูเฟิงศิษย์จากสำนักมังกรครามยินดีจะขอเข้าร่วมสำนักวิญญาณโลกผู้อาวุโสโปรดมอบเสื้อคลุมขาวให้กับข้าด้วยเถิดดีชูเฟิงตลอด100 ปีมานี้เจ้าเป็นคนแรกที่เคลียร์หอคอยชูราได้แค่เสื้อคลุมขาวน่ะมันไม่เพียงพอหรอกสำหรับรางวัลของเจ้าน่ะความแข็งแกร่งของเจ้านั้นข้าขอประกาศศิษย์สำนักมังกรครามชูเฟิงจะถูกแต่งตั้งให้เป็นปรมาจารย์วิญญาณโลกเสื้อคลุมสีเทาทุกคนนั้นถึงกับตกใจไปเลยจากนี้ไม่ว่าเจ้าจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าเจ้าจะเจอปัญหาอะไรสำนักวิญญาณโลกจะเป็นผู้สนับสนุนเส้นทางสู่ความแข็งแกร่งของเจ้าเองและหลังจากนั้นพาไปตัดมาที่อาจารย์จูกัดหลิวเขายังคงเชงเง้อหาศิษย์รักของเขาชูเฟิงนั่นเองซึ่งในตอนนี้นะดูเหมือนว่าผลจะออกมาเป็นที่เรียบร้อยซึ่งชูเฟิงก็ได้เดินออกมาพร้อมกับผู้อาวุโสชุดใหญ่ทางจูกัดหลิวนั้นถึงกับตกใจไปเลยแล้วผู้อาวุโสก็เลยพูดขึ้นมาว่าเจ้าคือจูกัดหลิวยุ่นใช่หรือไม่ข้ามาในครั้งนี้เพื่อจะมาเชิญเจ้าให้มาเข้าร่วมกับข้าหลิงเกาซูและเข้าร่วมสำนักวิญญาณโลกของเราเจ้าจะตอบรับหรือไม่แล้วทางชูเฟิงก็ได้เดินเข้าไปคารวะท่านอาจารย์ข้าไม่ทำให้ท่านผิดหวังชูเฟิงเคลียร์หอคอยชูราได้แล้วและในตอนนี้น่ะข้าเป็นปรมาจารย์วิญญาณโลกชุดคลุมเทาเลยด้วยทำเอาทางอาจารย์จูกัดหลิวนั้นถึงก็สะดุ้งไปเลยชูเฟิงเจ้าทำได้ดีมากตอนนี้เจ้ากลายเป็นปรมาจารย์วิญญาณโลกเสื้อคลุมสีเทาเลยอย่างนั้นหรอใช่เลยล่ะท่านอาจารย์ดีมากเลยล่ะแล้วก็ได้จบตอนที่9ตอนที่10เปิดมาหลังจากที่ทางชูเฟิงได้กลายเป็นปรมาจารย์ชุดเทาไปแล้วเขาก็ได้มาบอกลากับอาจารย์และศิษย์พี่กู่ปอเพราะว่าเขาน่ะสัญญาไว้กับเสี่ยวเหมยและก่อนหน้านี้ว่าจะกลับไปช่วยแม่นางน่ะอย่างนั้นเหรอระวังตัวเจ้าให้ดีล่ะซึ่งศิษย์พี่กู่ปอก็ได้บอกว่าเรื่องทางนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกหลังจากนี้ไม่มีใครโง่พอที่จะแตะต้องอาจารย์ของเจ้าหรอกนะเพราะเขากับสำนักวิญญาณโลกน่ะเป็นพวกเดียวกันแล้วยังไงล่ะจริงสิข้ามีของบางอย่างจะมอบให้เจ้าด้วยนี่คือของขวัญจากสำนักวิญญาณโลกลูกปัดวิญญาณ10,000 เม็ดน่ะชูเฟิงถึงกับตกใจเยอะขนาดนั้นเลยเหรอสิพี่กะที่นี่เป็นสำนักวิญญาณโลกนะใครจะมาเปรียบเทียบได้ของแบบนี้น่ะถือว่าไม่มากไม่มายเลยเจ้ารีบเดินทางเถอะและชูเฟิงก็ได้กระโดดขึ้นมาบนอินทรียักษ์แล้วก็รีบเดินทางออกจากที่นี่อย่างไวแล้วภาพก็ตัดมาที่สำนักหนึ่งลูกศิษย์ของเจ้าสำนักได้มารายงานว่าตอนนี้มีปรมาจารย์วิญญาณโลกเสื้อคลุมสีเทาได้มายืนรอท่านอยู่ที่หน้าประตูทางเข้าแล้วทางผู้อาวุโสหัวขาวนะถึงกับตกใจเลยชุดคลุมสีเทาอย่างนั้นหรอแถมยังมากับอินทรีขาวตัวใหญ่อีกนั่นมันสัตว์พิเศษของสำนักวิญญาณโลกเลยนะพวกเจ้าน่ะไปทำอะไรไว้ให้เขาขุ่นเคืองหรือเปล่านะซึ่งศิษย์ทั้งสองนั้นก็ยังงงอยู่เหมือนกันเพราะพวกเขาเองก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่ทางผู้อาวุโสหัวขาวนะเขาก็ได้คิดไปต่างๆนานาว่าที่นี่คือสำนักซื่อคงไม่ใช่สำนักที่มีชื่อเสียงอะไรมากมายนี่เหตุใดเล่าถึงได้บุกมาที่นี่หรือว่าจะมีใครกันแกล้งข้าหรือเปล่านะซึ่งเขาคิดยังไงเขาก็ยังคงคิดไม่ออกเขาได้ติเตียนศิษย์ทั้งสองไปว่าเจ้าคงไม่ได้ไปหาเรื่องใครมาใช่ไหมตอบข้ามาตามตรงซะเจ้ารู้หรือเปล่าว่าสำนักวิญญาณโลกน่ะน่ากลัวขนาดไหนแถมตอนนี้ยังมาอยู่หน้าสำนักของเราอีกแบบนี้ข้าคงได้จบสิ้นแน่ๆพวกเจ้าไปทำอะไรไว้จงบอกข้ามันดีซะปกติแล้วแค่เสื้อคลุมขาวข้าก็กลัวแทบตายอยู่แล้วแต่นี่อยู่ระดับเสื้อคลุมสีเทาเลยนะมันจะขนาดไหนกันล่ะตอนนี้ข้าฝันไปหรือเปล่าเนี่ยซึ่งมันคิดยังไงก็คิดไม่ตกแต่เอาเป็นว่าไปพบเขาก่อนเลยกันใจดีสู้เสือเขาไว้เราและหลังจากที่เขามาถึงกลับไม่พบใครเลยพอปรมาจารย์สำนักวิญญาณโลกชุดคลุมสีเทาน่ะเขาได้นั่งอยู่บนหลังคาพร้อมกับอินทรียักษ์ตัวสีขาวทุกคนรีบทำความคำนับโดยเฉพาะท่านผู้อาวุโสหัวขาวแล้วนะประธานอภัยด้วยท่านผู้อาวุโสข้าไม่รู้ว่ามันผู้ใดไปก่อเรื่องไว้ให้ท่านแต่ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วยเถิดข้ายังไม่อยากยุบสำนักในตอนนี้เดี๋ยวข้าจะขับไล่พวกมันทั้งคู่กลับบ้านเกิดพวกมันไปเลยได้โปรดเถอะข้ายังมีพ่อแม่ต้องเลี้ยงดูนะท่านผู้อาวุโสและทันใดนั้นผู้อาวุโสชุดคลุมสีเทาก็ได้มอบบางสิ่งบางอย่างให้กับผู้อาวุโสหัวขาวหลิงจูเจ้าคือสำนักซื่อคงใช่หรือไม่ซึ่งชายคนนี้แท้จริงแล้วเขาก็คือท่านชูเฟิงนั่นแหละเจ้าคือสำนักซื่อคงใช่หรือไม่รีบตอบข้ามาซะข้ามีบางอย่างอยากจะถามเจ้าหน่อยนะและพาไปตัดมาณเมืองซุซาคุซึ่งในตอน
อนนี้ทางเจ้าบ่าวกำลังเดินทางมาแต่งงานกับลูกของเจ้าเมืองซุซาคุแล้วซึ่งนั่นก็คือทางสู่เหมยแล้วนะทุกคนได้พูดถึงเรื่องนี้กันต่างๆนานาซึ่งภาพก็ได้ตัดมาที่ทางผู้อาวุโสสู่โรเขาได้มาพูดกับท่านพ่อเกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานในครั้งนี้เหตุใดทางพ่อถึงต้องทำอย่างนั้นล่ะท่านไม่นึกถึงจิตใจของทางสู่เหมยบ้างเลยเหรอท่านพ่อรีบตัดสินใจเปลี่ยนแปลงเถอะก่อนที่มันจะสายเกินไปแต่ทางท่านพ่อน่ะเขายังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้วในตอนนี้นี่คือปัญหาที่ยิ่งใหญ่พ่อไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเหตุใดพ่อถึงยังทำเช่นนี้ข้ากับเสี่ยวเหมยรักและเคารพท่านพ่อมาตลอดแล้วคิดว่าท่านพ่อจะปกป้องพวกเราได้แต่ในครั้งนี้ข้ากลับคิดผิดท่านกำลังผลักเสี่ยวเหมยเข้าไปในกองไฟด้วยตัวเองซึ่งท่านพ่อนั้นถึงกับตบหน้าทางผู้อาวุโสสู่โรไปเลยล่ะอย่ามาพูดแบบนี้กับข้านะเจ้าคิดว่าข้าเต็มใจนักหรือไงแต่ข้าน่ะไม่มีทางเลือกแถมข้ายังเป็นเจ้าเมืองซุซาคุอีกด้วยนอกจากนี้หากแต่งงานกับเขาจะนำพาความรุ่งโรจน์มาสู่ตระกูลซูของเราด้วยนะเข้าใจหรือเปล่าล่ะตระกูลสางกวนได้รับการสนับสนุนจากเมืองซวนหูแถมเขาเป็นที่ชื่นชอบของคุณชายตระกูลกิเลนอีกพวกเขาจับตาดูตระกูลของพวกเรามานานมากแล้วพลังการบ่มเพาะของซางกวนเยวเมื่อไม่กี่ปีมานี้ระดับของเขาเหนือของข้าไปมากหลายระดับไปด้วยและกลายเป็นอันดับหนึ่งในเมืองไปแล้วล่ะหากเขาต้องการตำแหน่งเจ้าเมืองของข้ามันจะง่ายยิ่งกว่าปลอกกล้วยแล้วรากฐานในบรรพบุรุษตระกูลซูที่สร้างมาหลายพันปีก็ถูกทำลายจนพังพินาศมีเพียงแค่การแต่งงานในครั้งนี้เท่านั้นที่สามารถรอดพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้แต่งงานอย่างนั้นเหรอท่านพ่อชีวิตของพวกเราตกต่ำมากพอแล้วท่านคิดว่าการส่งสู่เหมยให้เข้าไปแต่งงานนั้นมันคุ้มค่าแล้วอย่างนั้นหรือซึ่งท่านพ่อนั้นถือเข่าซูดเพราะเขาน่ะไม่มีทางเลือกอื่นได้จริงๆแล้วผู้อาวุโสสู่โรก็ได้เดินออกไปหลังจากนั้นเขาก็ได้เดินไปหาทางสู่เหมยซึ่งสู่เหมยกำลังแต่งหน้าเตรียมพร้อมที่จะเข้าพิธีการแต่งงานซึ่งผู้อาวุโสสู่โรได้บอกให้ช่างแต่งหน้าน่ะออกไปข้างนอกก่อนซะแล้วเขารีบบอกให้น้องเขาน่ะรีบหนีออกจากที่นี่ตอนนี้ซะเดี๋ยวจะไม่ทันการเอาแต่ทางสู่เหมยน่ะเขาจะไม่หนีไปไหนทั้งนั้นเพราะว่าเขาได้สัญญากับชูเฟิงไว้เลยว่าวันนี้เขาจะมาช่วยข้าน่ะข้าเพียงแค่จะรอเขาเท่านั้นเองซึ่งผู้อาวุโสสู่โรนั้นก็เลยบอกว่าแล้วถ้าหากเขาไม่มาล่ะเจ้าจะทำยังไงคิดหรือว่าเขาจะต่อกรกับตระกูลซางกัวได้น่ะที่นี่ไม่ใช่สำนักมังกรครามนะไม่มีใครช่วยเขาได้ทั้งนั้นแหละฟังพี่เถิดน้องรีบออกไปจากที่นี่ซะแต่ทางสู่เหมยก็ไม่ยอมอยู่ดีนี่พี่เขาเอาชนะกงหลู่ยุ่นได้แล้วนะผู้อาวุโสสู่โรที่ได้ฟังอย่างนั้นถึงกับตกใจไปเลยล่ะแล้วภาพก็ตัดมาที่ท่านพ่อซึ่งลูกน้องได้เข้ามารายงานว่าท่านเจ้าเมืองสถานการณ์ไม่ดีแล้วล่ะตระกูลซางกัวมาถึงหน้าประตูแล้วเรื่องแค่นี้เองเหตุใดเจ้าจะต้องโวยวายด้วยเราซึ่งดูเหมือนว่าการแต่งงานครั้งนี้มันจะมีอะไรที่ผิดปกติอยู่แล้วภาพก็ตัดมาที่หน้าประตูอีกครั้งซึ่งผู้อาวุโสสำนักซื่อคงกับเหล่าศิษย์ทั้งหลายน่ะได้แบกคันมาเข้ามาที่เมืองซุซาคุนี้ด้วยซึ่งดูเหมือนว่าในเกวียนนั้นจะเป็นทางชูเฟิงนี่แหละชูเฟิงได้ทำข้อตกลงอะไรบางอย่างผู้อาวุโสหัวขาวจึงได้ถามไปว่าท่านผู้อาวุโสเหตุใดท่านถึงต้องจัดงานใหญ่ขนาดนี้โดยเราเมื่อเจ้าไปถึงเจ้าก็จะรู้เองล่ะแล้วภาพก็ตัดมาที่หน้าโจรของสกุลซูซึ่งในตอนนี้น่ะทั้งปู่ทั้งหลานของตระกูลสางกัวพวกเขาได้มายืนรออยู่หน้าประตูแล้วท่านพ่อที่เห็นนั้นถึงกับตกใจนี่มันหมายความว่าอย่างกันหรอซึ่งไอ้เจ้าบ่าวที่จะมาแต่งงานกับทั้งสู่เหมยน่ะมันก็ได้พูดว่าพ่อตาออกมาแล้วอย่างนั้นหรอพอดีว่าลูกเคยลืมบอกอะไรท่านไปนะท่านลุงของข้าสนใจในทางสู่โรมานานมากเลยล่ะวันนี้พวกเราจึงตัดสินใจจะจัดงานคู่ไปเลยล่ะท่านคิดว่ายังไงบ้างล่ะซึ่งท่านลุงก็ได้พูดว่าเรื่องสินสอดน่ะเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเจ้ามีแก่ได้กับได้เท่านั้นซึ่งดูเหมือนว่านี่มันจะมากเกินไปทางท่านเจ้าเมืองตระกูลสู่นั้นไม่มีทางยอมเป็นเด็ดขาดไรยังอายสิ้นดีเจ้าคิดว่าที่นี่เป็นที่ไหนกันฮะข้าสู่หึงมาจากตระกูลกิเลนแถมข้ายังเป็นเจ้าเมืองของซุซาคุอีพวกเจ้ากล้าดียังไงคิดทำเช่นนี้ซึ่งท่านลุงตระกูลสางกัวก็ได้พูดกันมาว่านี่ถือเป็นความโชคดีของตระกูลซูของเจ้าแล้วที่พวกเราจะไม่แต่งงานกับลูกของเจ้านะรีบไปพาตัวเจ้าสาวอีกคนหนึ่งออกมาได้แล้วล่ะอย่าให้เสียเวลาไม่งั้นงานมงคลจะกลายเป็นงานศพซะซึ่งทางท่านพ่อตระกูลซูก็ได้พูดว่าข้าไม่ยอมเด็ดขาดข้าอยากรู้เหมือนกันว่าใครกล้าไปเอาตัวลูกสาวของข้าแล้วภาพก็ตัดมาที่ทางสู่โรได้คิดกลุ้มหนักเกี่ยวกับเรื่องในครั้งนี้ว่าจะทำยังไงถึงจะช่วยน้องสาวของเขาได้ดีแต่นี่มันจะสายเกินไปแล้วนะสู่เหมยเรารีบหนีออกจากที่นี่ก่อนดีกว่ามันไม่มีเวลาให้เจ้าได้ไปนั่งคิดอีกแล้วถ้าหากเขาไม่มาล่ะเจ้าจะทำไงและทันใดนั้นสาวใช้ก็ได้มาเรียกคุณหนูคะตอนนี้เจ้าตระกูลซางกัวกำลังแย่แล้วค่ะซางกวนเย่อย่างนั้นเหรอเขามาถึงที่นี่แล้วหรือใช่แล้วค่ะแต่เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่ามาที่นี่เพื่อจะแต่งงานกับคุณหนูใหญ่ด้วยสู่โรนั้นถึงก็ตกใจไร้ยังอายแล้วภาพก็ตัดมาที่ด้านนอกซึ่งในตอนนี้นะทางท่านพ่อตระกูลซูกำลังถูกรุมย่ำอยู่เลยล่ะซึ่งเขานั้นไม่สาม
ารถสู้ท่านลุงของตระกูลซางได้เลยเขาได้ถูกเหยียบหัวพร้อมกับพูดมาว่าเจ้าอยากตายมากอย่างนั้นหรือและซูเหมยกับซูโร่ก็ได้รีบวิ่งออกมาปล่อยท่านพ่อของข้าซะเจ้าคิดว่าคนอย่างเจ้าจะสามารถพูดอะไรได้อย่างนั้นหรือซึ่งทางหลานชายของมันก็ได้มาพูดกับทางซูเหมยว่าตราบใดที่เราเป็นครอบครัวเดียวกันไม่มีใครสามารถทำร้ายพ่อเจ้าได้หรอกช่วยพูดกับพี่สาวเจ้าให้หน่อยสิเดี๋ยวข้าจะจัดการทุกอย่างให้เจ้าไปอย่างดีแต่ทางซูเหมยน่ะกลับถมน้ำลายเสหน้ามันซะงั้นซึ่งมันก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรเอาอย่างนี้แล้วกันข้าชอบนิสัยแบบนี้ของเจ้านะเพราะฉะนั้นไปกับข้าซะเถอะท่านลุงจึงได้พูดว่าวันมงคลแบบนี้อยากจะให้ข้าฆ่าพ่อของเจ้าอย่างนั้นสินะได้และทันใดนั้นซูโร่เขาก็ได้ห้ามเอาไว้หยุดนะข้าแต่งเพราะฉะนั้นปล่อยท่านพ่อของข้าซะท่านพ่อนั้นถึงกับตกใจปล่อยท่านพ่อของข้าซะแล้วข้าจะแต่งงานกับเจ้าดีให้มันได้อย่างนี้สิแล้วทางซูโร่ก็ได้เรียกซูเหมยนะซูเหมยเจ้าไปที่ห้องแต่งตัวกับข้าซึ่งในระหว่างที่พวกเขาเดินเข้าไปข้างในนั้นซูโร่ได้พูดกับซูเหมยว่าข้าว่าคนที่เจ้ารอน่ะเขาไม่มาแล้วล่ะซูเหมยนั้นถึงกับร้องไห้ข้าน่าจะเชื่อท่านพี่ตั้งแต่แรกแล้วทางซูโร่ก็ได้มอบบางสิ่งบางอย่างให้กินมันซะเมื่อไปถึงตระกูลซางกวนแล้วก็อย่าร้องไห้พี่จะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอแล้วทันใดนั้นเสียงแห่ขันหมากก็ได้มาเพิ่มอีกขบวนหนึ่งทางครูนั้นถึงกับตกใจนี่มันอะไรกันอีกแล้วล่ะเนี่ยซึ่งนี่จะเป็นขันหมากของทางชูเฟิงนั่นแหละหลังตระกูลสำนักซื่อคงได้พาขบวนขันหมากมาหน้าตระกูลซูพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าวันนี้ข้ามารับตัวเจ้าสาวนะซึ่งทำเอาท่านลุงตระกูลสางกวนนั้นถึงก็ตกใจนี่มันหมายความว่ายังไงกันแน่นะพวกเราได้รับคำสั่งมาจากผู้อาวุโสเสื้อคลุมเทาให้มารับตัวเจ้าสาวบ้าบออะไรของเจ้าที่นี่ไม่มีเจ้าสาวของเจ้าหรอกผู้อาวุโสสำนักซื่อคงยังได้พูดว่าเจ้าสาวก็คือลูกสาวของตระกูลซูเหมยแถมยังไม่พอแค่นั้นหมายถึงลูกสาวของตระกูลซูอีกคนหนึ่งด้วยซูโร่ยังไงล่ะทำเอาตระกูลสางกัวนั้นถึงกับโกรธจัดเจ้าไอเวรยำกล้าดียังไงมาพูดจาแบบนี้ซึ่งมันยังได้สั่งให้ลูกน้องนะรีบไปจัดการมันซะแต่ทางผู้อาวุโสหัวขาวน่ะยังได้พูดห้ามไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนสิท่านผู้อาวุโสเสื้อคลุมเทายังมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับพวกเจ้าทั้งสองคนด้วยซึ่งนั่นก็คือโลงศพยังไงล่ะมันนั้นยิ่งกับโกรธจัดเจ้าบังอาจนักแล้วทางหลานชายก็เลยเป็นคนบุกเข้ามาโจมตีก่อนซึ่งระหว่างนั้นก็เลยเกิดการชุลมุนกันอย่างหนักทางท่านลุงตระกูลสางกวนน่ะจึงได้รีบเล่นพลังแล้วก็โจมตีเข้าไปซะแต่กลับถูกทำลายหายไปจนเรียบนี่มันใครกันนะพลังกล้าแกร่งเหลือเกินเจ้าเป็นใครกันแน่และชูเฟิงก็ได้กระโดดออกมาข่าปรามาจารย์วิญญาณโลกเสื้อคลุมเทาสายตาเจ้าดูแย่มากเลยนะและชูเฟิงก็ได้ถอดผ้าคลุมออกมาทำให้ท่านลุงได้เห็นน่ะนึกโกรธจัดเจ้าทำไมเจ้าถึงยังมีชีวิตรอดอยู่อีกล่ะซูเหมยที่เห็นน่ะถึงกับร้องกรี๊ดไปเลยล่ะนี่เจ้าข้ากล่าวไว้ได้เลยว่าเจ้าจะต้องมาช่วยข้านะทางองค์ชายตระกูลสางกัวนั้นถึงกับโกรธจัดไอเด็กสารเลวนั้นอวดดียิ่งนักข้าน่าจะฆ่าเจ้าให้ตายดิ้นมาตั้งแต่ตอนนั้นแต่วันนี้แหละเจ้าจะต้องจบชีวิตณตรงนี้ซึ่งมันได้บุกเข้ามาไม่ทันไรชูเฟิงได้ใช้พลังอะไรบางอย่างสกัดกั้นตัวมันเอาไว้และทันใดนั้นมันก็ได้ตายลงในที่สูญทางท่านลุงตระกูลสางกัวนั้นถึงกับร้องลั่นไปเลยยาล้านข้าชูเฟิงจึงได้พูดไปว่าไม่ต้องรีบร้อนไปต่อไปถึงตาเจ้าแล้วล่ะข้าจะให้เจ้าได้ชดใช้ด้วยเลือดและทั้งคู่ก็เริ่มการปะทะกันซึ่งทางท่านลุงตระกูลสางกวนน่ะมันได้แยกล่างออกมาแล้วบุกโจมตีทางชูเฟิงก็สามารถหลบได้ทุกนัดแถมยังทำลายร่างแยกของมันไปจนเกือบหมดแล้วชูเฟิงก็เลยบุกโจมตีเข้าไปหาที่ร่างตนแต่ทันใดนั้นทางท่านลุงตระกูลสางกวนน่ะมันได้หลบได้พร้อมกับสวนกลับไปทางชูเฟิงนั้นถึงกับเลือดกบปากพร้อมกับพูดปากดีมาอีกว่านี่คือพลังทั้งหมดที่เจ้ามีแล้วอย่างนั้นหรือแล้วชูเฟิงก็ได้เรียกพยัคฆ์ขาวออกมาโจมตีใส่ท่านลุงตระกูลสางกวนซะมันนั้นถึงกับซุดลงไปกับพื้นแล้วเห็นท่าทีของพยัคฆ์ขาวที่น่าเกรงขามมันก็ได้รีบพลานเข้าไปหาทางท่านพ่อของทางซูโร่และซูเหมยได้โปรดเถิดท่านเจ้าเมืองโปรดช่วยข้าเถิดข้าในนามของตระกูลสางกวนจะไม่ก่อความวุ่นวายที่นี่อีกเป็นอันขาดแต่ทางชูเฟิงนะไม่ยอมหรอกเขาเลยใช้พลังแบบเดียวกันที่จัดการหลานชายของมันพร้อมกับพูดว่าเมืองซุซาคุต่อจากนี้จะไม่มีตระกูลสางกวนอีกต่อไปแล้วมันก็ได้ถูกทำลายจนหายสลายไปและซูเฟิงก็สั่งให้สำนักซื่อคงน่ะจัดการเก็บกวาดที่นี่ให้เรียบร้อยซะแล้วภาพแกตัดมาที่ด้านในจวนซึ่งในครั้งนี้ท่านพ่อได้ขอบคุณทางชูเฟิงอย่างยกใหญ่เป็นเพราะเจ้าได้ช่วยชีวิตพวกเราไว้ในนามของตระกูลซูของข้าชูเฟิงจึงได้พูดว่าท่านผู้อาวุโสไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกผู้อาวุโสซูโร่และก็เสี่ยวเหมยน่ะล้วนแต่เป็นสหายของข้าไม่อาจปล่อยทิ้งไว้ได้หรอกอย่างงั้นหรือดีเรียก
ผู้โสอะไรกันเล่าวันนี้เจ้าประกาศต่อหน้าผู้คนมากมายว่าจะแต่งงานกับลูกสาวของข้าทั้ง2 คนและตอนนี้ทำไมถึงไม่ทำเช่นนั้นล่ะชูเฟิงที่ได้ยินน่ะถึงกับสำลักน้ำชาไปเลยท่านผู้โสซูโรจึงได้พูดว่าท่านพ่อท่านกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรกันอยู่นะแต่ซูเหมยกลับพูดว่าถ้าให้เทียบกับพวกไร้ยางอายทั้ง2 คนนั้นข้าอยากแต่งงานกับชูเฟิงพร้อมกับพี่สาวของข้ามากกว่าซูโรถึงกับสะดุ้งกับคำตอบของน้องสาวของเธอเจ้าดื่มมากแล้วนะพอได้แล้วล่ะและท่านพ่อก็ได้หัวเราะออกมาดีหลานชายก่อนหน้านี้ข้าได้ข่าวว่าเจ้าเอาชนะก้งหลู่ยุนผู้ที่มีอำนาจในสำนักมังกรครามได้ตอนนี้เจ้าก็ทำลายตระกูลสางกวนและช่วยเหลือตระกูลซูของข้าอีกอนาคตมิอาจตอบแทนได้หมดข้ายินดีจะรับเจ้าเป็นลูกเขยของข้าอนาคตฝากเมืองซุซาคุไว้กับเจ้าด้วยล่ะแต่ทางชูเฟิงก็ได้รีบปฏิเสธไปไม่เดี๋ยวก่อนท่านผู้โสเมื่อตอนกลางวันข้าแค่พูดไปเรื่อยๆเท่านั้นแหละพูดไปเรื่อยๆอย่างนั้นหรือนี่เจ้ากำลังดูแคลนตระกูลของข้าอย่างนั้นหรอคือว่าไม่ใช่แบบนั้นหรอกและทันใดนั้นทหารคนหนึ่งก็ได้รีบเดินทางเข้ามาพร้อมกับจดหมายอะไรบางอย่างมาให้กับท่านเจ้าเมืองหลังจากที่ท่านเจ้าเมืองได้อ่านนั้นถึงก็สะดุ้งชูเฟิงจะได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรือซูโรจึงรีบกระชากจดหมายนั้นเอาไปอ่านและเขาก็ถึงกับตกใจลุกขึ้นชูเฟิงได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรือและเขาก็ได้รีบเอาจดหมายนั้นมาอ่านซึ่งเนื้อความข้างในก็คือตระกูลชูของทั้งชูเฟิงในตอนนี้น่ะได้ถูกทำลายล้างเรียบร้อยแล้วก็ได้จบตอนที่10ตอนที่11เปิดมาภาพได้ย้อนกลับไปก่อนที่พ่อของทางชูเฟิงนั้นเขาจะได้เสียชีวิตเขาได้มานั่งเขียนจดหมายถึงลูกชายคนที่รักของเขาและหลังจากนั้นทั้งตระกูลชูก็ได้ถูกจัดการจนไม่เหลือซากสักคนหลังจากที่ชูเฟิงได้มาถึงสำนักตระกูลชูของเขานั้นถึงกับท้อใจแล้วก็ได้อ่านบทความที่พ่อได้เขียนทิ้งเอาไว้ให้ถึงแม้ว่าเจ้าจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของข้าแล้วไม่ว่าเจ้าจะหาพ่อแม่ที่แท้จริงของเจ้าเจอหรือไม่แต่จงจำไว้ว่าชูเฟิงเจ้ายังคงเป็นลูกชายของชูหยวนคนนี้ตลอดไปและชูเฟิงก็ได้ทำการหาตัวศพของพ่อของเขาหลังจากที่เขาได้เจอพ่อของเขานั้นชีวิตของเขานั้นถึงก็หมดสิ้นเขาแทบจะไม่อยากอยู่ต่อไปแล้วล่ะแล้วหลังจากนั้นชูเฟิงก็ได้สาบานกับตัวเองว่าไม่ว่าใครที่มันเป็นคนทำให้ท่านต้องได้รับบาดเจ็บข้าชูเฟิงคนนี้ขอสาบานต่อสวรรค์ว่าพวกมันจะต้องชดใช้อย่างสาสมถึงที่สุดข้าจะตามล่ามันสังหารมันไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนตาต่อตาฟันต่อฟันและชูเฟิงก็ได้สลบเหมือดไปหลังจากนั้นพาไปตัดไม้อีก3 วันชูเฟิงได้สลบไปถึงกับ3 วันเลยทีเดียวเขาเลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับนึกถึงพ่อของเขาและทางซูเหมยก็ได้เรียกชูเฟิงว่าเดี๋ยวก่อนสิเจ้าฟื้นได้งั้นหรอเจ้าหลับไป3 คืน 3 วันเลยนะข้านึกว่าเจ้าจะตายไปแล้วล่ะเจ้ายังไม่หายดีเลยชูเฟิงเจ้าจะไปไหนน่ะแต่ชูเฟิงตอนนี้น่ะเขาจะรีบร้อนสุดๆเขาจำเป็นจะต้องรีบลุกขึ้นไปแต่ทางซูเหมยก็ได้บอกว่าเดี๋ยวก่อนเธอตอนนี้พี่สาวของข้าเขาได้ออกไปจัดการถามเรื่องนั้นให้เจ้าแล้วนะอีกไม่นานนางคงจะกลับมาแจ้งข่าวละหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันและทางซูโรก็ได้เดินทางกลับมาพอดีชูเฟิงไม่รอช้ารีบเข้าไปถามไทยกับนางแต่ซูโรก็ได้บอกว่ากินยาก่อนสิและข้าจะบอกเจ้าดูเหมือนว่าพวกมันน่ะจะเป็นกองโจรมาจากหมู่บ้านอู้หูอย่างนั้นเหรอข้าไม่เคยได้ยินตระกูลหมู่บ้านแบบนี้เลยมันไม่เคยเป็นศัตรูกับหมู่บ้านของข้านี่คงจะมีคนที่อยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอนชูเฟิงจะได้ถามว่าแล้วเจ้ารู้ไหมล่ะว่ามันอยู่ที่ไหนซูโรน่ะเขาจะรู้ดีแต่เขายังไม่อยากบอกให้กระทั่งชูเฟิงได้รู้พอรู้ดีว่าหากชูเฟิงรู้แล้วก็ชูเฟิงจะต้องเข้าไปจัดการมันตอนนี้อย่างแน่นอนเธอจะได้บอกว่าชูเฟิงน่ะใจเย็นก่อนและเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราคอยรวบรวมพลและค่อยไปจัดการกับมันจะดีกว่านะพวกมันมีจำนวนที่หลายร้อยคนเลยทีเดียวล่ะเจ้าไปคนเดียวน่ะนับว่าอันตรายเกินไปแต่ชูเฟิงนั้นไม่สนใจคนพวกนั้นน่ะจะไม่มีวันได้เห็นวันพรุ่งนี้อีกต่อไปแล้วภาพก็ตัดมาที่หมู่บ้านอู้หูในตอนนี้พวกมันน่ะหลังจากได้จัดการกับตระกูลชูได้มันก็ได้มาเลี้ยงฉลองเพราะพวกมันได้สมบัติมามากมายทีเดียวล่ะแต่ในทันใดนั้นหลังจากที่มันดื่มเหล้าจนเสร็จชูเฟิงก็ได้ปรากฏตัวมาต่อหน้าพวกมันยังไม่เกรงกลัวเลยล่ะพวกมันนั้นได้แต่เจ้าเป็นใครกันน่ะชูเฟิงไม่รอช้ารีบจับโจรคนหนึ่งและสูบพลังมันทางหัวหน้ามันที่อย่างนั้นน่ะจึงรีบสั่งให้ทุกคนน่ะรีบสังหารมันไปซะแต่มันไม่ใช่คู่มือของทั้งชูเฟิงหรอกชูเฟิงได้ใช้ค่ายกลอะไรบางอย่างจับพวกมันเอาไว้แถมยังได้สังหารพวกมันจนหมดเกลี้ยงซึ่งพวกคนของหมู่บ้านอู้หูหรือกองโจรพวกนี้น่ะมันจะรู้ดีว่าวิชาแบบนั้นมันคือระดับปรมาจารย์วิญญาณนี่พวกมันที่รู้ว่านี่นะไม่ใช่คนธรรมดาจึงได้รีบคุกเข่าและขอโทษเดี๋ยวก่อนเถอะนะท่านน่ะค่อยพูดข้อจานก่อนจะได้ไหมเมืองเก่าซานตระกูลชูของข้าถูกทำลายทิ้งไม่เหลือซากใครเป็นคนสั่งผู้เจ้าน่ะซึ่งหัวหน้าของพวกมันก็ยังยึกยักและยังไม่กล้าบอกชูเฟิงจะได้บอกว่าไม่ต้องรีบร้อนไปหรอกข้ามีวิธีทำให้พวกเจ้าเปิดปากเองและชูเฟิงก็ได้เริ่มใช้พลังอะไรบางอย่างนั้นจากการเหล่าลูกน้องของพวกมันน่ะจนเฮี้ยนไม่เหลือซากเลยล่ะหลังจากนั้นต่อไปก็ถึงตาพวกมันแล้วนะซึ่งหัวหน้าของมันก็ยังไม่ยอมบอกอยู่ดี
ชูเฟิงยังไม่มีทางเลือกได้จัดการและสูบพลังมันจนซาแล้วมันก็ได้ตายในที่สุดส่วนคนที่เหลือน่ะที่เห็นว่าลูกพี่ของมันได้ตายไปแล้วมันจึงได้ยอมรับและบอกให้ชูเฟิงนะไว้ชีวิตมันด้วยเธอคนที่สั่งคือกงหลู่ยุ่นนะใช่แล้วล่ะเราแค่ถูกจ้างมาเฉยๆเราไม่รู้เรื่องเลยนะได้โปรดไว้ชีวิตพวกเราด้วยเถอะเราแค่รับคำสั่งมาเท่านั้นจริงๆนายท่านได้โปรดเถอะนะแถมพวกมันยังได้หยิบจดหมายเป็นลายลักษณ์อักษรให้กับทางชูเฟิงได้ดูอีกด้วยซึ่งนั่นนะมันจะเป็นลายมือของกงหลู่ยุ่นจริงๆนั่นแหละชูเฟิงได้อย่างนั้นเขาถึงก็โกรธไปอย่างมากและเขาก็ได้พูดกับกองโจรพวกนี้ว่าละเว้นชีวิตของพวกเจ้าอย่างนั้นหรอแล้วพ่อของข้าที่ถูกพวกเจ้าฆ่าตายล่ะข้าจะส่งพวกเจ้าไปหาเขาเดี๋ยวนี้ล่ะและหลังจากนั้นชูเฟิงก็ได้จัดการพวกมันจนไม่เหลือซากแม้แต่คนเดียวแล้วภาพก็ตัดมาที่ตำหนักองค์ชายตระกูลกิเลนในตอนนี้ทหารคนหนึ่งได้เข้ามารายงานกับทั้งลินหลันรองผู้ตรวจการของสำนักตระกูลกิเลนซึ่งมันนั้นกำลังรวบรวมพลังปราณอะไรบางอย่างอยู่ละมันพยายามที่จะเลื่อนขั้นไปถึงระดับสวรรค์แต่นี่ก็ผ่านมา10 ปีแล้วอีกเพียงนิดเดียวเท่านั้นแต่ไม่ว่ามันจะพยายามยังไงก็ไม่สามารถไปถึงขั้นนั้นได้เลยและลูกน้องของมันก็ได้เข้ามารายงานอะไรบางอย่างซึ่งสิ่งที่มันรายงานนั้นคือตอนนี้กงหลู่ยุ่นน่ะแอบเข้าไปในศาลาดาบแล้วซึ่งนี่นะมันเป็นแผนการเข้าทางลินหลันอยู่แล้วที่อยากให้กงหลู่ยุ่นน่ะเข้าไปณสถานที่แห่งนั้นอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดในที่สุดเขาก็คงจะต้องได้รับรู้เรื่องทั้งหมดซึ่งมันเป็นสิ่งที่ข้าควรจะมอบให้เขาตั้งแต่แรกแล้วล่ะแล้วภาพก็ตัดมาที่ทางกงหลู่ยุนนั้นเขาได้อ่านตำรามากมายและก็สำรวจอะไรไปเรื่อยๆอยู่แต่จู่ๆเขาก็ได้เห็นถึงจดหมายฉบับหนึ่งซึ่งหลังจากที่เขาอ่านมานั้นเขาถึงกับรับกับเรื่องนี้ไม่ได้ไม่เป็นไปไม่ได้ไม่จริงนะแล้วทางลินหลันก็ได้ปรากฏตัวออกมาตลอดชีวิตของข้าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ก่อนหน้านี้ข้าเพิ่งได้รับจดหมายนี้จากแม่ของเจ้านะข้าเองก็ตกใจเหมือนกันตอนที่รู้เรื่องนี้ซึ่งทางกงหลู่ยุนเองก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะคือเรื่องจริงเจ้าทำใจสบายเถอะวันนี้จู่ๆข้าก็เต็มไปด้วยความสุขเสมอมาไม่มีคำว่าว่างเปล่าอีกต่อไปแต่กงหลู่ยุนก็ไม่ยอมรับอยู่ดีเจ้ายังเด็กน้อยเกินไปข้ารู้สึกและสัมผัสได้มาโดยตลอดว่าเจ้านะคือลูกชายของข้าไม่สนว่าเจ้าจะเชื่อหรือไม่แต่มันคือความจริงแล้วทางลินหลันก็ได้หยิบอะไรบางอย่างให้กับกงหลู่ยุนนั้นได้ดูนี่คือข้าวของส่วนตัวของแม่เจ้าเคยเห็นมันมาก่อนใช่ไหมซึ่งกงหลู่ยุนไม่อยากจะรับชะตากรรมของตัวเองเขาไม่อยากจะเชื่ออะไรทั้งนั้นเขาหนักมีพ่อชื่อกงเทียนปิงเขาเป็นนายน้อยเมืองซวนหูไม่เป็นไปไม่ได้และหลังจากนั้นทางกงหลู่ยุนก็ได้เข้ามาทำร้ายทางลินหลันแต่เขากลับไม่กล้าทำซึ่งลินหลันเองก็จะรู้อยู่แล้วล่ะว่ากงหลู่ยุนน่ะเขาคงไม่อยากจะฆ่าทางลินหลันอย่างแน่นอนแถมเขายังได้บอกกับกงหลู่ยุนมาอีกว่าตอนนี้เจ้ายังคงเป็นนายน้อยของเมืองซวนหูอยู่เจ้าจงสืบทอดตำแหน่งนั้นต่อไปและเจ้าเป็นเจ้าของเมืองซวนหูแต่ข้ารู้ดีข้าจะไม่ทำอะไรเจ้าหรอกอีกอย่างหนึ่งข้าจะไม่บังคับให้เจ้าตัดสินใจในเร็ววันหรอกนะเจ้ายังคงใช้แส้เดิมอยู่ต่อแต่สิ่งที่ข้าจะให้เจ้าได้นะมันไกลเกินกว่าที่กงเทียนปิ่งนั้นจะให้เจ้าได้นะเจ้าลองตัดสินใจดูแล้วกันข้าไม่สนใจว่าเจ้าจะเป็นใครแต่ปัญหาก็คือเจ้าอยากจะเป็นอะไรในภายภาคหน้าต่างหากล่ะข้าเคยมีความฝันลูกชายของข้าต่อจากนี้เวลาฝึกฝนก็ต้องระวังให้ดีๆล่ะคนหนุ่มสาวนะจะก้าวสู่ระดับวิญญาณสวรรค์นั้นมันคงอีกไม่นานหรอกเจ้าจะเหนือกว่าข้าอย่างแน่นอนและเจ้าจะเหนือกว่าชิงโจวแห่งนี้อีกด้วยและทางลินหลันก็ได้ทำการเดินกราบพร้อมก็บอกว่าในตอนนี้นะมีเรื่องสำคัญกว่านั้นที่เจ้าจะต้องจัดการนะงานประจำปีไปชูโกจะเริ่มขึ้นแล้วเจ้าจงไปที่นั่นซะเตรียมตัวไว้ให้ดีล่ะพรุ่งนี้จะออกเดินทางตั้งแต่เช้าและสถานที่แห่งนี้จากนี้เป็นต้นไปมันจะเป็นของเจ้าทั้งหมดและหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่กงเทียนปิงซึ่งในตอนนี้นะมันจะกระวนกระวายไปอย่างมากพอลูกชายสุดที่รักของมันกงหลู่ยุนนะได้หายตัวไปแล้วซึ่งลูกน้องก็ได้มารายงานว่าตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอเลยครับมันจึงได้ให้เวลาอีก3 วันหากหาลูกชายของข้าไม่เจอแล้วก็เจ้านะจะต้องตายทั้งตระกูลของเจ้าแต่ก่อนที่ลูกน้องนั้นจะถอยกลับไปลูกน้องได้รายงานถึงเรื่องกองโจรแห่งหมู่บ้านอู้หูน่ะได้ถูกทำลายไปแล้วทำมาทางกงเทียนปิงนั้นถึงก็อึ้งไปเลยล่ะว่าใครเป็นคนทำกันใครบังอาจมาทำอย่างนี้ซึ่งมันก็จะไม่มีร่องรอยเหลืออยู่เลยก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครนะเป็นคนที่ทำเรื่องนี้ได้แล้วภาพก็ตัดมาหลังจากนั้นในตอนนี้นะทางชูเฟิงกำลังจะทำอะไรบางอย่างซึ่งเขาได้เข้ามาคุยกับทางน้องตันตันในช่วงนี้นะเขาน่าจะอยู่ในสำนักมังกรครามนะชายสวมหน้ากากที่มาช่วยกงหลู่ยุ่นคนนั้นนะเขาอยู่ระดับ8 ใน 10เลยล่ะแถมเขาน่าจะเป็นรองผู้ตรวจการสำนักองค์ชายตระกูลกิเลนอีกด้วยซึ่งกงหลู่ยุ่นในตอนนี้นะน่าจะไปอยู่กับชายผู้นั้นชูเฟิงถึงก็พูดว่ามันรู้จักเอาตัวรอดดีนี่ที่แท้เขาก็ให้ลิ้นยานช่วยเหลืออยู่ลับๆนี่เองซึ่งทางน้องตันตันก็ได้ถามชูเฟิงมาว่าและเราจะร่วมกันล่าไปชูโกกันหรือเปล่าล่ะไปชูโกคือการล่าเป้าหมายข้าเคยได้ยินว่าสถานที่แห่ง
งนั้นน่ะไม่ได้มีแค่สมบัติและยาวิญญาณเท่านั้นนะสิ่งสำคัญก็คือผู้พิทักษ์ยาวิเศษนั่นน่ะเจ้ารู้ไหมว่าเขาคือใครตันจะได้ตอบมาว่าและเจ้าจะพูดให้มันลึกลับทำไมล่ะแล้วมันคืออะไรอย่างนั้นหรอมันเป็นสัตว์อสูรยังไงล่ะแถมยังมีจำนวนที่นับไม่ถ้วนเลยอีกด้วยอย่างต่ำๆก็น่าจะอยู่ระดับกำเนิดพลังวิญญาณทั้งนั้นซึ่งทางตันที่ได้ฟังอย่างนั้นจึงได้รีบขอร้องทางชูเฟิงนะว่าให้รีบเข้าร่วมงานนี้อย่างด่วนเพราะเธอนะต้องการสัตว์อสูรพวกนั้นจะบ่มเพาะพลังของเธอนั้นให้เพิ่มพูนและแข็งแกร่งมากกว่านี้ส่วนยาวิเศษทั้งหมดนะก็จะมอบให้กับทางชูเฟิงซึ่งมันจะทำให้ทั้งคู่พัฒนาตบะไปได้อีกไกลเลยล่ะชูเฟิงจะได้ทำการตกลงและเขาจะได้นึกถึงความแค้นที่ได้มาจากทางกงหลู่ยุนแล้วก็ได้จบตอนที่11ตอนที่12เปิดมาในตอนนี้นะชูเฟิงกำลังรวบรวมพลังวิญญาณของตัวเองอยู่และเขาก็ได้สัมผัสถึงพลังลึกลับหรือมังกรที่อยู่ในตัวของเขาอีกด้วยแต่นี่นะดูเหมือนลูกปัดวิญญาณขนาดมีเยอะขนาดนี้ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เขานั้นเลื่อนขั้นตบะของตัวเองได้เลยบางทีแล้วเม็ดยาจากที่นี่นะอาจจะมีมากเพียงพอก็ได้นะซึ่งอันดับแรกนะจะต้องไปรวมตัวกันที่งานชุมนุมก่อนซึ่งกงหลู่ยุนอาจจะอยู่ที่นั่นด้วยก็ได้ชูเฟิงจะได้พูดว่าเราควรจะต้องเข้าไปอย่างลับๆนะสินะซึ่งเขานั้นจะปลอมตัวเป็นบารามันจารชุดขาวแต่ทางตันก็ได้ห้ามเอาไว้หัดเปลี่ยนอะไรให้มันแตกต่างบ้างสิบางทีแล้วมันอาจจะทำให้เจ้าใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นบ้างก็ได้นะตัวอย่างเช่นเทพตรงเทียนผู้ยิ่งใหญ่อะไรอย่างนี้นะหรือไม่ก็เป็นโจรป่าไปเลยหรือราชาปีศาจชิ่งเทียนเป็นไงล่ะแต่ชูเฟิงก็ไม่ได้สนใจนั่นนะนับว่าเป็นชื่อที่ดีเลยนะแต่เมื่อถึงเวลาแล้วเจ้าจะรู้เองและภาพแกตัดมาที่ก่อนเริ่มงานต่อสู้ทุกคนได้ไปรวมตัวที่นี่แล้วพร้อมกับได้มีชายคนนึงนะกำลังพูดพร่ำทำเพลงอยู่แล้วก็บอกถึงเรื่องการออกตามล่าป้องปราการของอสูรร้ายนะพวกเราหากแยกกันออกไปคงไม่อาจสู้สำนักหลินยุนได้ไปอันขาดเพราะฉะนั้นเราไม่สู้มาร่วมมือกันเลยจะดีกว่าหรอหากไปที่นั่นได้นะข้าจะแบ่งยาเม็ดวิญญาณให้กับพวกเจ้าทุกคนและทันใดนั้นชูเฟิงก็ได้เข้ามาพร้อมกับกระชากนางหัวสิทธิ์คนนึงและก็ได้สลับตัวเอาตัวเขานั้นเข้ามาและไอ้ชายชุดน้ำเงินก็ยังได้พูดต่อมาอีกว่าเจ้าไม่ต้องห่วงหรอกหากเราเอาชนะสำนักหลินยุนได้ยาเม็ดวิญญาณนั้นทุกคนจะได้แบ่งจ่ายกันอย่างเท่าเทียมแต่หลังจากนั้นมันยังพูดไม่ทันจบทางกงหลู่ยุนก็ได้ปรากฏตัวออกมาแบบนั้นนะมันไม่เพียงพอหรอกนะมันจำเป็นจะต้องมีผู้นำแค่พวกมดปลวกนะไม่ใช่ว่าใครจะทำได้หรอกซึ่งทุกคนนึกถึงกับว่าไอ้หมอนี่นะเป็นใครกันแน่ทางกงหลู่ยุนนะก็ได้รีบกระโดดเข้าไปอยู่กับไอ้ชายชุดน้ำเงินเขาจึงได้รีบทำความคำนับค่ะศิษย์เอกแห่งสำนักมังกรครามแต่กงหลู่ยุนยังไม่ทันได้เอ่ยนามไอ้ชายชุดน้ำเงินนั้นก็ได้รีบไล่เขาให้ลงไปเดี๋ยวนี้ซะรีบไปอยู่ข้างล่างสิเจ้าไม่มีหูหรือไงแล้วทางกงหลู่ยุนที่ได้ฟังอย่างนั้นจึงได้รีบโชว์ทักษะและทำการสั่งสอนในชายคนนี้ทั้งตบทั้งเตะแถมในจังหวะที่ไอ้ชายชุดน้ำเงินกำลังรออยู่เขายังได้พุ่งตัวไปและขโมยเงินของเราผู้ร่วมในครั้งนี้ก่อนที่จะมารับตัวทางสิทธิพี่ชุดน้ำเงินทุกคนนั้นได้แต่เพราะทางกงหลู่ยุนน่ะเขาจะไวมากเกินไปจนไม่มีใครตามทันเลยนะว่าเขาทำอะไรนะและกงหลู่ยุนก็ได้โชว์ถุงเงินออกมานั่นมันกระเป๋าเฉียนคุณของพวกข้านี่เจ้าขึ้นมาเลยนะแล้วทางกงหลู่ยุนก็ได้เบิกพลังออกมาพร้อมกับคืนของทั้งหมดให้กับพวกมันไปเจ้ามีของเท่านี้เองงั้นเหรอมันน้อยนิดเกินไปละมั้งแล้วทางกงหลู่ยุนก็ได้ผลักสิทธิพี่ชุดน้ำเงินให้ร่วงลงมาพร้อมกับเสนอตัวว่าตัวเขาน่ะกงหลู่ยุนนายน้อยแห่งเมืองส่วนหรูจะเป็นผู้นำสำหรับผู้เจ้าเองและแน่นอนว่าข้าจะแบ่งสมบัติให้ผู้เจ้าอย่างเท่าเทียมหากเจ้าร่วมมือกับข้าไปถึงป้อมปราการของสัตว์อสูรแบบนี้โอเคไหมล่ะแต่ทุกคนก็ไม่ได้เชื่อใจเพราะสำนักมังกรครามน่ะอ่อนแอที่สุดแล้วในใต้ล่าแห่งนี้ใครจะไปยอมทำตามที่หมอนี่พูดกันล่ะแถมอีกอย่างหนึ่งเจ้าเองก็ไม่รู้ไม่ใช่หรอว่าป้อมปราการสัตว์อสูรนั้นมาอยู่ที่ไหนแต่ทางกงหลู่ยุนก็ได้หยิบแผนที่ออกมานี่คือแผนที่และตำแหน่งของป้อมปราการทั้งหมดซึ่งทุกคนที่เห็นว่าทางกงหลู่ยุนน่ะดูแล้วมีแววน่าจะเป็นผู้นำที่ดีจึงได้รีบตัดสินใจยอมเข้าร่วมด้วยก็ได้หากสิ่งที่เจ้าพูดเจ้าสามารถรักษาคำพูดของเจ้าได้แล้วก็ตัวข้าเองก็ไม่มีปัญหาหรอกนะแต่ทางสิทธิพี่ชุดน้ำเงินนั้นมันยังไม่พอใจอยู่ดีจะภูมิใจอะไรกันนักหนาล่ะเจ้านะแค่ก่อบารมีของพ่อเจ้าเท่านั้นกงหลู่ยุนที่ได้ฟังอย่างนั้นถึงก็หูดับเลยทีเดียวมันจึงได้กระโดดลงมาและจากการกับสิทธิพี่คนนี้มีหนำซ้ำนะยังทำลายตันเทียนของเขาอีกด้วยถึงแม้สิทธิพี่จะขอร้องให้ไว้ชีวิตกับเธอแต่มันก็ไม่สนใจแต่เจ้าจงจำไว้ว่าบางอย่างไม่ควรพูดก็ไม่ควรจะพูดออกมานะแล้วมันก็ได้หักแขนของทางสิทธิพี่ชุดน้ำเงินก่อนที่จะโยนสิทธิพี่นั้นทิ้งไปหลังจากนั้นมันก็ได้ทำการพูดชักชวนกันต่อแต่จู่ๆก็ได้มีชายคนหนึ่งพูดขัดมันขึ้นมาเป็นถึงคนที่มีตำแหน่งและยังจะกลัวเสียงคนอื่นนินทาอย่างนั้นหรือใครกล้าพูดแบบนี้กับข้าและชายคนนั้นก็ได้ปรากฏตัวออกมานั่นก็คือทางชูเฟิงได้เอายาได้บางอย่างมารักษาสิทธิพี่ชุดน้ำเงินเอาไว้พร้อมกับได้เดินเข้าไปซึ่งทางกงหลู่ยุ่นที่เห็นมันก็ยังจำทางชูเฟิงไม่ได้เจ้าเป็นใครน่ะไม่รู้จักตาย
เลยอย่างนั้นหรือแล้วมันก็สั่งทุกคนนะจัดการทางฉูเฟิงซาแต่ฉูเฟิงก็ได้พูดขึ้นมาว่าคนโหดเหี้ยมเช่นนี้พวกเจ้าคิดดีแล้วอย่างนั้นหรอที่จะติดตามคนแบบนี้ไปนะคิดหรือว่ามันจะทำตามสัญญาที่มันให้ไว้กับเจ้านะทุกคนนั้นเริ่มจะเป็นเสียงแตกจริงด้วยสินะคนอย่างนี้เนี่ยเหรอที่เราควรจะติดตามเขาไปนะซึ่งกงหลูยุนก็ได้พูดขึ้นมาว่าใครก็ตามที่ฆ่ามันให้ข้าจะแบ่งส่วนที่ได้จากสมบัติจากคนผู้นั้นให้กับพวกเจ้าด้วยซึ่งพวกเขาที่ได้ฟังอย่างนั้นถึงกับโลภจัดและจะเข้ามาจัดการกระทั่งฉูเฟิงซาแต่พวกมันนะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของทางฉูเฟิงหรอกถึงแม้จะรุมก็เถอะแต่ฉูเฟิงสามารถจัดการได้อย่างง่ายดายแถมทางทหารที่ติดตามกงหลูยูก็ได้เข้ามาร่วมแจมด้วยแต่มันถึงแม้จะแข็งแกร่งแต่ก็ไม่อาจสู้ทางฉูเฟิงได้อยู่ดีฉูเฟิงได้ใช้พลังอะไรบางอย่างพร้อมกับจัดการมันและสูบพลังมันมาด้วยฉูเฟิงได้ทำการสูบพลังมันคนแรกคนเล่าจนในที่สุดนะเหล่าทหารก็ได้ตายจนหมดเกลี้ยงเหลือเพียงเหล่าทหารองครักษ์เพียง2 คนเท่านั้นซึ่งพวกเหล่ากิกกี้ทั้งหลายนะที่ได้เห็นพลังของทางฉูเฟิงมันนั้นถึงกับรู้เลยว่าหรือว่าชายผู้นี้นะแต่ฉูเฟิงก็ได้เข้ามาจัดการลูกน้องของทางกงหลูยุ่นไปจนหมดซึ่งเหล่ากิกกี้ที่เห็นมนนี้ยิ่งตกใจเข้าไปอีกครั้งเพราะมนนี้นะมีแต่ปรมาจารย์วิญญาณเท่านั้นที่สามารถใช้ได้พวกเขาที่รู้ว่าชายผู้นี้คือปรมาจารย์โลกวิญญาณจึงได้รีบทำการลบหนีออกไปอย่างไวแบบนี้ไม่มีโอกาสเอาชนะชายผู้นี้เลยเราจะอยู่ทำไมล่ะรีบหนีกันดีเร็วและฉูเฟิงก็ได้เดินเข้ามาหาทางกงหลูยุนที่เห็นว่าตัวเองนะไม่มีทางให้หลบหนีแล้วจึงตัดสินใจเข้ามาปะทะฝีมือกับทางฉูเฟิงแต่ฉูเฟิงกับสวนเข้าไปได้อย่างง่ายดายถึงแม้ครั้งนี้กงหลูยุนนะจะมีทักษะฝีมืออยู่บ้างก็เถอะแต่ก็ยังไม่เพียงพอหรอกนะแต่ในจังหวะที่ทางกงหลูยุนถามทางฉูเฟิงว่าเจ้านะต้องการอะไรกันแน่ฉูเฟิงก็ไม่ตอบได้ถวายบาทานแล้วก็ถวายหมัดให้กับทางกงหลูยุนไปมากมายเลยทีเดียวและหลังจากนั้นก่อนที่ฉูเฟิงจะเปิดหน้าให้กงหลูยุนได้รับรู้ว่าตัวเขานะแท้จริงแล้วคือใครจู่ๆทางรองผู้ตรวจการหลินหลันนะก็ได้ปรากฏตัวออกมารับมือทางฉูเฟิงเอาไว้ให้เมื่อกี้ข้าได้ฟังจากพวกหนูดูเหมือนว่าจะมีปรมาจารย์วิญญาณโลกอยู่ที่นี่ด้วยสินะข้าจะต้องเรียกเจ้าว่าท่านไม่ล่ะอีกอย่างหนึ่งข้าไม่รู้หรอกนะว่ากงหลูยุนทำอะไรท่านนั้นขุ่นเคืองได้โปรดเห็นแก่หน้าข้าสักครั้งไม่ล่ะปล่อยเขาไปเถอะแต่ฉูเฟิงนั้นไม่มีทางอยู่แล้วเขาเลยทำการโจมตีใส่ทางหลินหลันไปแต่หลินหลันก็สามารถรับมือและสวนกลับได้อย่างง่ายดายทำเอาทางฉูเฟิงนั้นถึงกับร่วงไปเลยล่ะแต่ฉูเฟิงก็ได้โชว์วิชาลับพยัคฆ์ขาวออกมารับมือซึ่งหลินหลันได้เห็นทักษะลับของทางฉูเฟิงนั้นมันถึงกับอึ้งไปเลยล่ะตอนนี้นะเป็นสิ่งที่มันตามหามาตลอดทั้งชีวิตไม่คิดเลยว่าจะตกอยู่ในน้ำมือของเจ้านะจงส่งมันมาให้กับข้าซะและข้าจะไว้ชีวิตของเจ้าแล้วทั้งคู่ก็ได้เบิดพลังและปะทะกันแต่ทางหลินหลันนะจะแข็งแกร่งกว่าทางฉูเฟิงไม่ใช่น้อยทางฉูเฟิงได้ตั้งรับเอาไว้ส่วนทางน้องตันนะได้แต่บอกให้ฉูเฟิงนั้นใจเย็นก่อนได้รีบถอยไปเถอะเขาในตอนนี้นะไม่สามารถสู้กับชายคนนี้ได้หรอกซึ่งถึงแม้ว่าในตอนนี้นะหลินหลันมันจะไม่อยากเป็นศัตรูกับทางโลกวิญญาณมากกว่าเธอแต่ทักษะลับนี้นะมันก็ต้องการมากเหมือนกันเพราะฉะนั้นรีบส่งมันมาให้ฆ่าซะซึ่งมันได้เห็นว่าฉูเฟิงนะไม่ยอมส่งให้แน่ๆมันจึงได้ทุ่มพลังและโจมตีฉูเฟิงให้หนักกว่าเดิมกงหลูยุนที่เห็นฉูเฟิงในตอนนี้นะมันถึงกับยิ้มออกมาเลยล่ะเพราะคนที่กล้ามาทำร้ายมันนั้นจะต้องตายสถานเดียวซึ่งในตอนนี้นะฉูเฟิงนับว่าอันตรายไปอย่างมากน้องตันจะได้บอกฉูเฟิงนะให้สลับมาเป็นเขาซะเดี๋ยวเขาจะรับมือและจัดการเองแต่ทางฉูเฟิงจะไม่ยอมให้ทั้งตันนะจะได้รับอันตรายเป็นอันขาดเหมือนก่อนหน้านี้นะเขาจะเป็นคนจัดการกับเรื่องนี้เองทางหลินหลันที่เห็นว่านี่มันนานแล้วนะแต่ฉูเฟิงก็ไม่ยอมอยู่ดีมันจึงได้เพิ่มพลังและโจมตีให้หนักกว่าเดิมซึ่งครั้งนี้นะฉูเฟิงเขาได้ตายแน่ๆแต่จู่ๆทักษะลับที่อยู่ในตัวของทางฉูเฟิงนะหรือว่าพวกมังกรนะมันได้กระตุ้นพลังและระเบิดพลังออกมาซึ่งทำให้ทางฉูเฟิงนะสามารถรับมือเอาไว้ได้ซึ่งตอนแรกกงหลูยุนก็จะคิดว่าฉูเฟิงได้ถูกทักษะลึกลับของมันนั้นจัดการไปแล้วล่ะแต่เหมือนจะไม่เป็นอย่างนั้นจู่ๆทักษะลึกลับของมันก็ได้ถูกทำลายและฉูเฟิงก็ได้บินขึ้นเหนือฟ้าทำเอาพวกมันนั้นถึงกับตกใจไปเลยล่ะทำไมเจ้าหมอนี่ถึงได้บินได้ล่ะเป็นไปไม่ได้นะฉูเฟิงได้บอกพวกมันทั้งคู่ว่าเจอกันครั้งหน้าจะเป็นวันตายของพวกเจ้าและเขาก็ได้บินหนีไปท่ามกลางความมึนงงของทางหลินหลันไอหมอนี่นะเป็นแค่ปรมาจารย์วิญญาณโลกระดับเก่นแท้วิญญาณเท่านั้นทำไมถึงบินได้กันล่ะซึ่งทางกงหลูยุนที่ฟื้นขึ้นมานั้นมันจะไม่ยอมเป็นอันขาดที่มาถูกยามแบบนี้นะมันจะตามไปจัดการกับชายคนนั้นซะต้องเอาคืนมันให้ได้เลยล่ะแต่หลินหลันก็ได้ห้ามเอาไว้เจ้าไปตอนนี้นะมีแต่ตายเท่านั้นล่ะจากสภาพของเจ้านะไม่สามารถสู้กับไอฉูเฟิงได้เลยซ้ำรันแต่จะไปให้ถูกฆ่าซะเปล่าๆและทางหลินหลันก็ได้เสนออะไรบางอย่างให้กับทางกงหลูยูนเจ้ามีค่าอยู่ทั้งคนนะเหตุใดจึงรีบร้อนอยากจะล้างแค้นกันเราหากอยู่กับข้าจะกลัวเรื่องการบ่มเพาะพลังไปทำไมข้ารู้ว่าเจ้ากลัวคนอื่นจะมองว่าเจ้านะพึ่งพาบารมีของข้าแต่ใหญ่เจ้าจงสนใจเส้นทางบนโลกใบนี้นะมันทำให้เจ้าประสบความสำเร็จได้เพียงแต่เจ้าต้องเลือกเส้นทางไหนเส้นทางหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือ
คือผลลัพธ์ของมันต่างหากล่ะเจ้าจะยอมให้ข้าช่วยไม่ล่ะข้ารับรองว่าเจ้าจะเหนือกว่าคนนับพันอย่างแน่นอนแล้วทางกงหลูยุนจึงได้ตัดสินใจที่จะให้ทางลินหลานนั้นช่วยบ่มเพาะวิชาของมันเพื่อที่จะได้ล้างแค้นทางชูเฟิงให้จงได้แล้วภาพจะตัดมาที่ทางชูเฟิงอีกครั้งชูเฟิงกำลังบินหลบหนีอยู่ซึ่งน้องตันนั้นก็ไม่อยากเชื่อเลยว่าชูเฟิงจะสามารถควบคุมพลังลึกลับในตัวและสามารถบินได้แบบนี้นะหากชูเฟิงไม่สามารถบินได้แล้วก็ตัวเธอเองก็ไม่รับรองหรอกนะว่าชูเฟิงจะสามารถหนีพ้นนะแต่นี่นับว่าเสี่ยงมากเกินไปเลยแล้วในระหว่างที่พวกเขาบินอยู่นั้นจู่ๆทางชูเฟิงก็ได้เห็นถึงเกาะอะไรบางอย่างซึ่งนี่นะเหมือนจะเป็นเกาะต้องห้ามแต่ยังมีบ้านคนอาศัยอยู่บนนี้อีกใครกันนะที่อยู่บนนี้แต่จู่ๆทางตันนะก็ได้รีบห้ามชูเฟิงและบอกชูเฟิงว่ารีบหนีเร็วชายผู้นั้นนะอยู่ถึงระดับวิญญาณสวรรค์เลยนะเจ้าไม่อาจต่อสู้ได้หรอกนอกจากนั้นเขายังเป็นปรมาจารย์วิญญาณโลกเสื้อคลุมน้ำเงินอีกด้วยว่ายังไงนะชูเฟิงนั้นถึงกับตกใจเลยทีเดียวแล้วก็ได้จบตอนที่12ตอนที่13เปิดมาหลังจากได้ชูเฟิงเดบิวต์มาเจอกับเกาะหนึ่งซึ่งเขาก็ได้รู้ว่าชายที่อยู่บนเกาะนี้นะไม่ใช่คนธรรมดาหากเข้าไปใกล้มากกว่านี้แล้วก็คงไม่อาจเอาชีวิตรอดได้อย่างแน่นอนเขาจึงได้ทำการแลนดิ้งลงสู่พื้นได้รีบหลบหนีมาก่อนแต่หลังจากที่ลงมาสู่พื้นนั้นพวกเขาก็ได้สังเกตเห็นว่าเหมือนจะมีคนมาอยู่ที่นี่ก่อนแล้วนะแถมยังมีคนกำลังต่อสู้กับสัตว์อสูรมากมายอยู่เลยล่ะแต่ชูเฟิงก็ได้นั่งดูสถานการณ์ไว้ก่อนซึ่งหลังจากที่พวกมันจัดการกับสัตว์อสูรได้เสร็จหัวหน้าของพวกมันก็ได้พูดขึ้นมาว่ายิ่งเข้าใกล้ฐานที่มั่นหรือป้อมปราการของมันมากเท่าไหร่สัตว์อสูรยิ่งแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้พวกเจ้าระวังตัวให้ดีล่ะเข้าใจเลยล่ะสิทธิพี่ใหญ่ซึ่งพวกมันนั้นก็คือสำนักหลินยุ่นนั่นแหละเป็นคนละสำนักกับที่ทางกงหลูยุ่นนั้นได้อยู่ซึ่งหลังจากนี้ภายใน3วันที่นี้จะถูกปิดตัวลงเพราะฉะนั้นต้องรีบหาป้อมปราการอสูรให้เจอซะก่อนแล้วก็รีบนำยาเม็ดวิญญาณออกมาจากป้อมนั้นให้ได้จงอย่าลืมสละและทันใดนั้นจู่ๆหัวหน้าพวกมันก็ได้สัมผัสถึงทางชูเฟิงแต่เมื่อบินมาก็กลับไม่เจอใครซะแล้วซึ่งมันก็ถึงก็สงสัยว่าใครกันนะแต่ดูเหมือนจะไม่ใช่คนธรรมดาเลยล่ะและหลังจากได้ชูเฟิงได้บินหลบหนีมานั้นเขาก็ได้บินมาเรื่อยๆพร้อมกับพบกับเหล่าสัตว์อสูรมากมายกำลังมุ่งหน้าไปทางนู้นซึ่งเป็นทิศทางที่เหล่าพวกชุดขาวนั้นอยู่นั่นแหละซึ่งชูเฟิงก็ได้รีบบินไปทางทิศตรงกันข้ามอาจจะมีป้อมปราการของมันอยู่ทางนี้ก็ได้นะซึ่งเขาเนี่ยสามารถบินได้นับว่าเป็นเรื่องที่ง่ายเลยล่ะและเขาก็ได้มาเจอกับป้อมปราการของมันชูเฟิงไม่รอช้ารีบลงเข้าไปข้างล่างและก็ได้พบกับยาเม็ดวิญญาณมากมายเลยทีเดียวเขาไม่รอช้ารีบเก็บพวกมันมาไม่ให้เหลือแม้แต่เม็ดเดียวเลยล่ะแต่ในทันใดนั้นพวกชุดขาวก็ได้มาถึงพอดีพร้อมกับได้เห็นว่าชูเฟิงน่ะได้เอายาเม็ดวิญญาณไปหมดเกลี้ยงแล้วไอ้พวกชุดขาวก็ได้สงสัยว่าเจ้าเป็นใครเหตุใดถึงได้มาอยู่ที่นี่ชูเฟิงจะได้พูดว่าข้าคืออาชูราน่ะถามหมอทางน้องตันนั้นถึงกับตกใจเลยเหตุใดเจ้าถึงกล้าใช้ชื่ออาชูราได้ล่ะก็เจ้าบอกข้าเองไม่ใช่อย่างนั้นหรอว่าข้าควรจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะมันก็จริงแหละนะแต่ก็ไม่คิดเลยนะว่าเจ้าน่ะจะกล้าใช้ชื่อนี้แทนตัวเองแต่พวกชุดขาวไม่รู้จักหรอกนะว่าอาชูราน่ะมันคืออะไรไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่ดูเหมือนยาวิเศษในห้องนี้น่ะจะถูกเจ้าเอาไปหมดแล้วสินะใช่แล้วล่ะมาก่อนก็ได้ก่อนยังไงล่ะพวกเจ้ามาช้าเองส่วนเหล่าลูกน้องของทางชุดขาวน่ะมันจะจัดการสังหารทางชูเฟิงซาที่มังงะมาเล่นเรื่องคำกับมันแถมยังขโมยยาเม็ดวิญญาณมันจนหมดอีกแต่ทางหัวหน้าของมันก็ได้ห้ามไว้ก่อนข้าไม่สนหรอกนะว่าเจ้าจะเป็นใครมาจากไหนแต่เมื่อเจ้ามาถึงที่นี่ก่อนพวกเรานั่นจะเป็นตัวบ่งบอกถึงความสามารถของเจ้าเล่าล่ะแต่ว่าพวกเราก็พยายามมาอย่างหนักเหมือนกันเพราะฉะนั้นจงแบ่งยามาให้พวกเราซะเอาเป็นว่าเจ้าส่งยาแม่พวกข้า9 ส่วนเป็นไงล่ะและข้าจะไว้ชีวิตเจ้าปล่อยออกไปไอชูเฟิงนั้นไม่มีทางให้หรอกนะข้าจะไม่ปล่อยยาพวกนี้ให้เจ้าแม้แต่เม็ดเดียวหากพวกเจ้าอยากได้แล้วก็เข้ามาเอาเองสิทำว่าทางหัวหน้าชุดขาวนั้นถึงก็โกรธจัดไปเลยล่ะเจ้าร้องขอเองนะแล้วมันก็ได้พุ่งตัวเข้าไปโจมตีใส่ทางชูเฟิงแถมมันยังอยู่ระดับแก่นแท้วิญญาณขั้นที่6อีกด้วยซึ่งสูงกว่าทางชูเฟิงมากๆแต่ชูเฟิงก็ยังคงรับมือได้อย่างสบายถึงแม้ว่าจะโดนโจมตีมาบ้างก็เถอะและในระหว่างที่ไอ้ทางชุดขาวนะมันได้โจมตีท่าใหญ่เข้ามาชูเฟิงจะได้ทำการตั้งรับเอาไว้ซึ่งทางตันก็ได้บอกชูเฟิงนะรีบสลับตัวเร็วเดี๋ยวข้าจัดการใกล้หมอนี่เองแต่ทางชูเฟิงไม่ยอมหรอกนะเขาได้ปล่อยทักษะลับพยัคฆ์ขาวออกมาโจมตีได้รับมือทุกคนนั้นถึงกับปล่อยละลิวมีหนำ3ชูเฟิงยังได้บินได้อีกยิ่งทำพวกมันนั้นสงสัยเข้าไปใหญ่ว่าเหตุใดเขาถึงบินได้ล่ะหรือว่าเขาจะอยู่ระดับวิญญาณสวรรค์แล้วอย่างนั้นหรอแล้วพาก็ตามมาหลังจากนั้นหลังจากที่ชูเฟิงได้บินมาสักพักเขาได้มาหยุดอยู่บนต้นไม้ยักษ์ต้นไม้หนึ่งและนี่แหละจะเป็นสถานที่ที่เขาจะบ่มเพาะพลังวิญญาณของเขาได้เรียกยาเม็ดวิญญาณทั้งหมดออกมาแล้วก็เริ่มล้อมรวมมันเข้าไปในตัวทั้งหมดซึ่งหลังจากนั้นมันก็ทำให้เขานั้นเพิ่มพูนพลังวิญญาณแต่ชูเฟิงก็ยังไม่พอใจอยู่เพราะยาเม็ดวิญญาณมากขนาดนั้นแต่เลื่อนขั้นได้เพียงแค่ระดับแก่นแท้วิญญาณขั้นที่2เองเท่านั้นหรอแต่ทางน้องตันนั้นก็ได้บอกว่าเจ้านะไม่เหมือนคนทั่วไปซะหน่อยนะเจ้ารู้หรือเปล่าล่ะการ
ที่จะมาถึงขั้นนี้ได้นะมันต้องฝึกฝนหนักขนาดไหนนี่นะนับว่าแกร่งกล้ามากแล้วล่ะแต่ในตอนนี้นะดูเหมือนชูเฟิงจะเริ่มหิวแล้วล่ะเขาคงจะต้องไปหาอะไรเพิ่มพลังตัวเองสักหน่อยแล้วแต่ในทันใดนั้นหมอกสีเขียวก็ได้เริ่มปรากฏตัวขึ้นจู่ๆทางชูเฟิงเขาก็รู้สึกง่วงและเหมือนจะสลบไปเลยล่ะหลังจากนั้นก็เริ่มถูกดูดเข้าไปในหมอกนี้แต่เขาก็ได้ทางน้องตันนะรีบเรียกเตือนสติเอาไว้ชูเฟิงจะได้กลับคืนสติมาเพราะก็สงสัยว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ตันจึงได้บอกว่าชูเฟิงนึกย้อนกลับไปที่ชายจากสำนักหลินยุ่นมันได้พูดเอาไว้ว่าหลังจากนี้3 วันสถานที่แห่งนี้มันจะปิดตัวลงซึ่งมันหมายความว่าอย่างนี้เองงั้นหรอแล้วนี่ก็ผ่านมา3 วันแล้วสินะทั้งแรงกดดันทั้งหมอกที่หนาด้านล่างทำเอามองไม่เห็นอะไรเลยล่ะแบบนี้คงได้โดนสูบพลังยุบไปจนหมดไม่เหลือแม้แต่กระดูกทางน้องตันจะได้สั่งให้ชูเฟิงรีบหนีออกไปจากที่นี่เร็วแต่เหมือนว่าไม่ว่าจะหนีไปทางไหนหมอกควันพวกนี้ก็จะตามมาติดซึ่งชูเฟิงได้เร่งความเร็วจนหมดแล้วแต่ก็ยังไม่อาจหลบหนีจากที่นี่ไปได้ทางน้องตันจะได้เสนอว่าชูเฟิงรีบตรงไปที่บ้านภูเขานั่นเร็วเดี๋ยวก่อนนะแต่เจ้าบอกว่าให้ข้าถอยห่างจากคนนั้นนี่นะมันไม่ใช่เวลาจะมาพูดแล้วนะมันไม่มีทางเลือกให้เจ้าเลือกอีกแล้วล่ะชูเฟิงที่ได้ฟังอย่างนั้นจึงตัดสินใจพุ่งตรงมาหาบ้านหลังนั้นแล้วภาพก็ตัดมาที่ทางผู้โสในบ้านหลังนั้นนั่นแหละพวกเขาได้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของทางชูเฟิงเหมือนกับพวกเขานั้นจะรู้ดีนะว่าชูเฟิงกำลังมุ่งมาที่นี่แถมไอ้หมอนี่ยังสูสีกับศิษย์เอกสำนักหลินยุ่นอีกด้วยแถมเขายังสามารถบินได้อย่างอิสระอีกต่างหากซึ่งชายหัวแดงคนนี้เขาจะเป็นแม่ทัพชิงโจซึ่งเขาเป็นแม่ทัพมาอย่างยาวนานแต่ยังไม่เคยเห็นเด็กอัจฉริยะแบบนี้เลยนะแต่ทางตาแกคนนึงกลับพูดขึ้นมาว่ายังไงก็เป็นแค่แก่นแท้วิญญาณขั้นที่2เท่านั้นอย่าได้ใส่ใจอะไรเลยล่ะและหลังจากนั้นชูเฟิงก็ได้ทำการแลนดิ้งมาจนถึงเขาจะได้ทำการเคาะประตูและขอความช่วยเหลือจากผู้อาวุโสได้โปรดเถอะท่านปรมาจารย์โปรดช่วยข้าด้วยซึ่งชูเฟิงได้บอกว่าเขานั้นมาจากสำนักมังกรครามซึ่งทางหัวแดงที่ได้ยินนั้นเขาก็รู้จักสำนักนี้เป็นอย่างดีแต่ความสามารถของสำนักมังกรครามลดน้อยลงทุกปีจนทำมารู้สึกผิดหวังมากๆเลยล่ะแต่ไงซะตอนนี้ผมจะต้องออกไปช่วยเหลือเด็กหนุ่มคนนั้นก่อนแหละนะแต่ทางผู้อาวุโสอีกคนนั้นกลับบอกให้ปล่อยผ่านไปถึงแม้จะน่าเสียดายก็เถอะแต่นี่คือเรื่องจริงแต่ทางผู้อาวุโสหัวแดงนั้นจะไม่ยอมฟังหรอกนะข้าจะไม่ปล่อยให้เขาต้องมาจบชีวิตอยู่ที่นี่หรอกนะข้าจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นซึ่งเหตุผลที่ทางผู้อาวุโสชุดขาวไม่อยากจะช่วยทางชูเฟิงเพราะเขาไม่อยากให้คนอื่นรับรู้ว่าตัวเขาอยู่ที่ไหนเขาจึงได้หนีมาหลบซ่อนอยู่ที่นี่ยังไงล่ะแต่ทางผู้อาวุโสชุดแดงนั้นก็ไม่สนใจเขาไม่อาจปล่อยผ่านเรื่องนี้ได้หรอกนะเด็กหนุ่มยังจะต้องเจริญเติบโตต่อไปเขาจึงได้เดินเข้าไปและไม่สนทางผู้อาวุโสชุดขาวหลังจากที่เขาเปิดประตูมานั้นเขาจึงได้มอบยกอะไรบางอย่างให้กับทางชูเฟิงเจ้าอดทนได้ดีมากเลยล่ะซึ่งแผ่นยกอันนี้มันมีพลังวิญญาณมหาศาลมากเลยล่ะแถมมันยังเป็นแผ่นยกวิญญาณที่มีอาคมอยู่มากมายเต็มไปหมดชูเฟิงได้ทำการขอบคุณผู้อาวุโสท่านนี้ที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้แต่ดูเหมือนว่าทันใดนั้นผู้อาวุโสท่านนี้ก็ได้ล้มทรุดลงเพราะตัวเขาหากไม่มีป้ายยกอันนี้เขาก็จะได้รับพิษหมอกสีเขียวนั้นเข้าไปด้วยซึ่งนั้นนับว่าอันตรายเหมือนกันแต่เขาก็ยังบอกว่าไม่ต้องห่วงข้าหรอกแรงกดดันแค่นี้ระดับข้าไม่เป็นอะไรอยู่แล้วแต่เหมือนจะไม่เป็นอย่างนั้นตัวเขาได้ล้มทรุดลงเรื่อยๆชูเฟิงจึงได้ถามตันว่าเจ้าสามารถจดจำอาคมในแผ่นยกนี้ได้หมดหรือเปล่าล่ะซึ่งน้องตันก็สามารถจำได้จนหมดแล้วแต่คงจะต้องใช้เวลาสร้างมันสักพักนึงแหละนะแต่ชูเฟิงไม่มีเวลาให้รอหรอกเพราะผู้อาวุโสผู้มีพระคุณของเขากำลังจะแย่นะสิไม่มีเวลาแล้วล่ะเขาจึงได้ทำการคืนป้ายยกนี้ให้ผู้อาวุโสหัวแดงไปท่านผู้อาวุโสฉีน้ำใจของท่านข้าชูเฟิงรับมันแล้วล่ะแต่ทางผู้อาวุโสก็ยังรั้นเจ้าเก็บมันไว้เถอะไม่ต้องคืนมาชูเฟิงยังไม่มีทางเลือกหยิบยัดใส่มือทางผู้อาวุโสและรีบบินหนีไปผู้อาวุโสที่เห็นชูเฟิงเป็นอย่างนั้นจึงได้รีบตามเข้ามาติดแต่เขาก็ไม่ทันเห็นชูเฟิงแล้วล่ะเขาได้หันมาพูดกับทางผู้อาวุโสชุดขาวว่าได้โปรดช่วยเด็กหนุ่มนั่นด้วยเถอะขาบินไม่ได้นะท่านช่วยเขาหน่อยเร็วแต่ทางผู้อาวุโสชุดขาวกลับบอกว่าอย่าแตกตื่นไปเขานั้นยังไม่ตายหรอกนี่เจ้าพูดอะไรของเจ้าทันใดนั้นชูเฟิงก็ได้กระโดดลอยกลับมาพร้อมกับทำความขนาบบุญคุณของผู้อาวุโสฉีที่ช่วยชีวิตข้าไว้ข้าชูเฟิงจะจดจำไปตลอดชีวิตแล้วภายภาคหน้าจะต้องตอบแทนท่านอย่างแน่นอนและชูเฟิงก็ได้บินลงไปอีกครั้งหลังจากนั้นทางผู้อาวุโสหัวแดงก็ได้เข้ามาคุยกับทางผู้อาวุโสชุดขาวซึ่งผู้อาวุโสชุดขาวนั้นก็คงอึ้งกับทางชูเฟิงเหมือนกันเพราะภายในเวลาอันสั้นเขาสามารถคัดลอกยกป้องกันของข้าได้นับว่าเป็นเด็กอัจฉริยะมากเลยล่ะบางทีแล้วชิงโจของเราอาจจะกำลังเปลี่ยนไปจริงๆก็ได้นะซึ่งดูเหมือนผู้อาวุโสชุดขาวเองก็จะรู้ดีว่าแท้ที่จริงแล้วล่ะผู้อาวุโสหัวแดงเขาไม่เป็นอะไรหรอกแต่เมื่อกี้เขาแค่ลองใจทางชูเฟิงเท่านั้นโดยการทำไปว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตรายทำเอาทางผู้อาวุโสหัวแดงนั้นถึงกับเขินไปเลยล่ะและภาพก็ตัดมาที่ชูเฟิงอีกครั้งชูเฟิงได้ไปยกป้องกันมาแล้วเขาจึงได้กลับมา
ที่อาณาเขตของปีศาจอีกครั้งแถมในตอนนี้ดูเหมือนจะไม่มีใครสามารถเข้ามาในหมอกพิษได้อีกด้วยนอกจากตัวเขาเท่านั้นซึ่งเหตุผลที่ชูเฟิงกลับมาที่นี่นะเพราะวันนี้ยังมียาเม็ดวิญญาณมากมายที่เขานั้นต้องการอยู่แถมไอ้พวกชุดขาวยังได้พูดมาอีกว่าเขาได้จัดการกับสัตว์อสูรมากมายนั่นหมายความว่าทั่วป่าแห่งนี้นะมีเพียงแค่เขาเพียงแค่2 คนเพราะฉะนั้นสัตว์อสูรมากมายจะต้องตกเป็นของตันทั้งหมดยังไงล่ะแล้วทางชูเฟิงก็ได้เริ่มรวบรวมสัตว์อสูรเขาได้ดูดจิตวิญญาณของพวกมันและก็มอบไปกับทางน้องตันซึ่งทั้งคู่ในตอนนี้นะจะเพิ่มภูมิตาบะของตัวเองเป็นอย่างมากชูเฟิงก็ได้ทำการรวบรวมยาเม็ดวิญญาณไปเรื่อยๆส่วนน้องตันนะก็ได้รวบรวมพลังวิญญาณของเหล่าสัตว์อสูรมาเรื่อยๆเช่นกันแล้วในที่สุดพวกเขาก็ได้เพิ่มภูมิตาบะของตัวเองมาไกลแล้วล่ะซึ่งชูเฟิงในตอนนี้นะเขาได้เลื่อนขั้นตัวเองจากระดับกำเนิดวิญญาณกลายเป็นแก่นแท้วิญญาณขั้นที่5แล้วนับว่าความเร็วในการบ่มเพาะนะไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวแบบนี้เจ้ายังไงต่อดีล่ะจะกลับไปที่สำนักมังกรครามเลยหรือไม่เพราะนี้ก็ถึงวันที่นัดหมายศึกชี้ชะตาระหว่างทางกงหลู่ยุนกับทางชูเฟิงแล้วล่ะและหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ผู้อาวุโสอีกครั้งซึ่งผู้อาวุโสทั้งสองท่านก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของทางชูเฟิงอยู่ว่าเด็กคนนั้นนะสามารถก้าวข้ามระดับของตัวเองครั้งใหญ่เลยล่ะซึ่งนับว่าเป็นเด็กที่อัจฉริยะไปอย่างมากนานแล้วนะที่ข้าไม่เคยเจอคนแบบนี้นะแต่วันนี้ดูเหมือนว่าเขาจะมีศึกประลองชี้ตายกับทางกงหลู่ยุนซึ่งตอนนี้เขาเพิ่งออกจากป่าไปชูโกและกำลังมุ่งหน้ากลับไปยังสำนักมังกรครามนะกงหลู่ยุนอย่างนั้นหรอซึ่งผู้อาวุโสหัวแดงนั้นดูเหมือนจะรู้จักคนนี้ไปอย่างดีเขาเป็นลูกชายของกงเทียงปิงเจ้าเมืองโซนหูนี่ทำไมอย่างนั้นหรอหากเป็นแบบนั้นแล้วก็ข้าคงจะลงไปเพื่อเป็นสักขีพยานหน่อยแล้วล่ะแต่ทางผู้อาวุโสชุดขาวก็ได้ห้ามเอาไว้โดยตำแหน่งของเจ้าในตำหนักองค์ชายกิเลนนะเกรงว่าจะไม่เหมาะสมที่จะเข้าไปแทรกแซงการประลองของเด็กรุ่นใหม่หรอกนะซึ่งทางผู้อาวุโสหัวแดงก็ได้พูดขึ้นมาว่าถึงแม้ตัวข้าจะชื่นชมในตัวชูเฟิงก็เถอะแต่เมืองโซนหูนั้นเทียบกับภายในสำนักไม่ได้ข้าไม่สนใจหรอกนะว่าใครจะพูดยังไงข้าเพียงจะต้องลงไปปกป้องต้นกล้าเท่านั้นแหละว่าแต่ท่านพี่สิ่งที่ท่านกำลังตามหาอยู่นะในตอนนี้ท่านรู้บอกแสอะไรบ้างแล้วล่ะสิ่งดูเหมือนว่าผู้อาวุโสหัวขาวนั้นเขากำลังตามหาบางสิ่งบางอย่างอยู่สิ่งถั่วราชวงศ์เกียร์ในตอนนี้กลับไม่พบทายาทผู้สืบทอดกายาศักดิ์สิทธิ์เลยแล้วก็ได้จบตอนที่13ตอนที่14เปิดมาภาพได้ตัดมาที่สำนักมังกรครามซึ่งศิษย์2 สำนักนะกำลังพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของกงหลู่ยุนกับทางชูเฟิงกันอยู่เลยล่ะวันนี้ก็ผ่านมานับครึ่งปีแล้วนะนี่ถึงวันที่2 คนนั้นจะประลองศึกชี้ชะตากันแล้วล่ะแต่พวกเขาก็กลับคิดว่าทางชูเฟิงนะคงไม่กลับมาให้ทางสิทธิพี่กงหลู่ยุนสังหารหรอกเขาไม่มีทางเอาชนะสิทธิพี่กงหลู่ยุนได้อย่างแน่นอนข่าวก่อนที่เขาชนะได้นะเป็นเพียงแค่ความบังเอิญเท่านั้นซึ่งพวกเขาก็ได้ถูกทั้งชูเฟิงไปต่างๆนานาเลยล่ะว่ากลับมาที่นี่มีแต่เอาชีวิตมาทิ้งเท่านั้นล่ะศักดิ์ศรีนะมันจะสำคัญกับชีวิตอย่างนั้นหรือนั่นมันก็เป็นเรื่องจริงแหละนะและหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้พูดถึงความโหดเหี้ยมของกงหลู่ยุนที่ออกตามหาทางชูเฟิงนะแต่เขากลับมาระบายความแค้นกับคนของตระกูลชูทั้งหมดซึ่งทันใดนั้นชูเฟิงก็ได้ปรากฏตัวมาพอดีซึ่งเขาได้ลงมาถามทั้งคู่เกี่ยวกับเรื่องที่ทั้งคู่พูดคุยกันก่อนหน้านี้เจ้าบอกว่าพี่น้องของข้าเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรือและทางชุดขาวก็ได้อธิบายให้กับชูเฟิงได้ฟังถึงสถานการณ์ในตอนนี้ว่ากงหลู่ยุนนะมาถึงสำนักมังกรครามแล้วแหละในตอนนี้แถมมันใช้อำนาจของพ่อบุญธรรมของมันลินหลันผู้ตรวจการเจ้าตระกูลสำนักกิเลนจึงไม่มีใครกล้าที่ขัดขวางมันได้มันได้ใช้อำนาจนั้นในการซ้อมคนของตระกูลชูของเจ้าซึ่งทำให้บุคคลได้รับบาดเจ็บมากมายถึงแม้ว่าคนของเมืองโซนอู่นั้นจะไม่มีอะไรน่ากลัวก็เถอะแต่มันไม่ใช่คนของตำหนักกิเลนหรอกนะผู้โสสูโรกับผู้โสใหญ่นะได้เข้าไปห้ามไว้แล้วแต่พวกมันกลับไม่สนใจแถมทางกงหลู่ยุนนะยังได้ร่วมมือกับผู้โสที่หอลงทันอีกแล้วก็ให้คนของตระกูลชูทั้งหมดนะไปใช้แรงงานในการขุดเหมืองพูดตรงๆนะไม่มีใครคิดว่าชูเฟิงนะจะกลับมาเลยชูเฟิงที่ได้ฟังอย่างงานเขาจึงได้เดินทางออกมาอย่างไวแล้วภาพก็ตัดมาที่คนของตระกูลชูในตอนนี้นะพวกเขาแทบจะหมดสภาพกันแล้วแถมยังได้มีไอ้หน้ารอคอยมาพูดจาท้าทายพวกเขาอีกซึ่งไอ้หน้ารอก็คือหลานชายของหอลงทันนั่นแหละซึ่งมันได้ถูกจัดการไปแล้วแต่ยังไม่หลาบจำยังมารังแกคนของตระกูลชูอีกด้วยซึ่งในตอนนี้นะพวกของทางสิทธิพี่ใหญ่เว่ยพวกเขานั้นเจ็บปวดทุกข์ทรมานมามากเกินไปแล้วได้แต่ต้องรอความหวังว่าชูเฟิงนะจะต้องกลับมาช่วยและจัดการกับพวกมันได้อย่างแน่นอนแต่ในระหว่างที่เขาพูดคุยกันนั้นพวกเขาก็ได้ถูกทำร้ายร่างกายเขาอย่ามาอวดดีหน่อยเลยนะและพวกมันก็สั่งให้ลูกน้องนะจากการสั่งสอนทั้งสิทธิพี่เว่ยซาโดยการกระทืบสิทธิพี่เว่ยนั้นจนเละไม่เหลือซากไปเลยล่ะทุกคนได้แต่อึ้งแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้หรอกแล้วทางหลานชายของหอลุนทานมันก็ได้เดินมาแถมมันนั้นจะเป็นคนลงมือแล้วมันก็ได้บอกว่าพวกเจ้ายังคิดอยู่หรือว่าไอ้ชูเฟิงน่ะมันจะกลับมาช่วยพ
ผู้เจ้านะเอาจริงๆเลยนะมันไม่มีทางชนะสิทธิพี่กงหลู่ยุ่นได้หรอกแล้วมันก็ได้สั่งให้ลูกน้องนะจับทางสิทธิพี่เหวยในลุกคืนแล้วมันก็ให้ลูกน้องคนหนึ่งทำลายตันเถียนของทางสิทธิพี่เหวยตันเถียนของเขาได้ถูกทำลายไปแล้วมีหนำซ้ำยังไม่พอแค่นั้นมันยังได้หยิบมีดเล่มหนึ่งและทำการลงโทษสิทธิพี่เหวยคนนี้ซะอย่าโกรธข้าเลยนะแต่บัตรซบนั้นนะมันเป็นคนตระกูลเดียวกับเจ้าข้าจึงจะขอลงความแค้นกับเจ้ายังไงล่ะเจ้าจะต้องชดเชยแทนมันแต่สิทธิพี่ใหญ่นั้นก็ไม่ยอมเขาจะต้องกลับมาและจัดการกับพวกเจ้าอย่างแน่นอนซึ่งทำออกมานั้นถึงโกรธจัดแล้วก็ได้ฟันสิทธิพี่ใหญ่นั้นจนเลือดอาบไปทั่วทั้งตัวเลยล่ะมีหนำซ้ำเหมือนจะสับทางสิทธิพี่เหวยนะให้เป็นชิ้นๆแต่ในทันใดนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวออกมาต่อยหน้าของมันถึงกับบุบบูบี้ไปเลยล่ะซึ่งนั่นก็คือทางชูเฟิงนั่นแหละทุกคนที่ได้เห็นชูเฟิงนั้นถึงก็ดีใจไปเลยล่ะแต่ทางพวกกงหลู่ยุ่นน่ะมันถึงกับเรียกร้องขอชีวิตกันเลยซึ่งชูเฟิงก็เข้าไปหักแขนขอทางสิทธิพี่คนนี้แล้วก็ได้อัดมันจะสะบักสะบอมไปเลยล่ะไอหมาน้อยไม่รู้จักจดจำแล้วมันก็ทำการสังหารสิทธิพี่คนนี้เหล่าคนอื่นๆนั้นที่เห็นน่ะจึงได้รีบทำการวิ่งหนีไปชูเฟิงได้พูดขึ้นมาว่าใครกล้าขยับมันต้องตายทุกคนถึงก็ยืนหยุดนิ่งแล้วชูเฟิงก็ได้เข้ามาหาทางสิทธิพี่เหวยชูเฟิงเจ้ากลับมาแล้วสิทธิพี่ชูเหวยข้าขอโทษนะไม่เป็นอะไรหรอกเจ้ากลับมาก็ดีแล้วล่ะและทางตันก็ได้พูดกับชูเฟิงมาว่ายังคงมีวิธีการรักษาสิทธิพี่คนนี้อยู่นะแล้วมันจะต้องทำยังไงกันอย่างนั้นหรอเจ้าบอกข้ามาสิก่อนอื่นเลยมีการก่อตัวของพลังแบบหนึ่งในโลกของอาชูราพวกเราแต่มีเพียงคนน้อยนิดเท่านั้นที่จะสามารถสัมผัสมันได้นอกจากนี้มันยังช่วยปรับปรุงพลังยุทธของเขาให้เพิ่มพูนได้อีกด้วยแต่สิ่งแรกนะคือจะต้องนำชายผู้นี้ไปยังตำแหน่งจุดกำเนิดของพลังให้เร็วที่สุดยิ่งเร็วเท่าไรได้ยิ่งดีมีเพียงวิธีนี้เท่านั้นแหละนะชูเฟิงที่ได้ฟังอย่างนั้นเขาจึงได้เดินมาหาเหล่าลูกน้องของทางกงหลู่ยุนซึ่งในตอนนี้นะพวกมันก็ได้เยี่ยวแตกไปที่เรียบร้อยมันได้ทำการขอโทษทางชูเฟิงและก็ได้บอกว่าพวกมันนะถูกทางกงหลู่ยุนบังคับมาเท่านั้นได้โปรดไว้ชีวิตพวกข้าเธอชูเฟิงได้ตอบไปว่าความยุติธรรมนะมีเจ้าของนี่อยู่เหมือนกันข้าไม่ใช่คนโหดร้ายที่จะทำร้ายคนบริสุทธิ์ยังไม่มีเหตุผลหรอกนะพวกมันได้รีบขอขอบคุณทางชูเฟิงที่มีเมตตากับพวกมันแต่ชูเฟิงได้บอกว่าก่อนอื่นหากเจ้าอยากถูกฆ่าไว้ชีวิตแล้วก็ข้ามีบางสิ่งบางอย่างอยากจะยืมจากพวกเจ้าหน่อยนะพวกมันจะได้บอกว่าได้เลยไม่ว่าอะไรพวกมันก็จะยอมทำตามแต่โดยดีหากเป็นสิ่งที่เจ้าต้องการแล้วก็แล้วชูเฟิงก็ได้บอกว่าข้าขอยืมตันเทียนของพวกเจ้าหน่อยสิพวกมันนั่นถึงกับและถึงกับทำอะไรไม่ถูกแล้วภาพแกตัดมาที่ทางกงหลู่ยุนในตอนนี้นะมันกำลังเตรียมตัวเพื่อจะเข้างานประลองกันอยู่เลยล่ะสิ่งทุกคนก็ได้พูดปั๊บมันเต็มที่ว่ามันนะจะสามารถเอาชนะโดยที่ไม่เปื้อนเลยแม้แต่นิดเดียวชูเฟิงนะมันไม่มีทางจะเทียบเทียงกับทางสิทธิพี่กงหลู่ยุนได้หรอกนะมันไม่กล้ามาณสนามประลองหรอกแล้วจู่ๆลูกน้องก็ได้เข้ามารายงานว่าดูเหมือนว่าทางชูเฟิงนะมันจะมาถึงที่นี่แล้วนะทางกงหลู่ยุนจะได้สั่งทุกคนนะออกไปจากที่นี่ก่อนแล้วมันก็ได้หยิบยาอะไรบางอย่างเข้ามากินดูเหมือนว่ามันคงจะคิดเล่นตุกติกอะไรบางอย่างสินะแล้วพาก็ตัดมาที่ทางชูเฟิงในตอนนี้นะชูเฟิงได้ดึงตันเถียนของลูกน้องทางกงหลู่ยุนมาจนหมดแล้วก็ได้ไว้ชีวิตพวกมันนั้นได้ขอขอบคุณทางชูเฟิงและชูเฟิงก็ได้ทำการรักษาทางสิทธิพี่ใหญ่จนเขานะได้ฟื้นกลับมาแล้วมีหนำซ้ำพลังของเขายังเลื่อนไปอยู่ระดับก่อกำเนิดวิญญาณขั้นที่2อีกด้วยและหลังจากนั้นชูเฟิงก็ได้เดินมาเห็นกับมีดเล่มหนึ่งที่กำลังเผาไฟอยู่ซึ่งดูเหมือนว่าพวกลูกน้องกงหลู่ยุนน่ะจะวางแผนว่าจะใช้มันเพื่อเอาใจทางกงหลู่ยุนมันจะใช้มีดเล่มนี้มอบให้กับทางกงหลู่ยุนชูเฟิงที่อย่างนั้นน่ะเขาจึงได้ทำการสร้างมีดเล่มนี้ให้จงเซและเขาจะเป็นคนใช้มีดเล่มนี้เองและภาพก็ตัดมาที่สนามประลองในตอนนี้นะกงหลู่ยุนมันได้มายืนอยู่หน้าสนามประลองแล้วส่วนในพวกเลียแข้งเลียขาน่ะมันก็จะเลียแผลบๆอย่างเต็มที่มันได้พูดถึงทางกงหลู่ยุนต่างๆมากมายว่าเขานะเป็นคนที่น่านับถือเป็นคนที่แข็งแกร่งแถมยังเป็นคนที่มีฐานะมากมายมิอาจมีใครเทียบเทียมแล้วก็ได้โจมตีดูถูกทางชูเฟิงย่างคนละโยชูเฟิงไม่มีอะไรมาสู้กับทางสิทธิพี่กงหลู่ยุนได้เลยซึ่งทีนี้นะดูเหมือนว่าจะมีผู้คนมากมายมารอชมการประลองในครั้งนี้ซึ่งพ่อของซูโร่และซูเหมยนะก็จะมาที่นี่ด้วยและทางกงหลู่ยุนที่เห็นโอกาสนะมันจึงได้รีบพูดประจบโสพลอและโกหกไปต่างๆมากมายว่าทางชูเฟิงนะเป็นพวกต่ำต้อยเรี่ยดินแถมยังเป็นคนที่ชอบเอาเปรียบและทำร้ายคนอื่นอีกด้วยในวันแรกที่มันเข้ามาสำนักมังกรครามมันก็ได้ยิงพยองทำร้ายคนไปทั่วกงหลู่ยุนนะเขาเป็นคนดีเขาพยายามตักเตือนอยู่หลายครั้งแต่ทางชูเฟิงกลับไม่ฟังแถมยังมาคิดแค้นทางกงหลู่ยุนอีกแถมยังมาท้าศึกชี้ตายแบบนี้กับทางกงหลู่ยุนอีกกงหลู่ยุนจึงไม่มีทางเลือกได้จำใจยอมจะต้องสั่งสอนทางชูเฟิงเท่านั้นและในทันใดนั้นนกขนาดยักษ์ก็ได้ปรากฏตัวออกมาซึ่งนี่จะเป็นคนของสำนัก
ำนักโลกวิญญาณนั่นแหละคนได้แต่อึ้งว่าพวกเขามาที่นี่ทำไมกันนะหลังจากนั้นคนของสำนักวิญญาณโลกก็ได้กระโดดลงมาบนสนามซึ่งทางอาจารย์ทั้งหลายที่เป็นคนดูแลสำนักมังกรครามนะจึงได้รีบลงมาคำนับได้โปรดอย่าถือสาที่พวกข้าต้อนรับไม่ดีนี่คือแขกผู้มีเกียรติจากสำนักวิญญาณโลกข้าเชิญเขามาสนับสนุนชูเฟิงนะซึ่งทางพวกของสำนักวิญญาณโลกก็ได้พูดกันมาว่าถึงเจ้ามาชวนพวกข้าก็ต้องมาอยู่แล้วชูเฟิงในตอนนี้นะเป็นถึงปรมาจารย์วิญญาณโลกเสื้อคลุมสีเทาแห่งสำนักวิญญาณโลกพวกข้าจะต้องมาดูเขาอยู่แล้วล่ะพวกเขาเป็นคนในสำนักของพวกเราทุกคนนั่นถึงกับอึ้งชูเฟิงเนี่ยนะเป็นปรมาจารย์วิญญาณโลกแถมยังเป็นเสื้อคลุมสีเทาอีกซึ่งทุกคนในตอนนี้นะจะแตกตื่นไปแล้วล่ะมอทางพ่อของทางสู่เหมยและทางสู่โรนะคิดอยากจะมอบลูกสาวทั้งสองให้กับทางชูเฟิงมากกว่าเดิมอีกแต่พวกเธอก็ได้ห้ามเอาไว้เดี๋ยวก่อนสิคะอย่าทำให้ทางชูเฟิงลำพักใจไปมากกว่านี้เลยหากไม่ได้เขาช่วยเอาไว้พวกเรานะคงได้ไปนอนเฝ้ารากมะม่วงกันหมดแล้วล่ะเขาเป็นผู้มีบุญคุณกับพวกเรามากเลยนะและในระหว่างที่เขากำลังพูดคุยกันอยู่นานทางพ่อของกงหลูยุนก็ได้พูดขึ้นมาว่าเอาเถอะนาในวันนี้มันจะกลายเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่สุดสำหรับข้าเพราะว่าทางชูเฟิงนะมันจะต้องตายในสถานที่แห่งนี้และทางกงหลูยุนก็ได้พูดจาบัฟตัวเองอย่างต่างๆมากมายซึ่งเขาได้พูดถามหาทางชูเฟิงนะว่ามันมุดหัวอยู่ที่ไหนกันแล้วล่ะนี่เป็นวันที่มันท้าข้าเองนะเหตุใดมันถึงไม่ยอมเดินลงมาหรือว่ามันกลัวในตัวของข้าแล้วอย่างนั้นหรือและในทันใดนั้นชูเฟิงก็ได้ปรากฏตัวออกมาเหตุใดเจ้าถึงรีบตายมากถึงเพียงนี้ล่ะหลังจากที่เดินมาถึงนั้นทางครูไม่รอช้ารีบระเบิดพลังใส่กันอย่างไวแล้วก็ได้จบตอนที่14ตอนที่15เปิดมาหลังจากได้ชูเฟิงกับกงหลูยุนได้มายืนประจันหน้ากันหน้ากลางสนามแล้วชูเฟิงไม่รอช้ารีบปามีใส่ทางกงหลูยุนแต่กงหลูยุนก็สามารถรับมือและปัดป้องไว้ได้แล้วกงหลูยุนก็ได้พูดมาว่าตามที่สัญญาเมื่อ1 ปีก่อนหากเจ้าไม่สามารถเอาชนะข้าได้ภายใน3กระบวนท่าข้าก็จะจบชีวิตของตัวเองลงไปซะแล้วทั้งคู่ก็ได้เริ่มการปะทะกันซึ่งชูเฟิงนะดูเหมือนว่าเขากำลังออมมืออยู่แล้วนะซึ่งทางกงหลูยุนนะมันก็ได้เบิกพลังโชคเทพอย่างเต็มที่แต่พลังของมันนะเหมือนจะแตกต่างจากก่อนหน้านี้ไปอย่างลิบลับซึ่งพลังของมันนั้นใกล้เคียงกับทั้งลินลันไปอย่างมากเรียกได้ว่าเป็นท่าเดียวกันก็ได้เลยล่ะและในดอกแรกชูเฟิงก็ได้ถูกโจมตีจนล้มลงแต่เขาก็สามารถลุกขึ้นมาได้ทำเอาทางกงหลูยุนนั้นถึงกับโกรธจัดและภาพก็ได้ย้อนไปก่อนหน้านั้นเขาได้มายืนพูดกับพ่อของเขาได้ถามมาว่าเจ้ารู้จักประวัติของพ่อบุญธรรมของเจ้าและใช่ไหมล่ะสัญญาเป็นตายจะเริ่มขึ้นในอีก3 วันเจ้ามั่นใจว่าเจ้าชนะชายคนนั้นได้ไหมล่ะซึ่งทางกงหลูยุนก็ได้แต่ยิ้มออกมาดูเหมือนว่าสำหรับเจ้าคงจะเป็นเหมือนแมวไล่จับหนูสินะงั้นดีเจ้าจงทำให้มันทุกข์ทรมานเรื่อยๆให้มันตายทั้งเป็นไว้เลยล่ะจำไว้นะตีงูน่ะมันต้องตีให้ตายแล้วพาไปตัดมาณปัจจุบันทางครูได้ระเบิดพลังใส่กันยังไม่หยุดหย่อนซึ่งชูเฟิงน่ะก็สามารถรับมือไว้ได้ทั้งหมดถามว่ากงหลูยุนนั้นถึงกับพูดมาเลยว่าจะเอาแต่มุดหัวอยู่ในเขตอาคมป้องกันไปตลอดไปหรือยังไงกันเหตุใดจึงไม่ออกมาสู้ชูเฟิงที่ได้ฟังนะจึงได้รีบออกมาโจมตีอย่างไวซึ่งทางกงหลูยุนก็ได้รีบเสกดาบมากมายออกมาแต่ชูเฟิงก็ยังสามารถหลบได้อย่างสบายใจหลังจากนั้นชูเฟิงก็ได้ทำการเตะต่อยทางกงหลูยุนไปหลายหมัดแล้วพวกเขาก็ได้มาปะทะฝีมือกันกลางอากาศและทันใดนั้นกงหลูยุนก็ได้สร้างบาเรียออกมารับการโจมตีของทางชูเฟิงเอาไว้และมีนำซ้ำเขายังได้เรียกทักษะลึกลับออกมาโจมตีทางชูเฟิงอีกด้วยซึ่งมันจะปรากฏตัวออกมามากมายเลยทีเดียวชูเฟิงได้ทำการหลบไปเรื่อยๆและในที่สุดเขาก็จนมุมและก็ถูกรุมถึงซึ่งทางกงหลูยุนนั้นคิดว่าเขาจะสามารถจัดการทางชูเฟิงได้ในการโจมตีที่2นี้ได้แต่นี่ชูเฟิงยังคงสามารถลุกขึ้นมาได้นะชูเฟิงได้พูดบาปทางกงหลูยุนมาว่านี่คือทั้งหมดที่เจ้าสามารถทำได้แล้วอย่างนั้นหรือถามว่ากงหลูยุนนั้นถึงกับโกรธจัดและเขาก็ได้เรียกพยัคฆ์ตัวใหญ่ออกมาซึ่งมันได้บุกโจมตีทางชูเฟิงได้ทำการตั้งรับเอาไว้พร้อมกับโจมตีสวนกลับใส่มันซึ่งมันก็ได้แหลกสลายหายไปแต่นี่นะดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นกงหลูยุนนะมันได้วางแผนอะไรไว้จู่ๆทางปีศาจตัวนี้นะมันก็ได้ปรากฏตัวเข้ามาด้านหลังของทางชูเฟิงแล้วหลังจากที่หมอกควันได้สลายหายไปนานก็ได้ปรากฏว่าชูเฟิงนะได้นอนแน่นิ่งไปที่เรียบร้อยทำเอาทางกงหลูยุนนั้นถึงกับโล่งใจทุกคนนั้นก็ได้แต่อึ้งชูเฟิงเขาตายได้อย่างนั้นหรอแต่ทางซูโร่ก็ได้บอกกับซูเหมยว่ายังหรอกนะข้ายังสัมผัสถึงชีพจรของเขาได้เขายังไม่ตายหรอกซึ่งในตอนนี้นะกงหลูยุนมันจะดีใจไปอย่างมากเลยล่ะเพราะในที่สุดก็จบแล้วล่ะศึกในครั้งนี้จบสิ้นสักทีนะแต่จู่ๆเสียงหัวร้องของผู้คนก็ได้เงียบลงทำเอาทางกงหลูยุนนั้นถึงก็ดีใจเก้อไปเลยล่ะเพราะจู่ๆชูเฟิงก็ได้หายไปแล้วชูเฟิงก็ได้มาปรากฏตัวตอนหน้าทาง10 พี่กงหลูยุนพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าข้ารับการโจมตีของเจ้าครบ3กระบวนท่าแล้วนะถึงเวลาตายของเจ้าแล้วล่ะทำเอาทางกงหลูยุนนั้นถึงก็ตกใจไปเลยเพราะเขาเพิ่งจะรู้ความจริงว่าชูเฟิงน่ะตั้งใจ
ใจออมมือไว้ด้วยตลอดเพื่อจะให้ทางกงหลู่ยุ่นโจมตีเขาให้ครบ3 ครั้งแล้วจะปล่อยให้กงหลู่ยุ่นต้องสังหารตัวเองและได้รับความอับอายนี่คือแผนการทั้งหมดของเจ้าสินะเจ้าแซงทำเป็นอ่อนแอแล้วหลอกล่อให้ข้าโจมตีเจ้าและจะบังคับให้ข้าสังหารตัวเองต่อหน้าผู้คนหากเจ้าเข้าใจแล้วก็ทำตามที่พูดไว้สิจะรีรออยู่เหตุใดเล่าเว้นแต่เจ้าจะละทิ้งศักดิ์ศรีของตัวเองแล้วทางกงหลู่ยุนก็ได้หยิบมีดสั้นขึ้นมาพร้อมกับพูดว่าหากวันนี้ข้าต้องตายข้าก็จะพาเจ้าไปกับข้าด้วยและเขาก็ได้บุกโจมตีใส่ทางชูเฟิงได้ทำการตั้งรับเอาไว้พร้อมกับพูดด่าทางกงหลู่ยุนเป็นต่างๆมากมายไอ้คนสารเลวไร้ยังอายเจ้ากล้าทำอย่างนี้งั้นหรอเจ้าผิดคำสัญญาเองนะและชูเฟิงก็เรียกพยัคฆ์และโจมตีทางสิทธิพี่กงหลู่ยุนทำเอาสิทธิพี่นั้นถึงก็ได้รับบาดเจ็บมากมายไปเลยล่ะและทันใดนั้นสิทธิพี่มันก็ได้เริ่มเล่นตุกติซึ่งมันนั้นได้ระเบิดพลังออกมาซึ่งนี่นะดูเหมือนว่าทางกงหลู่ยุนมันจะกินยาต้องห้ามเข้าไปซึ่งแบบนี้นะมันจะทำให้กงหลู่ยุนต้องจบชีวิตตัวเองในที่สุดแต่มันไม่สนแล้วนะถึงแม้มันจะต้องตายมันก็จะสังหารทางชูเฟิงให้ได้เหล่าปรมาจารย์ทั้งหลายที่เห็นว่าทางกงหลู่ยุนนั้นเล่นตุกติแบบนี้ไม่ใช่การประลองอย่างยุติธรรมแล้วเขาจึงได้สั่งให้ทุกคนทำการจับกุมกงหลู่ยุนซะแต่ชูเฟิงก็สั่งห้ามเอาไว้ห้ามใครมาแสนี่คือการต่อสู้ระหว่างเขากับข้าจะเป็นคนจัดการกงหลู่ยุนเองแล้วกงหลู่ยุนก็ได้เรียกสัตว์อสูรตัวนึงออกมาซึ่งเขาได้พูดกับหมอว่ามาดูกันสิว่าเจ้าจะสามารถทำอะไรข้าได้ชูเฟิงไม่รอช้าเขาได้เริ่มเรียกอัศนีบาทออกมาซึ่งนี่จะเป็นท่าแรกที่เขาฝึกสำเร็จหลังจากที่เขาสำนักมังกรครามมาได้กงหลู่ยุนที่เห็นว่าทางชูเฟิงที่จะใช้แค่3อัศนีบาทโจมตีมันนั้นมันถึงกับหัวเราะออกมาเลยพลังระดับเริ่มต้นแบบนั้นเจ้าคิดจะจัดการข้าได้จริงๆงั้นหรอซึ่งชูเฟิงก็ได้ตอบมาว่าใช่แล้วล่ะข้าจะใช้เพียงแค่วิชาเริ่มแรกของสำนักมังกรครามจากการสั่งสอนขยะอังเจ้าสาและทั้งคู่ก็ได้เริ่มโจมตีใส่กันซึ่งหลังจากนั้นไม่นานดูเหมือนว่าชูเฟิงเขาจะเป็นคนชนะมาได้แหละนะคนนั้นได้แต่อึ้งไปใหญ่ซึ่งดูเหมือนว่าผลของยาที่กงหลู่ยุนได้กินไปมันจะเริ่มออกฤทธิ์แล้วในตอนนี้ชูเฟิงได้กระชากหนังหัวกงหลู่ยุนเข้าไปหาพี่น้องของเขาแล้วก็จับมันเคกลงไปกับพื้นนี่คือคำของโทษที่เจ้าทำกับตระกูลของข้าและ2อันนี้สำหรับที่เจ้าสังหารคนตระกูลชูทั้งหมดและต่อไปนี่คือสิ่งที่เจ้าทำไว้กับพ่อของข้าคนนั้นถึงกับอึ้งหรือว่ากงหลู่ยุนอยู่เบื้องหลังการกวาดล้างตระกูลชูทั้งหมดอย่างนั้นหรอซึ่งทางผู้โสหอลงทันมันจึงได้พูดด่าทางชูเฟิงมาว่าเจ้ามีหลักฐานอะไรมากมายถึงกล้ามาใส่ร้ายกันแบบนี้ชูเฟิงที่ได้ฟังอย่างนั้นจึงได้รีบเอาจดหมายขึ้นมานี่เป็นจดหมายที่กงหลู่ยุนเขียนขึ้นมาแล้วพวกเจ้าจะมีอะไรมาโต้แย้งอีกงั้นหรือมันส่งให้คนจากหมู่บ้านอู้หูให้ไปสังหารตระกูลชูของข้าซึ่งกงหลู่ยุนก็ได้หัวเราะออกมาพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าข้ายอมรับก็ได้ว่าข้าเป็นคนสั่งเองแต่เจ้าจะทำอะไรข้าได้อย่างนั้นหรือเจ้าคิดจะสังหารข้าอย่างนั้นหรอเจ้าอย่าลืมไปสิว่าข้าคือนายน้อยแห่งเมืองส่วนหรูนะข้าไม่ใช่คนนอกเหมือนกับเจ้าหรอกนะหากเจ้าคิดสังหารข้าและทันใดนั้นจู่ๆเสียงแตรก็ได้ดังขึ้นดูเหมือนว่ากองทัพสำนักกิเลนจะบุกมาที่นี่แล้วในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วทางกงหลู่ยุนยังได้พูดมาว่าจริงสิข้าลืมบอกเจ้าไปเลยว่าลินหลันผู้ตรวจการของสำนักองค์ชายกิเลนเป็นพ่อบุญธรรมของข้าแล้วมันก็ได้หัวเราะออกมาและกองทัพของสำนักกิเลนก็ได้บุกเข้ามามากมายพร้อมกับทางลินหลันด้วยแหละนะลินหลันได้ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าข้าคือผู้ตรวจการสำนักองค์ชายกิเลนลินหลันข้าอยากจะมาขอทำข้อตกลงกับชูเฟิงซะหน่อยชูเฟิงจงปล่อยกงหลู่ยุ่นไปซะศึกระหว่างความแค้นของพวกเจ้ามันได้สักษามาไปที่เรียบร้อยแน่นอนว่าข้าจะมอบของกำนันให้กับเจ้ามากมายแต่ไม่เพียงเท่านั้นหรอกนะภายภาคหน้าไม่เพียงแต่ตำหนักองค์ชายกิเลนข้าจะแนะนำเจ้าให้กับราชวงศ์เจียงได้รับรู้ด้วยชูเฟิงจะได้ถามว่าและถ้าหากข้าไม่รับข้อตกลงจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งกงหลู่ยุนมันยังคงปากดีไม่จบมันบอกว่าเจ้าจะทำอะไรได้ข้าไม่กลัวอะไรเจ้าหรอกนะและถ้าหากเจ้ากล้ามายุ่งกับข้าแล้วก็มันคนของตระกูลชูทุกคนจะต้องตายและเจ้าก็จะเป็นคนสุดท้ายข้าจะฝังพวกเจ้าทุกคนไปพร้อมกับเจ้ายังไงล่ะซึ่งมีดในมือของชูเฟิงนั้นถึงกับสั่นดิกดีชูเฟิงเททนไม่ไหวแล้วในตอนนี้แล้วทางลินหลันก็ได้บอกว่าข้าเป็นคนรักษาคำพูดอยู่แล้วทุกคนที่อยู่ที่นี่เป็นสักขีพยานได้และชูเฟิงก็ตัดสินใจปล่อยมีดลงเพราะเขาไม่อยากให้พี่น้องเขาจะต้องมาตายที่นี่อีกแล้วซึ่งทุกคนนั่นถึงกับอึ้งกับการตัดสินใจของทางชูเฟิงโดยเฉพาะทางกงหลู่ยุ่นแหละนะมันยังได้พูดปากดีกับทางชูเฟิงอีกที่แท้เจ้าก็เหมือนพวกมันเป็นในพวกขี้ขลาดตาขาวแล้วมันจะได้เดินออกไปแถมยังหัวเราะสบายใจอีกด้วยซึ่งทางพวกของสิพี่เวยได้บอกชูเฟิงว่าชูเฟิงเจ้าไม่ต้อง
ต้องสนใจพวกข้าสังหารพวกมันล้างแค้นให้กับพ่อแม่ของพวกเราซึ่งทางลินหลันที่ได้ฟังอย่างนั้นน่ะมันจะได้ทำการโจมตีพวกของท่านเจ้ากุ้นชูไปเลยนะก็บางอาจมาขัดขวางการเจรจาของมันชูเฟิงที่เห็นน่ะถึงกับอึ้งแล้วเมื่อเรื่องเป็นแบบนี้แล้วชูเฟิงจะได้เข้าไปจัดการทางกงหลูยุ่นซาเขาได้ทำการหักขาของกงหลูยุ่นแล้วก่อนที่จะสังหารกงหลูยุ่นน่ะท่าทีของลินหลันก็ได้แตกต่างไปเขาได้เริ่มพูดจาอ่อมน้อมถ่อมตนขึ้นมาอีกเดี๋ยวก่อนสิชูเฟิงค่อยๆพูดเข้าจากันก็ได้นะแต่ทายกงหลูยุ่นน่ะมันก็ยังคงปากดีไม่เลิกอยู่ดีมันได้บอกว่ามันจะสังหารตระกูลของชูเฟิงน่ะทุกคนไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียวแถมมันยังสังหารทีละคนตอนหน้าชูเฟิงอีกด้วยทางลินหลันได้สั่งให้กงหลูยุ่นน่ะหุบปากไว้ได้แล้วนะแต่ทางชูเฟิงในตอนนี้น่ะเขาจะทนไม่ไหวแล้วอีกต่อไปเขาได้รีบเอามีดออกมาแล้วก็ทำการสังหารกงหลูยุ่นซาซึ่งทางพ่อของกงหลูยุ่นและก็ทางลินหลันน่ะจึงได้รีบกระโดดเข้ามาแต่เหมือนจะสายไปซะแล้วล่ะชูเฟิงได้นึกถึงท่านพ่อของเขาก่อนหน้านั้นและก็เรื่องจดหมายที่ท่านพ่อได้เขียนทิ้งเอาไว้ว่าไม่ว่าลูกพ่อจะเลือกตัดสินใจเดินทางกันทางเส้นไหนโปรดจดจำไว้ว่าข้าจะเป็นพ่อของเจ้าตลอดไปนะชูเฟิงแล้วหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาณปัจจุบันชูเฟิงได้ทำการสังหารกงหลูยุ่นได้จนสำเร็จซึ่งความแค้นของทางลินหลันน่ะมันจะได้ถูกระเบิดออกมาแล้วลินหลันได้พูดขึ้นมาว่าพวกเจ้าทุกคนน่ะจะต้องตายให้หมดจะต้องตายไปพร้อมกับกงหลูยุ่นซาแล้วก็ได้จบตอนที่15ตอนที่16เปิดมาหลังจากที่ลินหลันนั้นมันได้คุมสติของตัวเองไม่ได้มันได้เข้ามาต่อสู้กับทางชูเฟิงและก็ได้สั่งให้ลูกน้องทุกคนของมันน่ะจากการสังหารผู้คนที่นี่ซาซึ่งดูเหมือนว่าลูกน้องของทางลินหลันที่พามาทั้งหมดน่ะจะอยู่ระดับแก่นแท้วิญญาณทั้งหมดเลยซึ่งดูเหมือนจะเป็นพลังที่แกร่งกล้าเป็นอย่างมากขนาดผู้อาวุโสและเหล่าอาจารย์น่ะยังแทบรับมือไว้ไม่ได้เลยล่ะพอพวกมันน่ะนอกจากมาเยอะเกินไปแถมยังแข็งแกร่งทุกคนอีกด้วยทุกคนได้แต่วิ่งหนีก็ยังอลหม่านซึ่งทางเหล่าผู้อาวุโสทั้งหลายน่ะจึงได้ตัดสินใจเข้าไปร่วมโจมตีในครั้งนี้แล้วส่วนทางจูกัดหลิวน่ะเขาก็ได้ทำการรับมือกับเหล่าลูกน้องด้านนอกเอาไว้ส่วนซูโร่และซูเมยน่ะเธอก็ได้เข้ามาช่วยเหลือตัวเองกันทั้งคู่ซึ่งดูเหมือนว่าทั้งคู่น่ะจะไม่สามารถรับมือกับเหล่าทหารพวกนี้ได้เลยแต่ในจังหวะที่พวกเธอกำลังจะถูกสังหารนั้นท่านพ่อก็ได้เข้ามาช่วยชีวิตลูกสาวไว้ได้ก่อนชูเฟิงได้พูดกับทางลินหลันว่าเจ้ามีความแค้นกับข้าเหตุใดต้องไปลงกับผู้บริสุทธิ์ด้วยแต่ทางลินหลันไม่สนใจไม่ว่าจะเป็นใครมันจะต้องตายทั้งหมดพวกมันนั้นไร้ค่าไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของทางหยุนหรอกนะและทันใดนั้นดูเหมือนว่าทางเหล่าผู้อาวุโสจากสำนักวิญญาณโลกได้รวบรวมพลังกันแล้วก็ปลดปล่อยวงเวทอะไรบางอย่างออกมาซึ่งมันได้บุกจากการเกินกินวิญญาณทหารของทางลินหลันไปจนหมดซึ่งทำเอาลินหลันนั้นถึงกับพูดมาเลยว่าตักกะแตนตำข้าวอย่างนั้นหรอเขาจึงได้บุกเข้าไปจัดการกับพวกมันซะแต่ชูเฟิงก็ได้เข้ามารับมือต้านเอาไว้ได้ก่อนซึ่งนั่นนะก็เปิดโอกาสให้ทางผู้อาวุโสจากสำนักโลกวิญญาณน่ะโจมตีกลับใส่ทางลินหลันซะซึ่งหลังจากนั้นชูเฟิงก็ได้ร่วงลงสู่พื้นและเหล่าผู้อาวุโสทั้งหลายน่ะก็ได้โจมตีซ้ำไปที่ทางลินหลันอีกแต่ลินหลันสามารถรับมือไว้ได้อย่างง่ายดายถึงแม้ว่าเขาจะรู้สึกเหนื่อยบ้างก็เถอะสำนักวิญญาณโลกเนี่ยน่ารำคาญกว่าที่คิดเอาไว้จริงๆเลยนะแล้วมันก็ได้หันไปมองที่ลูกชายของมันพ่อจะล้างแค้นให้กับเจ้าเองถึงแม้พ่อจะต้องแลกด้วยชีวิตของพ่อก็ตามแล้วหลังจากนั้นทางลินหลันน่ะมันก็เริ่มกินยาต้องห้ามเข้าไปแถมยังเป็นยาชนิดที่แรงที่สุดอีกด้วยทุกคนนั้นได้แต่อึ้งไม่คิดเลยว่าลินหลันน่ะมันจะทำแบบนี้นะซึ่งหลังจากที่แรงระเบิดได้เสร็จสิ้นลงลินหลันมันก็ได้แปลงร่างเป็นสัตว์อสูรแถมมันยังได้เลื่อนขั้นอยู่ระดับวิญญาณสวรรค์อีกด้วยแบบนี้นะรับมือยากเลยทีเดียวล่ะผู้คนที่นี่นะไม่มีใครทัดเทียมก็ทั้งลินหลันได้ต่อไปแล้วลินหลันได้หัวเราะและระเบิดพลังต่างๆนานามากมายซึ่งถึงแม้ว่าทางผู้อาวุโสสำนักวิญญาณโลกนะจะรวมพลังกันโจมตีทางลินหลันในตอนนี้ก็เถอะแต่พวกเขาก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของลินหลันที่ต่อไปแล้วชูเฟิงกงหลูยุนแล้วก็ผู้อาวุโสเจ้าของสำนักมังกรครามได้รวมมือกันเข้าไปโจมตีทางลินหลันแต่กลับถูกผลักออกมาได้อย่างง่ายดายหลังจากนั้นผู้คนก็ได้ถูกสะกดให้ไม่สามารถขยับตัวได้เลยแม้แต่น้อยแล้วลินหลันก็ได้เริ่มจัดการผู้คนไปทีละนิดมันได้ทำการดึงผู้คนออกมาแล้วก็ทำให้ตายไปจนหมดซึ่งมันจะค่อยๆจัดการคนที่ทางชูเฟิงนั้นรักที่สุดไปทีละคนจนในที่สุดก็มาถึงตาของทางซูโร่และซูเหมยแล้วแต่ก่อนหน้านั้นชูเฟิงได้เรียกลินหลันเอาไว้เจ้ามีความแค้นกับข้าเหตุใดไม่มาลงกับข้าเล่าถ้าเจ้าอยากแก้แค้นแล้วก็มาลงที่ข้าคนเดียวสิทางลินหลันจึงได้ทำการดึงทางชูเฟิงเอาไว้พร้อมกับพูดว่าเจ้าฆ่าลูกชายของข้าแล้วมันก็ได้บินลงมาที่ทางกงหลูยุนแล้วก็ได้ดึงมีดที่ใช้สังหารกงหลูยุนนั้นออกมาแล้วก็บอกว่าชูเฟิงนะจงใช้มีดเล่มนี้สังหารตัวเองซะมีดเล่มนี้มีเลือดของทางกงหลูยุนอยู่แบบนี้จะทำให้ลูกชายของข้าส
ามารถนอนตายตาหลับได้ซึ่งกงหลูยุนแกทำการขู่เลยนะอันดับแรกนะมันได้ทำการโชว์การสังหารผู้อาวุโสสำนักหอลงทันไปซึ่งมันจะเป็นคนที่โหดเหี้ยมเป็นอย่างมากไม่หนำซ้ำมันได้ทำการโจมตีและสังหารคนไปเรื่อยๆซึ่งมันจะสังหารคนไปมากมายเลยทีเดียวและชูเฟิงก็ได้บอกว่าหยุดนะเข้าใจแล้วละข้าจะยอมทำตามที่เจ้าบอกซึ่งทุกคนก็ได้สั่งห้ามทั้งชูเฟิงเอาไว้โดยเฉพาะทางอาจารย์จูกัดหลิวแล้วนะเขาได้บอกให้ชูเฟิงว่ารีบหนีไปและเอาชีวิตรอดอย่างน้อยๆเจ้ายังพอมีหวังอยู่ซึ่งทางน้องตันตันเองก็ได้รีบห้ามทางชูเฟิงเอาไว้ชูเฟิงรีบเอาร่างของเจ้าไม่ให้ข้าควบคุมเดี๋ยวนี้ข้ายังอาจเอาชนะเขาได้บ้างนะแต่ดูเหมือนว่าชูเฟิงนะเขาจะได้เตรียมการสะกดพลังของทางตันตันเอาไว้แล้วตันตันจึงไม่สามารถเข้ามายึดร่างของทางชูเฟิงได้อีกต่อไปทุกอย่างมันเริ่มมาจากข้าเป็นคนสร้างทุกอย่างมาทั้งหมดและมันควรจะจบอยู่ที่ข้าไม่เกี่ยวอะไรกับผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายเลยมันคือความรับผิดชอบของข้าทั้งหมดและชูเฟิงก็ได้บอกกับทางน้องตันตันว่าหลังจากที่ข้าตายไปนั้นพันธสัญญาระหว่างเราก็จะจบสิ้นเจ้าก็จะได้เป็นอิสระนะตันตันและเจ้าอย่าลืมข้าไปล่ะและในจังหวะนั้นชูเฟิงได้ทำการสังหารตัวเองแต่จู่ๆก็ได้มีใครเข้ามาห้ามเอาไว้ได้ทันซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ใครแต่เป็นผู้โซหัวแดงนั่นแหละทำเอาทางลินหลันนั่นถึงกับอึ้งไปเลยเดี๋ยวก่อนนั่นเจ้าทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่แม่ทัพใหญ่เจ้าลินหลันเจ้าแก่มากแล้วนะอย่าต้องใช้ยาต้องห้ามอีกล่ะแถมเจ้ายังใช้พลังที่ได้มารังแกผู้อื่นแบบนี้น่าไม่อายบ้างเลยอย่างนั้นหรือและทางผู้โซชีน่ะก็ได้โชว์พลังออกมาซึ่งเขาจะไปถึงระดับวิญญาณสวรรค์แล้วในตอนนี้ซึ่งนี่นะจะเป็นระดับวิญญาณสวรรค์ของแท้เลยทีเดียวทุกคนนั้นได้ยืนอึ้งทำอะไรไม่ถูกกันเลยซึ่งชายคนนี้นะเขาเป็นแม่ทัพใหญ่แห่งตำหนักองค์ชายกิเลนซึ่งเขามียศที่สูงมากเลยล่ะแต่ทางลินลันน่ะมันจะไม่ยอมให้จบง่ายๆแบบนี้หรอกนะลูกชายของมันได้ตายไปแล้วในวันนี้ไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามทุกคนที่นี่นะจะต้องพินาศและตายไปพร้อมกับลูกของมันได้ระเบิดพลังออกมาและจะจัดการกับทางผู้โสหัวแดงซาแต่ผู้โสน่ะเพียงแค่คำรามเท่านั้นก็ทำให้ลินลันนั้นถึงกับแพ้พ่ายไปเลยล่ะแล้วผู้โสหัวแดงก็ได้บอกกับทางลินลันว่าเจ้าบังคับตัวเองให้เข้าสู่ระดับยุทธของตัวเองซึ่งนี่คือผลกรรมที่เจ้าไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ซึ่งดูเหมือนว่าในตอนนี้นะสภาพของลินลันมันจะหมดสภาพไปเป็นที่เรียบร้อยมันจะต้องทุกข์ทรมานมากกว่าคนอื่นนับหมื่นเท่าตอนนี้คือผลข้างเคียงของยาไงล่ะแล้วทางผู้โสหัวแดงก็ได้สั่งให้ลูกน้องทุกคนนะรีพาทางลินลันไปตำหนักขององค์ชายกิเลนซาแล้วตัวเขาจะกลับไปรายงานให้กับฟาบาทได้รับรู้เองส่วนอาการบาดเจ็บของทุกคนนะทางผู้โสหัวแดงได้ไปหยิบถุงทองที่อยู่ข้างๆเอวของทางลินลันขึ้นมานี่คือยาวิเศษของตำหนักองค์ชายกิเลนสามารถใช้รักษาอาการบาดเจ็บของพวกเจ้าได้จงรับมันไว้สิและในนั้นดูเหมือนว่าจะมีจดหมายของแม่ของทางกงหลูยุ่นติดอยู่ด้วยซึ่งทางลินลันที่เห็นว่าทางผู้โสหัวแดงนะเขาได้เห็นแล้วเขาจึงได้รีบพูดห้ามไม่นะแต่ทางผู้โสหัวแดงนั้นไม่สนใจในตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าจะสร้างเรื่องอะไรไว้มากมายเลยทีเดียวนะแถมลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเจ้านะก็ได้ตายไปอีกแล้วด้วยมันจะสมเหตุผลแหละที่เจ้าจะโกรธถึงขนาดนี้เพราะกงหลูยุนนะเป็นลูกชายแท้ๆของเจ้าเองซึ่งทางพ่ออีกคนของกงหลูยุนที่ได้รับรู้ความจริงในเรื่องนี้มันถึงกับอึ้งและโกรธจัดไปเลยล่ะเพราะตัวมันเหมือนกับโดนสวมเขามาตลอดและชูเฟิงก็ได้เข้ามาทำการคำนับและขอบคุณทางผู้โสหัวแดงขอบคุณมากผู้โสชีที่ช่วยชีวิตของข้าไว้ผู้ประสงค์ผู้โสอะไรกันเราสองคนน่ะมีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกันอยู่นะเอาเป็นว่าพวกเรามาเป็นพี่น้องกันแบบเป็นไงล่ะแบบนั้นมันคงไม่ดีหรอกครับช่างเถอะเอาตามนั้นนั่นแหละและหลังจากนั้นเราผู้โสทั้งหลายก็เข้ามาทำการคำนับทางผู้โสชีท่านนี้ไม่ต้องใส่ใจได้หรอกนะเดิมทีแล้วข้าเพียงขยันทดสอบพลังสวรรค์ของข้าเท่านั้นเองข้าเพิ่งเรียนขั้นเข้ามาถึงระดับวิญญาณสวรรค์ไม่นานมานี้เองนะเลยยังไม่มีโอกาสได้ทดสอบพลังนี่นับว่าเป็นการทดสอบพลังขั้นดีเลยล่ะนอกจากนี้ชูเฟิงกำลังเจอปัญหาอยู่ข้าคงไม่อาจปล่อยทิ้งไว้ได้หรอกนะและทันใดนั้นดูเหมือนว่าชูเฟิงนะเขาจะได้หายไปแล้วภาพก็ตัดมาที่ทางรถม้าของทางลินลันลินลันกำลังถูกพาตัวนำกลับไปให้ฟาบาทได้จากการโทษทันของเขาแต่จู่ๆรถม้าก็ได้หยุดลงซึ่งดูเหมือนว่าคนที่อยู่รถม้าจะไม่ใช่ใครแต่เป็นทางกงเทียนผิงหรือว่าพ่ออีกคนหนึ่งของทางกงหลูยุ่นนั่นแหละมันได้โกรธทั้งลินลันไปอย่างมากข้าเองก็เห็นด้วยนะว่าตัวเจ้านะต้องตายที่นี่ซะแล้วมันก็ได้เหวี่ยงทั้งลินลันนั้นออกมาข้างนอกเจ้ารู้ไหมว่าตอนเมียของข้าบอกว่าเป็นข่าวดีนะที่ตัวเจ้าได้รับลูกชายของข้าเป็นลูกบุญธรรมนั้นข้าได้แต่หัวเราะแล้วบอกว่าเขานั้นฉลาดมากและจะมอบเมืองซวนวูให้กับเขาจริงๆเพราะเขาได้รับการสนับสนุนเป็นผู้ที่แข็งแกร่งขนาดนี้แต่ข้าไม่คิดเลยว่าเรื่องทั้งหมดมันจะกลายเป็นแบบนี้ได้นะไง
งั้นเหรอเจ้าคงจะอยากสังหารข้าเต็มทีแล้วล่ะสิหลังจากนั้นก็จะไปบอกกับตำหนักกิเลนว่าคนที่สังหารข้านะเป็นทางชูเฟิงซึ่งจะทำให้ฟาบาทไม่คับแค้นใจในตัวเจ้าแต่จะมาลงที่ทางชูเฟิงเองสินะนี่คือแผนการที่เจ้าคิดไว้ทั้งหมดใช่หรือไม่แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่เป็นแบบนั้นแต่ในเมื่อทางลินลันนะได้พูดแผนมาให้แล้วมันก็จะเอาแบบนั้นนั่นแหละใช่แล้วล่ะเจ้าฉลาดดีนี่สมแล้วล่ะนะที่เป็นถึงรองผู้ตรวจการและท่านกงเทียงผิงนั้นมันก็ได้ทำการสังหารลินลันในตอนนี้ล่ะซึ่งลินลันก็ได้จบชีวิตตัวเองไปในที่สุดแต่ในทันใดนั้นชูเฟิงก็ได้ปรากฏตัวออกมาเจ้าเองสินะที่อยู่เบื้องหลังการสังหารหมู่ตระกูลชูของข้านะซึ่งดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นทางกงเทียงผิงไม่รอช้ารีบโจมตีทางชูเฟิงอย่างไวทำเอาชูเฟิงนั้นถึงกับถูกแช่แข็งไปทั้งตัวเลยล่ะตั้งแต่ที่เจ้าก้าวเข้ามาที่นี่มันก็ถึงวันตายของเจ้าไปแล้วล่ะมันช่วยลดปัญหาของข้าได้เยอะเลยทีเดียวนะไม่ต้องออกไปตามหาตัวเจ้าอยู่และทันใดนั้นน้ำแข็งของมันก็ได้แตกออกซึ่งชูเฟิงเริ่มที่จะควบคุมพลังลึกลับในตัวได้เรื่อยๆแล้วทำเอาทางกงเทียนผิงนั้นถึงกับแดกว่าเจ้าทำไมถึงสามารถทำลายวิชาของข้าได้อย่างนั้นหรอชูเฟิงจะได้พูดว่าเจ้าเป็นถึงคนใหญ่คนโตแต่กลับสมรู้ร่วมคิดกับกองโจรสังหารคนในตระกูลของข้าแถมยังวางแผนยึดเมืองซูซาคุอีกดูจากสิ่งที่กงหลุยุนมันทำไว้แล้วข้าไม่แปลกใจเลยว่าเจ้านะจะเป็นพ่อลูกกันซึ่งทางกงเทียนผิงนั้นก็ได้บอกให้ชูเฟิงนะฟังเขาก่อนสิกงหลุยุนเขาไม่ใช่ลูกในสายเลือดของข้านะเขาเป็นลูกของลินลันต่างหากล่ะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีเจ้าของมันชูเฟิงจะได้ตอบไปว่าใช่แล้วล่ะเจ้าพูดถูกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีเจ้าของและชูเฟิงก็ได้ทำการถวายบาทาให้กับทางกงเทียนผิงและทั้งคู่ก็ได้ปะทะฝีมือกันอย่างดุเดือดซึ่งหลังจากนั้นกงเทียนผิงก็เพิ่งจะรู้ว่าชูเฟิงนะสามารถบินได้ด้วยอย่างนั้นหรอเป็นไปไม่ได้นะและชูเฟิงก็ได้ทำการโจมตีทางกงเทียนผิงซึ่งกงเทียนผิงก็สามารถหลบการโจมตีครั้งแรกมาได้แต่ครั้งที่2นะเขากลับหลบมาไม่ได้และชูเฟิงก็ได้บุกเข้ามาโจมตีอีกครั้งซึ่งกงเทียนผิงก็ได้สวนกลับแต่ชูเฟิงกลับจับเขาและเหวี่ยงทุ่มลงสู่พื้นมีหนำซ้ำนะยังได้ถวายบาทาให้กับทางกงเทียนผิงอีกรอบซึ่งกงเทียนผิงนะมันจะไม่ยอมแล้วไอ้สารเลวเว้ยคนอย่างเจ้านะแล้วมันก็ได้เสกมีดน้ำแข็งออกมาโจมตีใส่ทางชูเฟิงแต่ชูเฟิงสามารถลบได้หมดแถมยังทำลายโล่ป้องกันของทางกงเทียนผิงได้อีกและกงเทียนผิงก็ได้โจมตีซ้ำอีกรอบตายซะเถอะแต่ชูเฟิงสามารถป้องกันการโจมตีในครั้งนี้ได้หมดถามว่าทางกงเทียนผิงนั้นอึ้งเข้าไปอีกแล้วกงเทียนผิงนี่แขนของเจ้าพ่อลูกนะวันนี้พวกเจ้าจะต้องชดใช้อยากจะฆ่าไม่งั้นสินะมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกเฟยแล้วกงเทียนผิงก็ได้เริ่มระเบิดพลังมหาศาลออกมาบุกโจมตีใส่ทางชูเฟิงได้หลบซิกแซกแล้วก็พุ่งโจมตีมาเรื่อยๆกงเทียนผิงนั้นไม่รอช้าเขาได้รีบเรียกเร้นพลังและเพิ่มพลังขึ้นมามหาศาลชูเฟิงจึงได้ใช้พยัคฆ์ของเขานะโจมตีสวนกลับซึ่งเขาก็จะเป็นฝ่ายที่เอาชนะมาได้และหลังจากนี้จะเป็นการปิดฉากชูเฟิงได้ใช้พลังนะจับทางกงเทียนผิงเอาไว้กงเทียนผิงได้ขอร้องแต่ชูเฟิงไม่ฟังไล่ต่อไปเจ้าฆ่าคนตระกูลของข้าเจ้านะสมควรตายซะและชูเฟิงก็ได้ทำการสังหารกงเทียนผิงไว้ในที่สุดและหลังจากนั้นในที่สุดเขาก็ได้แก้แค้นให้กับพ่อแม่ได้สำเร็จตันจึงได้พูดว่าเจ้าควรจะมีความสุขและสินะสิ่งที่สำคัญในตอนนี้นะคือการฟื้นฟูร่างกายที่บาดเจ็บของเจ้าทางตันจะได้แนะนำว่าให้กลับไปแต่งงานกับคนตระกูลซู2คนนั้นซะสิซึ่งนานเมื่อสูญวูหลังจากนี้คุณจะสูญสิ้นตราบใดที่เจ้าเมืองซุซาคุคอยสนับสนุนอยู่และราชินีคนนี้จะสนับสนุนเจ้าอีกแรงด้วยมาสร้างตำนานไว้อย่างดีกันเถอะครอบครัวชิงโจใน3 ปีนะคิดว่าไงอย่างนั้นหรอแต่ทางชูเฟิงนั้นก็ไม่สนใจทางตันจะแนะนำว่างั้นเราไปหาทักษะพิเศษเหมือนกับพยัคฆ์ขาวกันดีไหมล่ะหากเจ้าสามารถรวบรวมมันได้หมดทัวชิงโจจะต้องนับถือและไม่มีใครกล้ามายุ่งเจ้าอีกแล้วหรือไม่ก็ไปหาทางราชาวานอนคนนั้นมันสามารถทำให้เจ้าไปถึงปรมาจารย์เสื้อน้ำเงินได้เลยนะไม่สิเจ้าจะต้องได้เป็นปรมาจารย์โลกวิญญาณเสื้อคลุมม่วงต่างหากล่ะซึ่งทางตันก็ได้แนะนำมากมายให้กับทางชูเฟิงแต่ชูเฟิงกลับไม่สนใจทั้งหมดเพราะสิ่งที่เขาต้องการนะมีเพียงอย่างเดียวคือเขาอยากจะแข็งแกร่งขึ้นได้มากกว่านี้และหลังจากนั้นจะออกค้นหาตัวตนของเขาและอยากจะรู้ว่าเหตุใดพ่อแม่ถึงได้ทิ้งเขาไว้ที่นี่และยังกักขังตัวเจ้าไว้ในตัวข้าอีกและอีกเรื่องหนึ่งก็คือไอ้พลังลึกลับที่อยู่ในตัวข้าน่ะแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่อย่างนั้นเองหรอสิ่งที่เจ้าอยากรู้คือค้นหาเกี่ยวกับพลังลึกลับและก็พลังวิญญาณของเจ้าสินะอย่างน้อยเจ้าจะต้องอยู่ระดับจักรพรรดิวูเลยล่ะมันเป็นขั้นสุดยอดของระดับพลังยุทธแล้วนะไม่ข้ายังจำที่เจ้าเคยบอกเอาไว้ได้ตันจุดสูงสุดของพลังยุทธคือซึ่งตันนั้นถึงก็ดีใจไปเลยข้าคิดถูกจริงๆเลยนะที่ติดตามเจ้านาเราจะไปถึงขั้นนั้นด้วยกันจริงๆอย่างนั้นหรอรู้หรือเปล่าล่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันไม่เคยมีใครไปถึงขั้นนั้นได้เลยนะใช่แล้วล่ะระดับที่อยู่เหนือทุกสรรพ
ประสิ่งน่ะเราจะไปอยู่ขั้นนั้นกันนั่นก็คือระดับเทพสายฟ้าราชาสงครามยังไงล่ะแล้วก็ได้ตัดจบตอนที่16สนุกกันไหมล่ะครับก็ได้จบกันไปแล้วนะครับกับอนิเมะเรื่องเทพสายฟ้าราชาสงครามซีซั่น1ทำมาลุ้นกันไปเลยล่ะว่าทางชูเฟิงน่ะเขาจะก้าวสู่เทพสายฟ้าราชาสงครามได้ยังไงกันติดตามได้ในซีซั่น2ได้เลยนะครับแล้วอย่าลืมเข้ามากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานพวกล่าสายสปอยกันด้วยนะครับพวกเราน่ะมีอนิเมะดีๆมามอบให้กับท่านผู้ชมอย่างมากมายเลยล่ะวันนี้แอดกีดก็ต้องขอตัวลากลับไปก่อนละสวัสดีครับก่อนที่จะปิดคลิปวิดีโอนี้ถ้าคุณผู้ชมถูกใจหรือว่าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่นะ